ความเงียบสงบคือขุมพลังสำคัญของชีวิตผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Stillness is the Key ของคุณ Ryan Holiday ครับในชีวิตยุคใหม่เราแสวงหาความสงบสุขกันมากขึ้นหลายท่านอาจจะเรียนรู้จากปรัชญาหรือการหาบทเรียนเพื่อสร้างความสงบสุขในเอพิโซดนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ของการสร้างความสงบสุขในชีวิตในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Stillness is the Key ครับ You are listening to The Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้อ่านหนังสือของคุณ Ryan Holiday ช่อง The Library ก็ได้ทำหนังสือของผู้เขียนท่านนี้ไว้หลายเล่มครับทั้ง Ego is the Enemy Discipline is Destiny หรือ Obstacle is the Way ที่คุณผู้ฟังเองก็ค่อนข้างชื่นชอบหลายท่านดังนั้นในเอพิโซดนี้จะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะนำหนังสือของผู้เขียนท่านนี้มาทำ Stillness is the Key ครับคำว่า stillness ในที่นี้คือความนิ่งเฉยคือความสงบสุข is the key ก็คือความนิ่งเฉยคือกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความหมายครับในทุกวันนี้เราแสวงหาความสงบสุขกันมากขึ้นเพราะเราได้รับข้อมูลมหาศาลสมองของเราจะต้องประมวลผลอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เราเจอตามมาก็คือความยุ่งเหยิงครับนี่คือสิ่งที่ใครหลายๆท่านก็พบเจอจงใช้ความเงียบสงบเพื่อรับแรงบันดาลใจที่หลั่งไหลเข้ามาหากเราใช้เวลาอยู่กับความเงียบสงบเป็นนะครับเราจะค้นพบความคิดสร้างสรรค์มหาศาลหลายครั้งไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จะมาจากช่วงเวลาที่เงียบสงบครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่หนังสือเล่มเดียวสามารถมีผลกระทบต่อชีวิตของคนนับล้านครับ Stillness is the Key คือคำตอบนั้นเรามาตั้งคำถามก่อนว่าทำไมความนิ่งเฉยหรือความสงบสุขในชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจกับชีวิตคุณ Ryan Holiday เขาให้คำตอบแบบนี้ครับในยุคสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีเข้ามาหาเราถึงที่จากเมื่อก่อนที่เราต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนี้งานเดินทางมาหาเราถึงที่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่หากเราย้อนกลับไปในยุคของนักคิดในยุคที่มีนักปรัชญาหลายๆท่านยุคนั้นจะเป็นช่วงที่คนหรือมนุษย์อยู่กับความเงียบสงบมากที่สุดครับหากผมพูดถึงช่วงที่อาจจะเป็นนักปรัชญามาร์คัส ออเรเลียส อีพิกเทตัสหรือไดโอจีนิสที่ผมเคยได้ทำปรัชญาของพวกเขาบ่อยๆในยุคนั้นครับจะเป็นยุคที่มนุษย์อยู่กับความเงียบสงบมนุษย์ไม่ได้ถูกแทรกแซงด้วยเทคโนโลยีหรือสิ่ง distraction อื่นๆเขาจะอยู่กับความคิดอยู่กับความเงียบสงบนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในยุคนั้นจึงมีนักคิดนักปรัชญาผุดขึ้นมามากมายเพราะเขาได้อยู่กับความเงียบสงบครับและในชีวิตสมัยใหม่การได้อยู่กับความเงียบสงบกลายเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเราไม่สามารถหลุดจากวงจรเทคโนโลยีหรือการคอมมูนิเคชันกับผู้อื่นได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากเราใช้เวลาอยู่กับความเงียบสงบเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือก่อนนอนช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราผุดไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์มหาศาลครับทุกท่านคิดว่าใน1 วันท่านใช้เวลากับความเงียบสงบบ้างหรือยังเราได้ทบทวนตัวตนภายในของเราบ่อยขนาดไหนอาจจะบอกได้ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ต้องการให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบสงบเพียงอย่างเดียวแต่หนังสือเล่มนี้ต้องการให้เราใช้ชีวิตให้ดีที่สุดซึ่งการที่เราจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดได้เราต้องรู้จักตัวเองและการที่เรารู้จักตัวเองได้ก็จะต้องอยู่กับความนิ่งสงบดังนั้นคีย์พอยต์หลักๆของหนังสือเล่มนี้เขาต้องการให้เราสร้างชีวิตที่มีความหมายผ่านการรู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเราจะมาสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมกันครับหนังสือเล่มนี้เขาได้แบ่งออกมาเป็น3 ส่วนส่วนในชีวิตที่เราจะต้องฝึกฝนให้ยอดเยี่ยมอยู่ตลอดเวลาครับจะมี1 mind สติปัญญา2 soul จิตวิญญาณและ3 body ครับ
ร่างกายหรือ physical กายภาพของเรานั่นเองมีอยู่3ส่วนในชีวิตที่เราจะต้องพัฒนาให้ดีเราจะต้องทำความเข้าใจ3ส่วนนี้ให้มากที่สุดเพื่อสร้างชีวิตที่มีความหมายส่วนที่1ครับเราจะมาเริ่มกันที่ส่วนของ mindset คือกรอบความคิดหรือสติปัญญานี่คือเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการจัดการปัญหาต่างๆหรือรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตหากเราไม่ได้ฝึก mindset ของเราก็จะไม่มีคุณภาพไม่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเราฝึกฝน mindset อยู่ตลอดเวลาผ่านการเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูกผ่านการลงมือทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย mindset ของเราก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือ mindset ที่ดีต้องฝึกครับนิสัยที่ดีต้องฝึกนิสัยที่แย่ไม่ต้องฝึกเดี๋ยวมันมาเองฉะนั้นในส่วนแรกเราจะมาโฟกัสกันที่ mindset กันบทที่1ครับ The powerful weapon is thought within silence อาวุธที่เฉียบคมที่สุดของมนุษย์คือความคิดภายใต้ความเงียบสงบครับคำว่า stillness ในที่นี้ผมจะใช้คำว่าความเงียบสงบอาวุธที่เฉียบคมที่สุดที่เรามีในตอนนี้คือความคิดฉะนั้นแล้วหากเราอยากจะวางแผนหากเราอยากจะสร้างชีวิตที่มีความหมายเราต้องรู้จักตัวเองเราจะต้องใช้เวลาชั่วครู่เข้าใจตัวเองก่อนนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความนิ่งเฉยคือกุญแจสำคัญเวลาที่ต้องคิดงานหรือหาไอเดียอะไรก็ตามการสงบนิ่งหรือไปอยู่ที่สงบจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นหากเรากำลังสูญเสียแรงบันดาลใจอยู่นิ่งๆเพราะเราอาจจะได้พบเจอไอเดียดีๆจากการอยู่กับความเงียบสงบเพราะหลายครั้งยิ่งตัวตนของเรายุ่งเหยิงเวลาเราตัดสินใจเราจะผิดพลาดแล้วพอเราไปลงมือทำแทนที่เราจะได้เดินหน้าเรากลับเดินถอยหลังเพราะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จมันจะมีอยู่3ส่วนที่1คือ self aware คือการรู้จักตัวเองส่วนที่2คือ execution คือการลงมือทำและส่วนที่3ก็คือ result หรือ reward ผลลัพธ์นั่นเองหากเราขยันกับเรื่องอะไรก็ตามแต่เราไม่รู้เป้าหมายที่แน่ชัดแล้วมันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นต่อให้เราจะขยันขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ครับก่อนที่เราจะขยันกับเรื่องอะไรก็ตามเราจะต้องมีส่วนที่1ก็คือ self awareness เราต้องรู้จักตัวเองก่อนซึ่งการรู้จักตัวเองมันก็คือการคิดเข้ามาภายในและการคิดจะมีประสิทธิภาพที่สุดเมื่อเราอยู่กับความเงียบสงบครับฉะนั้นกฎข้อนี้ครับ stillness is what brings light to your darkness ความนิ่งคือแสงที่นำทางและทำลายความมืดมิดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ในการสร้าง mindset limit your inputs เลือก input ของตัวเองให้เข้มงวดครับหากใน1วันเรารับ input มามากเกินไปมันไม่ต่างจากการที่เราใช้พลังงานชีวิตไปอย่างสูญเปล่าครับการ input คืออะไรการ input คือการรับข้อมูลเข้ามาเช่นการฟังการอ่านการดูซึ่งในตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังรับ input จากบทเรียนนี้อยู่หากใน1วันเรารับ input ที่ไม่มีประโยชน์ output ของเราก็จะเป็นเรื่องไร้สาระแต่หากใน1วันเราอินพุตในสิ่งที่มันพัฒนาสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จเอาท์พุตของเราก็จะส่งผลต่อความสำเร็จนั่นแหละครับหลักของการสร้างโชคชะตาในชีวิตใน1วันเรารับอินพุตเข้ามามหาศาลซึ่งบอกตรงๆว่าในทุกวันนี้มันอาจจะเกินขีดจำกัดที่มนุษย์จะรับได้เราวิวัฒนาการอินพุตที่เข้ามาไม่ทันนั่นเองและทุกๆอินพุตจะต้องใช้พลังงานโดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านความสนใจยิ่งจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นสมมุติว่าตอนนี้คุณผู้ฟังดูคลิปหนึ่งอยู่แล้วก็เลื่อนไปแล้วก็ไปกดคลิปใหม่ในช่วงเวลาที่เรากดคลิปใหม่เราต้องใช้พลังงานเพิ่มอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะรับอินพุตใหม่เข้ามาแล้วถ้าใน1วันเราทำแบบนั้นบ่อยๆพลังงานของเราจะถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพไหมครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเลือกอินพุตของตัวเองให้เข้มงวดหนังสือเล่มนี้จึงแนะนำว่าหากคุณไม่รู้จักเข้มงวดกับอินพุตของตัวเองความเงียบสงบในชีวิตจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หากใน1วันเราใช้ชีวิตโดยไม่คัดกรองอินพุตเราจะกลายเป็นทาสของข่าวที่ไม่มีแก่นสารเพราะในทุกวันนี้อินพุตส่วนใหญ่ที่เราได้รับมักจะมาจากโลกภายนอกมักจะมาจากข่าวซึ่งข่าวเหล่านั้นมักจะเป็นเฟกนิวส์ที่พยายามดึงความสนใจของเราตลอดเวลาอาจจะเป็นเรื่องซุบซิบนินทาข่าวร้ายที่ยังไม่เกิดขึ้นอินพุตในเรื่องราวด้านลบมักจะดึงดูดเราได้มากกว่าอินพุตเรื่องราวด้านดีนี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมเราต้องคัดกรองอินพุตของตัวเองให้ดีเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราดูเราฟังเราอ่านมันจะทบทวีและเมื่อมันทบทวีเป็นเวลานานคำพูดที่เราใช้การกระทำที่เราตัดสินใจจะเป็นไปตามอินพุตที่เราเลือกในท้ายที่สุดผมว่านี่เป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรจับโทรศัพท์ไถโซเชียลมีเดียเวลาว่างเพราะในโลกมิตินั้นเราถูกอินพุต
จำนวนมหาศาลเข้ามาพวกเขาพยายามดึงความสนใจของเราตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาที่ควรทำในสิ่งที่สำคัญหาให้เจอว่าใน1 วันอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและทำสิ่งนั้นให้จบเป็นสิ่งแรกส่วนในข้อนี้ผมเองก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านทบทวนใน1 วันท่านอินพุตในเรื่องอะไรความสัมพันธ์รอบตัวพูดคุยในเรื่องอะไรในชีวิตส่วนตัวท่านอ่านดูหรือฟังในเรื่องที่มีสาระหรือพัฒนาตัวเองหรือไม่ลองทบทวนกับตัวเองดูครับเพราะอินพุตที่เรารับมามันจะกลายเป็นเอาต์พุตในชีวิตด้วยกฎข้อที่3ครับในการสร้าง mindset find confidence avoid ego ฝึกฝนความมั่นใจหลีกเลี่ยงความหยิ่งทะนงในหนังสือเล่มนี้ครับได้พูดถึงเรื่องของความมั่นใจกับอีโก้มันจะมีเส้นหนาๆกั้นอยู่ความมั่นใจคือการที่เราเชื่อมั่นว่าเรามีความเก่งส่วนหนึ่งและเราพร้อมจะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเราเชื่อว่าเราทำได้แต่ในทางตรงกันข้ามอีโก้คือการเชื่อที่ว่าเราเก่งอยู่แล้วเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเพราะเราอาจจะมีพรสวรรค์อยู่แล้วพอเราคิดแบบนี้เราจะด้อยค่าคนที่เก่งน้อยกว่าเราแต่เวลามันนานไปเข้าอีโก้จะกลายเป็นพลังงานด้านลบและมันจะทำลายเราเสียเองแต่ความมั่นใจคือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราจะทำได้และเราจะเรียนรู้เพื่อพัฒนามันแตกต่างกันใช่ไหมครับหากพูดได้ชัดกว่านั้นก็คือ growth mindset กับ fixed mindset นั่นเองคนที่มี growth mindset คือคนที่เชื่อมั่นว่าเขาทำได้หากเรื่องอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วมันล้มเหลวเขาก็จะมองว่าเขาแค่ยังทำไม่ได้แต่คนที่มี fixed mindset หากเขาทำไม่ได้ก็คือเขาจะมองว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์แต่ถ้าเขาทำได้เขาก็อาจจะมองว่าเขาเก่งเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยเขาจะไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรมากโดยเฉพาะในระยะยาวความมั่นใจเป็นสิ่งที่ต้องฝึกส่วนอีโก้ไม่ต้องฝึกครับเดี๋ยวพอสำเร็จมันจะมาเองฝึกความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองตั้งเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของตัวเองให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเพราะท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะทำอะไรหากเรามีความมั่นใจเราจะสามารถเป็นผู้นำคนอื่นได้เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดบนโลกนี้ครับต่อไปกฎข้อที่4ครับ live by the moment but always visualize the future ฝึกสมดุลระหว่างการมองอนาคตกับการอยู่ปัจจุบันให้เป็นครับการอยู่กับปัจจุบันเป็นอะไรอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นปรัชญาความสำเร็จหรือความสุขในการใช้ชีวิตการอยู่กับปัจจุบันเป็นอะไรที่เราจะต้องฝึกเหมือนกันครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าตัวตนที่ดีที่สุดที่เราควรจะเป็นในอนาคตจะเป็นแบบไหนแล้วเอามาปรับใช้กับปัจจุบันนี่คือหลักสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ครับเพราะถ้าหากเราอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นเลยความเงียบสงบในชีวิตก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงคุณไรอัน ฮอลิเดย์เน้นย้ำถึงความสำคัญของความนิ่งเฉยครับมันเกี่ยวข้องกับการโฟกัสครับหากเราทำอะไรแล้วเราไม่โฟกัสการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทันทีการจินตนาการถึงอนาคตเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าได้หมกมุ่นอยู่กับมันจนละเลยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองข้ามสิ่งรอบตัวเพราะการไม่สนใจปัจจุบันจะทำให้เรามองข้ามความสุขครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เรายุ่งเหยิงในการใช้ชีวิตฉะนั้นแล้วข้อนี้ตรงตัวครับ live in the moment ฝึกฝนอยู่กับปัจจุบันให้เป็นในตอนเช้านั่นคือช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะอยู่กับตัวเองนั่นอาจจะเป็นช่วงที่ท่านได้ค้นพบความปรารถนาบางอย่างของชีวิตก็ได้ครับต่อไปจะเป็นส่วนที่2ส่วนแรกผมพูดถึง mindset การสร้างกรอบความคิดการสร้างสติปัญญาส่วนที่2คือจิตวิญญาณสติปัญญากับจิตวิญญาณแตกต่างกันอย่างไรส่วนนี้คือ soul set ครับจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิตครับซึ่งเข็มทิศจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหนครับเรารู้ว่าเราจะเป็นใครเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองหากเราไม่รู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไรหากเราไม่รู้วิสัยทัศน์ของเราไม่ชัดเจนเข็มทิศหรือจิตวิญญาณนั้นก็จะไม่แข็งแกร่งก็จะใช้งานไม่ได้ครับนี่คือเหตุผลที่จิตวิญญาณถูกสร้างขึ้นมาแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงก็คือเราใช้เวลาน้อยมากในการพัฒนาสิ่งนี้ครับจิตวิญญาณดังนั้นคำถามก็คือถ้าหากเราอยากจะฝึกจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งเราควรจะทำอย่างไรสิ่งแรกที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาอยากจะบอกก็คือคุณต้องมีเป้าหมายของท่านคืออะไรตัวตนที่ดีที่สุดของเราพูดจาแบบไหนมีบุคลิกอะไรน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้เราต้องตอบได้เพราะมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราจะต้องรู้นี่คือส่วนแรกครับและถ้าหากเรารู้เป้าหมายเรารู้วิสัยทัศน์ของตัวเองเรามีเป้าหมายที่เขียนไว้ในไดอารี่แล้วหลังจากนี้เราจะมาฝึกฝนจิตวิญญาณของตัวเองกันกฎข้อที่1ครับ choose virtue ฝึกฝนคุณธรรมในชีวิตครับคำว่าคุณธรรมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวในตอนเด็กๆเราจะพูดถึง IQ กันพอเราโตขึ้นมาหน่อยเราจะพูดถึง EQ แต่
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงคือ MQ ครับ Moral Quotient ความสามารถในการมีคุณธรรมนั่นเอง นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะไม่ได้พูดถึงหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งตอนที่ผมไปบรรยายเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในการทำงานคือ MQ Moral Quotient ครับ MQ หรือคุณธรรมในที่นี้คืออะไร ความซื่อสัตย์ความจริงใจ ความมุมานะ ความพยายาม การพัฒนาตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรมแทบทั้งหมดเลยครับ ผมชอบตรงนี้ที่หนังสือเขาได้เขียนไว้เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้คุณผู้ฟัง การรู้จักฝึกฝนคุณธรรมคือการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้อิทธิพลด้านมืดเข้ามาครอบงำเพราะหากใครก็ตามที่มีคุณธรรมในการใช้ชีวิต ย่อมสามารถรับผิดชอบความสำเร็จและอำนาจได้ครับหากเรามีความสำเร็จหากเรามีอำนาจแต่เราไม่มีคุณธรรมความสำเร็จและอำนาจเหล่านั้นจะกลับมาทำร้ายเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับหากเราไม่มีคุณธรรมต่อให้จะได้ความสำเร็จและอำนาจขนาดไหนก็จะถูกครอบงำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นได้ในชีวิตจริงคำถามก็คือแล้วเราสามารถฝึกฝนคุณธรรมในชีวิตได้อย่างไรผมจะบอกแบบนี้ครับการมีระเบียบวินัยในชีวิตเรียนรู้การสร้างวิถีชีวิตสู่ความสำเร็จก็เปรียบได้ดังการมีคุณธรรมในตัวเองกับอีกส่วนหนึ่งคือการถ่อมตัวรับฟังผู้อื่นมีภาวะผู้นำและเป็น giver เป็นผู้ให้นี่ก็คือเปรียบได้ดังการมีคุณธรรมต่อผู้อื่นและสังคมคำว่าคุณธรรมมันถึงลึกซึ้งครับฉะนั้นแล้วสำหรับกฎข้อนี้จุดเริ่มต้นของความยอดเยี่ยมคือการฝึกฝนคุณธรรมในชีวิตหากใครก็ตามที่ได้ฝึกฝนคุณธรรมในตัวเองย่อมมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์และมักจะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ในการสร้างจิตวิญญาณ Heal the inner child ยอมรับประสบการณ์ในวัยเด็กครับในตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมเองก็รับรู้ได้ถึงความจริงบางอย่างเราทุกคนมีปมเราทุกคนมีประสบการณ์ที่เราจดจำได้ในวัยเด็กถึงแม้มันจะผ่านมานานแล้วก็ตามและประสบการณ์เหล่านั้นโดยเฉพาะประสบการณ์ด้านลบมักจะหล่อหลอมสิ่งที่เราเป็นตอนเราเติบโตด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนครับเพราะตอนเป็นเด็กเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรารับเข้ามาก่อนและมีหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นในวัยเด็กแต่ส่งผลกระทบเกือบทั้งชีวิตเราเรียกสิ่งนั้นว่าปมครับปมในวัยเด็กนั่นเองคำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีปมอะไรผมอาจจะตอบสั้นๆแบบนี้หากเหตุการณ์ใดก็ตามที่มีอิทธิพลกับจิตใจของเรามากกว่าเหตุการณ์อื่นๆโดยเฉพาะเหตุการณ์ด้านลบย่อมเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นปมของเราครับผมเองก็มีครับและผมเชื่อว่าใครหลายๆท่านก็เข้าใจปมของตัวเองบางคนอาจกลัวการดูถูกเพราะเคยถูกกดดันในวัยเด็กบางคนกลัวการถูกเมินจากคนในกลุ่มเพราะไม่เคยได้รับการยอมรับหรือบางคนไม่สามารถยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นได้เพราะไม่เคยได้รับการยอมรับจากคนใกล้ชิดบางทีเราอาจจะโกรธใครบางคนมากโดยที่เราไม่รู้ว่าเราโกรธเรื่องอะไรและความโกรธเหล่านั้นมักจะมาทำร้ายเราเสียเองนี่อาจจะเป็นตัวอย่างจากปมที่เป็นเพนพอยต์อย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตซึ่งทั้งหมดไม่ได้เกิดจากตัวเหตุการณ์ครับแต่เกิดจากเรานี่เองนี่คือเหตุผลที่ปมในวัยเด็กมีผลกับเราครับเพราะปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่กับเหตุการณ์ภายนอกเลยมันอยู่ข้างในนี่เองซึ่งคุณไรอัน ฮอลลิเดย์เขาก็ได้ถามต่อเลยว่าถ้าอย่างนั้นเราควรทำอย่างไรหนังสือเล่มนี้ก็ตอบว่าปมในวัยเด็กแทบจะไม่มีวิธีชำระล้างเลยมีเพียงแค่การยอมรับครับยอมรับความเปราะบางในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเพราะยิ่งเราต่อต้านความรู้สึกนั้นจะยิ่งชัดเจนและที่สำคัญก็คือการมีปมในวัยเด็กเปรียบเสมือนเรามีเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างในเราต้องทำความเข้าใจเด็กคนนั้นช่วงเวลานั้นจะเป็นโอกาสที่เราได้ยกระดับ mentality ของตัวเองไม่มีโอกาสไหนจะได้ฝึกฝนตัวเองได้เท่ากับการเผชิญหน้ากับเด็กที่อยู่ในตัวเรานี่คือความจริงครับช่วงเวลาที่เราเจอปมจะเป็นช่วงเวลาที่เราอึดอัดมากที่สุดแต่นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกจิตวิญญาณของตัวเองยอมรับเด็กคนนั้นให้ได้นั่นคือก้าวสำคัญของการเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงเพราะจิตวิญญาณของเราจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อเรารู้จักตัวเองครับนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ในการสร้างจิตวิญญาณ Measure your internal accomplishment ความสำเร็จที่แท้จริงวัดจาก
ข้างในครับความสำเร็จที่แท้จริงวัดจากความคิดวัดจากจิตวิญญาณหากจิตวิญญาณของเราไม่แข็งแกร่งต่อให้เราจะสำเร็จกับโลกภายนอกขนาดไหนอีกไม่นานเราอาจจะรู้สึกมีไม่พอเราจะรู้สึกขาดแคลนนั่นเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องฝึกโลกภายในของเราให้พร้อมกับความสำเร็จภายนอกก่อนเราต้องฝึก private victory ก่อนแล้วค่อยมองหา public victory หลังจากนั้นครับเพราะความสำเร็จภายในคือสิ่งที่เราควบคุมได้เช่นระเบียบวินัยความสม่ำเสมอการทำงานหนักหากเราวัดความสำเร็จจากปัจจัยภายนอกอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีวันพบความสุขเลยคนเกินครึ่งหนึ่งบนโลกนี้ครับเกินครึ่งหนึ่งนะครับกำลังอยู่กับจิตวิญญาณที่ยุ่งเหยิงไม่มีความสุขในขณะที่โลกมีนวัตกรรมหรือสิ่งของตอบสนองความต้องการของเรามากกว่าเมื่อก่อนทุกท่านสงสัยไหมครับทำไมเรากลับมีความสุขกันน้อยลงเพราะความสุขและความสงบจะเป็นสิ่งที่คนโหยหามากขึ้นนั่นคือภาพสะท้อนว่าความสุขต้องฝึกจากภายในก่อนนี่จะเป็นเหตุผลที่ดีที่จะเริ่มต้นวัดผลความสุขจากภายในคนที่ฝึกฝนจิตใจร่างกายทัศนคติและการมองโลกในแง่ดีจะได้เจอตัวตนที่ยอดเยี่ยมในภายหลังเรามาให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่นอกตัวเราเกินไปจนละเลยสิ่งที่อยู่ข้างในมันก็ไม่ต่างจากการที่ว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มากจนเกินไปและยิ่งเราไปควบคุมสิ่งเหล่านั้นเราจะรู้สึกว่าเราทำอะไรกับชีวิตไม่ได้เลยฉะนั้นต้องตอบไปได้ว่าอะไรในชีวิตที่เราควบคุมได้ส่วนใหญ่มันอยู่ภายในครับและมันต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนี่คือกฎข้อที่3ในการสร้างจิตวิญญาณต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ครับ conquer your anger คุมอารมณ์โกรธของตัวเองให้เป็นครับอารมณ์โกรธเป็นอะไรที่มีอิทธิพลกับชีวิตมากโดยเฉพาะอิทธิพลด้านลบหลายครั้งความโกรธแล้วเราเอาความโกรธไปทำอะไรบางอย่างเพียงแค่ชั่วครู่ชีวิตของเราเปลี่ยนเลยก็ได้ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็มีประสบการณ์แบบนี้ความจริงก็คือความโกรธเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับใช่ครับแต่ความพิเศษของมนุษย์ก็คือเราถูกออกแบบให้มีสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ที่พุ่งพล่านได้ Neocortex นั่นเองนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเป็นทาสของอารมณ์เราก็ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยสักนิดเดียวครับในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตหากมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องการตัดสินใจนั้นมักจะส่งผลในด้านลบทั้งความสัมพันธ์งานธุรกิจหรือแม้แต่กิจวัตรในชีวิตความโกรธเป็นเครื่องมือต้นทุนต่ำที่ต้องการใช้บงการสิ่งต่างๆคนที่เป็นทาสของความโกรธเมื่อเจอปัญหานิ้วชี้ของเขาจะชี้ไปที่คนอื่นเขาจะกล่าวโทษสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้แต่คนที่มีสติปัญญาเมื่อเจออุปสรรคเขาจะชี้นิ้วมาที่ตัวเองเขาจะมองหาข้อผิดพลาดที่ตัวเขาสามารถแก้ไขได้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนสำเร็จมักจะมีโอกาสได้เปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสอยู่บ่อยครั้งนั่นคือเหตุผลครับต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายครับ body ครับ physical ร่างกายหรือกายภาพนั่นเองการที่จะสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยม3สิ่งนี้เราจะต้องดูแลและเราจะต้องทำความเข้าใจ3สิ่งเหล่านี้แทบทั้งชีวิตและเราจะทำความเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่กับความเงียบสงบส่วนคำว่าร่างกายหรือกายภาพเหตุผลที่สิ่งนี้ถูกสร้างมาคืออะไรรู้ไหมครับในหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าร่างกายถูกสร้างมาเพื่อให้สัมผัสได้ถึงประสบการณ์ของการมีชีวิตหากไม่มีร่างกายเราจะไม่มีทางสัมผัสความสวยงามของโลกได้เลยจิตใจและสติปัญญาคอยชี้นำร่างกายส่วนร่างกายคอยพาจิตใจและสติปัญญาไปในเส้นทางนั้นฉะนั้นแล้วร่างกายคือของขวัญครับแต่มีกฎอยู่ข้อเดียวเราต้องดูแลร่างกายให้ดีอยู่เสมอเพราะหากไม่ดูแลร่างกายที่สุดโทรมจะนำพาจิตใจและสติปัญญาให้ถดถอยลงไปด้วยนี่คือกฎที่เข้มงวดที่สุดในการมีชีวิตครับเมื่อใดก็ตามที่เราละเลยร่างกายละเลยสุขภาพที่เหลือพังตามหมดเลยครับนี่คือความจริงที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันท้ายที่สุดคนที่แข็งแรงจะขอพรได้นับพันข้อส่วนคนที่สุขภาพย่ำแย่จะขอพรเพียงแค่ข้อเดียวครับคำถามก็คือเราจะดูแลของขวัญชิ้นนี้จากธรรมชาติได้อย่างไรหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงครับกฎในการดูแลร่างกายกฎข้อที่1 build discipline routine ฝึกฝนระเบียบวินัยในกิจวัตรครับเขาบอกไว้ว่าหากพูดถึงร่างกายที่ยอดเยี่ยมวิธีแรกที่ต้องทำก็คือสร้างกิจวัตรที่ดีครับฝึกสร้างกิจวัตรที่ดีเราถึงมักจะได้ยินคำว่ามีระเบียบวินัยเช่นวินัยในการออกกำลังกายในการทำสิ่งที่ท้าทายวินัยในการสร้างความสำเร็จวินัยในการเรียนรู้
มันต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับและสิ่งเหล่านี้ทำได้ด้วยกิจวัตรและเมื่อกิจวัตรอะไรก็ตามที่ถูกทำได้นานมากพอสิ่งที่ตามมาจะเป็นนิสัยครับและนิสัยเกิดขึ้นจากกิจวัตรที่เราทำไปเรื่อยๆนั่นเองบ่อยครั้งที่ผมเองก็จะแนะนำให้ทีมงานฝึกฝนกิจวัตรของตัวเองให้ยอดเยี่ยมมันต้องเป็นสิ่งที่ขัดเกลาครับนิสัยที่ดีต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอและเข้มงวดเพราะนิสัยที่ไม่ดีไม่ต้องฝึกเดี๋ยวมันจะมาเองครับผมชอบปรัชญาในการสอนลูกของคนจีนที่ผมได้ฟังมาจากคุณเล้งเอ็มเฟกก็คือคนจีนเขาจะสอนลูกให้สร้างนิสัยที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆครับเช่นลูกจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีลูกจะต้องฝึกส่วนความขี้เกียจไม่ต้องฝึกเพราะเดี๋ยวมันจะมาเองความถ่อมตัวต้องฝึกส่วนความหยิ่งทะนงไม่ต้องฝึกเมื่อสำเร็จบ่อยๆมันจะมาเองนิสัยที่ดีไม่ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่เกิดแต่จะต้องถูกฝึกมาเกือบทั้งชีวิตและนี่คือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของเราได้มากที่สุดนิสัยนั่นเองเลือกกิจวัตรที่ยากแล้วชีวิตจะเรียบง่ายหากเลือกแต่กิจวัตรที่ง่ายชีวิตจะถูกยากครับนี่คือกฎในการใช้ชีวิตและผมจะเน้นย้ำให้กับคนใกล้ตัวอยู่เสมอนี่คือกฎข้อ1 build discipline routine กฎข้อที่2 get rid of your stuff กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นก็นับครับหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำถึงการไม่ปล่อยให้สิ่งของมีอำนาจเหนืออารมณ์หากโลกภายนอกของเรามีแต่สิ่งที่ไม่จำเป็นเราก็จะสูญเสียพลังงานและความสนใจไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเช่นกันครับหากสภาพแวดล้อมรอบตัวไม่เป็นระเบียบร่างกายก็จะส่งสัญญาณถึงความยุ่งเหยิงตามมาในภายหลังการรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นคือการเปลี่ยนผ่านให้สิ่งที่จำเป็นจริงๆได้เข้ามาในชีวิตครับทั้งคนสิ่งของและความคิดครับกฎข้อที่3ครับ act bravely นำทางจิตใจด้วยความกล้าหาญเสมอจงใช้ชีวิตอย่างคนกล้าหาญครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเราไม่เคยได้ถือกำเนิดขึ้นมาหากเราใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวคนที่สำเร็จไม่มีใครมองข้ามพลังของความกล้าหาญโดยเฉพาะเรื่องท้าทายที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำการกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตการกล้าที่จะเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญเพราะในวันที่เราอยากจะประสบความสำเร็จจะมีคำแนะนำแย่ๆความไม่เข้าใจหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเสมอหากเราปล่อยให้สิ่งนี้ถูกกระตุ้นด้วยความกลัวความสำเร็จในชีวิตก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงคนที่หวาดกลัวจะไม่ตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำจุดจบคือการได้ใช้ชีวิตไปวันๆและนั่นคือความเจ็บปวดแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่กล้าหาญจะกล้าตั้งคำถามและคิดปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีและนั่นคือความสำเร็จที่จะตามมาในโลกที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคุณธรรมการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมย่อมถือเป็นเรื่องกล้าหาญเช่นกันครับ It's easy to stand with the crowd It takes courage to stand alone มันง่ายครับที่จะทำตามคนส่วนใหญ่แต่มันต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวนี่คือกฎข้อที่3ครับต่อไปส่วนสุดท้ายเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมรวมมาจากส่วนของร่างกายนะครับพอดีคุณไรอันฮอลิเดย์ก็ได้พูดถึงกฎในการดูแลร่างกายซึ่งนี่อาจจะเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพที่ดีเลยก็ได้มีอยู่3อย่างผมจะพูดถึง STF method นอนให้ดีหากเรานอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงนอนอย่างสม่ำเสมอร่างกายของเราก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งส่วนที่2ก็คือ take a walk หรือเคลื่อนไหวให้เหมาะสมเคลื่อนไหวให้มากใน1วันหากเราเคลื่อนไหวน้อยร่างกายของเราก็จะทรุดโทรมเพราะไม่ได้ถูกใช้งานมากเท่าที่ควรอย่างที่3คืออาหารดูแลอาหารการกินให้ดีราวกับว่านั่นคือเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตหากเรารับเชื้อเพลิงที่ไม่มีประสิทธิภาพเข้ามายานพาหนะชีวิตของเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพตามไปด้วยนี่คือหลักในการดูแลร่างกายขั้นพื้นฐานครับ STF method อีกสิ่งหนึ่งที่เข้ามาก็คือ solitude ครับอยู่กับความเงียบสงบให้เป็นหากเรานำพาร่างกายของเราไปอยู่แต่ในสภาพแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับความเงียบสงบเลยใช้ร่างกายของเรานำพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่หรือสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและใช้เวลานั้นรับอาวุธที่ดีที่สุดของการเป็นมนุษย์ความคิดครับและความคิดของเราจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อทำงานภายใต้ความเงียบสงบนั่นเองครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Stillness is the Key นะครับผมก็ใช้เวลาอ่านนานพอสมควรเป็นอีกเล่มหนึ่งที่สรุปหลักในการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ลึกซึ้งและแทรกเข้ามาด้วยความเงียบสงบเพราะถ้าเราไม่มีเวลาได้อยู่กับความเงียบสงบเลยเราจะไม่มีทางรู้จักตัวเอง
เราจะใช้ชีวิตอยู่กับความยุ่งเหยิงตลอดไม่ได้ครับเพราะผลงานที่เปลี่ยนแปลงโลกได้มักจะเกิดขึ้นจากความคิดภายใต้ความเงียบสงบนั่นเองและถ้าคุณผู้ฟังอยากได้บทเรียนจากหนังสือเล่มนี้เต็มๆคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะความเงียบสงบคือจุดเริ่มต้นของการรู้ตัวเองหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟัง audio book หนังสือภาษาต่างประเทศคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นกันเพราะเราเชื่อในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันครับและในวันนี้หากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับเมื่อใดที่ท่านอยู่ในมุมมืดที่สุดเมื่อนั้นจะมีแสงสว่างให้ท่านค้นหา The obstacle is the way ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือของคุณไรอันฮอลิเดย์กันอุปสรรคคือทางออก The obstacle is the way ในชีวิตของเราไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาใดหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจออุปสรรคแต่เราจะไม่มีทางเติบโตได้เลยถ้าเราขาดอุปสรรคหรือปัญหาเหล่านั้นหรือแท้จริงแล้วอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตมีเหตุผลบางอย่างที่จะทำให้ท่านเติบโตในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาค้นหาทางออกโอกาสจากหายนะในชีวิตผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนอุปสรรคและปัญหาในชีวิตเป็นทางออกกันผมมีโอกาสได้กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งผมจำได้ว่าผมเคยทำหนังสืออุปสรรคคือทางออกไปในช่วงประมาณ 1-2 ปีที่แล้วในพาร์ทนี้ผมจะเรียบเรียงเป็นเฟสกับหัวข้อครับเราจะมาหา how to จากการเปลี่ยนอุปสรรคเป็นทางออกกันในฉบับภาษาอังกฤษกับฉบับภาษาไทยความแตกต่างอาจจะไม่ได้มากแต่การอ่านครั้งที่2ต่างหากที่มันทำให้ผมได้ค้นพบหลักการหรือวิธีคิดบางอย่างที่จะทำให้ท่านกลายเป็นแชมเปี้ยนในชีวิตผมจะสรุปบทเรียนออกมาเป็น3เฟสนะครับแต่ละเฟสจะเปรียบเสมือนขั้นตอนในการที่ท่านจะสร้างกรอบความคิดสร้างการกระทำและสร้างความปรารถนาที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคในชีวิตเพราะแท้จริงแล้วทุกปัญหาที่คุณผู้ฟังเจอในชีวิตครับมันมีทางออกอยู่ที่ว่าเราได้ค้นหาหรือเปล่าหรือเราได้เตรียมตัวเองให้พร้อมกับอุปสรรคหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เรามาค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อกันผมจะเริ่มต้นที่เฟสที่1ครับเฟสแรกในการเอาชนะทุกปัญหาในชีวิตมันเริ่มมาจากความคิดครับ perception บางท่านอาจจะเรียก mindset บางท่านอาจจะเรียกว่ากรอบความคิดแต่สิ่งนี้เราจะเรียกมันว่า perception มุมมองในการมองโลกมองชีวิตมองปัญหามองโอกาสมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราคุณไรอันฮอลิเดย์เขาเริ่มต้นที่คำนี้ครับ the perception the discipline of perception กรอบความคิดที่เรามองโลกใบนี้คือสิ่งที่กำหนดทุกความหมายที่เราตั้งขึ้นมาอุปสรรคที่ท่านเจออยู่ตอนนี้แท้จริงแล้วบางคนอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคเพราะหากเราศึกษาของเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีอุปสรรคครับบางคนอุปสรรคใหญ่มากเลยแต่มุมมองที่เขามีต่ออุปสรรคต่างหากที่ทำให้เขาได้ก้าวข้ามขึ้นมาเป็นคนที่ทุกคนในโลกจดจำผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากเนลสันแมนเดลาครับเนลสันแมนเดลาเป็นคนหนึ่งที่พยายามยกระดับความเท่าเทียมให้กับคนแอฟริกันในยุคนั้นแต่ครับในเรื่องของการเมืองในเรื่องของความไม่พอใจของผู้มีอำนาจเนลสันแมนเดลาก็ถูกจับเข้าคุกครับเป็นเวลาค่อนข้างนานผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเนลสันแมนเดลาใช้ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะหดหู่ที่สุดที่เขาต้องอยู่ในคุกเขาพยายามมีปฏิสัมพันธ์กับคนในคุกพยายามทำให้คนที่อยู่ข้างนอกส่งต่อเรื่องราวของเขาทำให้คนได้เห็นคุณค่าถึงความเท่าเทียมและเมื่อเนลสันได้ออกมาจากคุกครับเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่จดจำว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ในคุกเพราะหากเขายังจดจำหากเขายังเจ็บปวดจากอดีตที่เขาเคยได้พบเจอมันหมายความว่าเขาก็จะไม่ได้ออกมาจากคุกเลยต่อให้ตัวตนของเขาจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามนี่คือ perception ครับ
กรอบความคิดเรามาเริ่มต้นที่ขั้นตอน3ข้อกันผมได้แบ่งออกมาเป็น3ข้อครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนเอาไว้ว่าหากเราอยากจะมีกรอบความคิดของการเป็นผู้ชนะในชีวิตบทเรียนเหล่านี้จะเป็นคำตอบที่ทำให้ท่านสมปรารถนานั้นข้อที่1 recognize your power ใช้พลังอำนาจของความคิดให้เป็นครับความคิดจะเปรียบเสมือนดาบสองคมเลยบางครั้งหากความคิดของเราจมจ่ออยู่กับเรื่องราวแย่ๆจมจ่ออยู่กับปัญหาแล้วไม่มองหาโอกาสความคิดของท่านก็จะพาท่านไปเจอกับความล้มเหลวที่หนักขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับคือความล้มเหลวจริงๆแต่ในทางตรงกันข้ามหากท่านสามารถฝึกย้ำนะครับฝึกให้ความคิดของตัวเองมองหาโอกาสฝึกมองโลกในทางที่เป็นความจริงและในทางที่มันมีโอกาสซ่อนอยู่นั่นแหละครับคือความสำเร็จที่อาจจะเกิดขึ้นทีนี้เมื่อความคิดของท่านถูกฝึกฝนมามากพอมันแทบจะไม่สำคัญเลยว่าในวินาทีนี้ท่านจะเจอปัญหาหรือเจอโอกาสอยู่เพราะท่านสามารถหาโอกาสเจอได้ทุกเหตุการณ์นี่คือพลังที่1ครับความคิด 2. steady your nerves control your emotion ระวังการตื่นตระหนกให้ดีควบคุมความสงบไว้เสมอโลกนี้ท่านมีเวลาไม่จำกัดในการแก้ปัญหาในชีวิตหากมองตามความเป็นจริงทุกวันนี้แน่นอนครับเราอาจจะเจอความรู้สึกยุ่งเหยิงเจอความวุ่นวายมากขึ้นนั่นคือกับดักเมื่อใดก็ตามถ้าเราปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับความเร่งด่วนไหลไปกับความยุ่งเหยิงไหลไปกับปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่แต่จริงๆไม่มีอะไรหากเราปล่อยให้ตัวเราอยู่ในสภาวะนี้ตลอดเวลาท่านจะไม่มีทางเอาชนะอุปสรรคได้เลยเพราะคนที่จะชนะอุปสรรคในชีวิตได้คือคนที่มองเกมไกลครับคือคนที่มีวิสัยทัศน์เมื่อท่านมองว่าปัญหาตรงหน้ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับเป้าหมายที่ท่านได้ตั้งเอาไว้นั่นแหละครับความคิดของท่านจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนี่คือความมหัศจรรย์ของ perception ข้อที่3 finding the opportunity จงมองหาโอกาสในทุกวิกฤตให้ได้ครับข้อนี้ตรงตัวคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างที่มันอยู่ในมือของท่านมีโอกาสซ่อนอยู่และผมกล้าเดิมพันด้วยตัวผมว่าทุกปัญหามีโอกาสซ่อนอยู่จริงๆครับแต่ผมก็เข้าใจว่าในบางครั้งที่เรากำลังเจอปัญหาอยู่เราก็มองไม่ออกว่าเจ้าปัญหาตอนนี้มันจะทำให้เราไปเจอความสำเร็จในอนาคตได้อย่างไรเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์มากเลยผมเข้าใจครับแต่ท้ายที่สุดถ้าเรามองย้อนกลับไปจากจุดนี้ทุกปัญหาที่ท่านเจอมันทำให้ท่านเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนั่นคือเรื่องที่ดีเสมอครับฉะนั้นผมจะนำโค้ดจากเฟสที่1มาให้ Problems are rarely as bad as we think they are precisely as bad as we think ปัญหาในชีวิตมันไม่ได้แย่อย่างที่ท่านคิดแต่มันแย่เหมือนที่ท่านคิดนั่นเองนี่คือเฟสที่1ครับ perception ฝึกกรอบความคิดก่อนแล้วเมื่อกรอบความคิดของเราได้ถูกฝึกฝนเดี๋ยวการกระทำคำพูดโชคชะตาที่ยอดเยี่ยมจะตามมาต่อไปจะเป็นเฟสที่2ครับ action คือการกระทำความสำเร็จผลลัพธ์จากการกระทำคือสิ่งที่ออกมาแล้วเด็ดขาดที่สุดหากเราไม่ลงมือทำความสำเร็จก็แทบจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้พลังแห่งการกระทำคือคำสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดหลายครั้งเรามีความคิดที่ดีเรามีความฝันแต่เรากลับเลือกที่จะไปโต้เถียงกับผู้อื่นก่อนโดยที่ไม่ได้มีผลลัพธ์จากการกระทำใดๆผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือต่อให้สิ่งที่ท่านคิดมันจะถูกมันจะดีขนาดไหนแต่ท่านก็เอาชนะพวกเขาไม่ได้เพราะมนุษย์จะเชื่อเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ตาตัวเองเห็นได้เท่านั้นฉะนั้นผมพูดง่ายๆเลยผลลัพธ์จากการกระทำของท่านคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดครับผมชอบประโยคนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พบกับแบรนด์ Quality ครับต้องบอกก่อนว่าวิถีชีวิตของผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมากแล้วงานที่ผมทำก็ต้องใช้พลังงานสมองหนักพอสมควรการทำพอดแคสต์จับใจความเอาบทเรียนสำคัญมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นการใช้พลังงานสมองที่หนักมากครับและประจวบเหมาะครับที่ก่อนหน้านี้แบรนด์ Quality ติดต่อเข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเพื่อคนไทยโดยเฉพาะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO Founder ของเขาครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ควรค่าแก่การเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านและการที่เราจะรับสปอนเซอร์เข้ามาเราจะต้องรู้ปณิธานของเขาเราจะต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเขา Why หรือปณิธานของ Quality ครับเขาจะต้องการส่งเสริมพัฒนาการให้คนไทยเขาต้องการดูแลสมองให้กับคนไทยและเมื่อผมได้ไปศึกษากระบวนการผลิตของเขาการผลิตของเขาใส่ใจทุกขั้นตอนวัตถุดิบทั้งหมดจะต้องเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุดฉะนั้นนี่จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังครับและหากคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ clarity.asia/thelibrary
เราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่1หากท่านจะกระทำอะไรก็ตามท่านต้องมีสิ่งนี้ persistence and perseverance ความอดทนและการทรหดคือกุญแจเดียวที่เราทุกคนมีตั้งแต่กำเนิดและมันเป็นกุญแจที่ใหญ่ที่สุดสำหรับความสำเร็จครับพูดได้อีกอย่างหนึ่งความทรหดความอดทนในชีวิตเป็นของฟรีครับทุกท่านเรามีมาตั้งแต่เกิดอยู่ที่ว่าท่านจะใช้ของฟรีนั้นหรือไม่แต่ถ้าท่านไม่ใช้ท่านก็จะกลายเป็นทาสของการตกเป็นเหยื่อการตกเป็นผู้ถูกกระทำซึ่งไม่มีใครต้องการแบบนั้นแต่คนส่วนใหญ่ตกอยู่ในภวังค์แบบนั้นหากท่านอยากจะลงมือกระทำพรสวรรค์ต้นทุนชีวิตอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการเอาชนะปัญหาในชีวิตแต่ความอดทนและความทรหดคือทุกอย่างคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ท่านจะต้องใช้ในการก้าวข้าม the obstacle อุปสรรคในชีวิตนั่นเองข้อที่2 follow the process not perfection ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตราบใดที่ท่านยังลงมือกระทำในโลกนี้จะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแต่ท่านจะเจอผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมถ้าท่านเลือกที่จะลงมือกระทำข้อนี้ตรงตัวครับเวลาเรามีความฝันเวลาเรามีเป้าหมายผมเองก็เป็นหากผมทำอะไรผมก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดผมอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเพอร์เฟกต์ที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับที่สิ่งที่เราจะทำออกมามันจะออกมาสมบูรณ์แบบ 100% เป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นวบิสบิของชีวิตก็ว่าได้ครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ปรัชญานี้ส่วนใหญ่จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกนะครับเขาสอนไว้ก็คือ follow the process จงตามการกระทำของท่านจงเชื่อมั่นว่าทุกๆการกระทำถึงแม้ตอนนั้นท่านจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรแต่มันมีบางอย่างถูกเปลี่ยนแปลงและในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ตามมาครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะต้องเคยเจอ study case หรือสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตเวลาเราลงมือทำอะไรแรกๆเราไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยออกกำลังกายก็ไม่เห็นว่าหุ่นจะดีขึ้นทันตาเห็นตั้งใจทำงานหนักก็ไม่ได้เห็นการเติบโตในหน้าที่การงานในช่วงสั้นๆเราแจ๊บไม่เห็นผลลัพธ์เลยครับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตในช่วงแรกท่านจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อท่านกระทำเป็น compound effect หรือผลลัพธ์ทดทวีได้นานมากพอเมื่อนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผมคิดถึงปรัชญาหนึ่งในการรดน้ำต้นไผ่ในการปลูกต้นไผ่ครับในช่วงแรกท่านจะต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแต่ประเด็นคือในช่วงแรกเริ่มท่านจะไม่เห็นการเติบโตของต้นไผ่เลยไม่เห็นเลยสักนิดเดียวแต่เมื่อเวลาผ่านไปและท่านได้ดูแลต้นไผ่ต้นนั้นได้นานมากพอมันจะเติบโตแบบทวีคูณจนท่านเองก็ยังตกใจและท่านก็จะมาคิดได้ว่าในช่วงเวลาที่ท่านได้รดน้ำพรวนดินในช่วงเวลาที่ต้นไผ่มันไม่ได้เติบโตนั้นแท้จริงแล้วมันมีการเปลี่ยนผ่านบางอย่างซ่อนอยู่ซึ่งบางครั้งเราเองก็ไม่อาจรู้ได้แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆครับนี่คือกฎข้อที่2ข้อที่3 channel your energy โฟกัสนั่นเองหากท่านจะกระทำสิ่งใดก็ตามโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่การโฟกัสคือสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้หากทุกท่านยังจำเรื่องราวหนึ่งก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิล เกตส์เขาเขียนคำเดียวกันโฟกัสเขาบอกว่าคำนี้คือคำที่ทำให้คนประสบความสำเร็จมากที่สุดหากเราอยากจะกระทำอะไรจดจ่ออย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันหากท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันมันก็ไม่ต่างจากการที่ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับจดจ่อและละเอียดละออกับสิ่งที่ท่านกำลังทำให้ได้คนที่เป็นแชมเปี้ยนคนที่เป็นผู้ชนะไม่เคยรอโอกาสเขาสร้างมันขึ้นมาเองคนสำเร็จบนโลกนี้ไม่มีใครพรีดิกไม่มีใครพยากรณ์อนาคตได้ครับเขาสร้างมันขึ้นมาเลยในตอนที่สตีฟ จ็อบส์เห็นว่าทุกคนบนโลกจะต้องมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเข้าไปในบ้านผมกล้าบอกว่าสตีฟ จ็อบส์เขาไม่ได้เดาครับเขาไม่ได้คาดเดาว่ามนุษย์จะวิวัฒนาการไปถึงจุดนั้นเขาสร้างให้วิถีชีวิตของมนุษย์เป็นแบบนั้นนี่คือความมหัศจรรย์ของมนุษย์ครับต่อไปจะเป็นเฟสที่3เป็นเฟสสุดท้ายเรามีกรอบความคิดเรามีการกระทำในข้อนี้เราต้องมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายครับ will and why หากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ Start with Why ได้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตล้วนแล้วเกิดจากการที่เราต้องการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองทีนี้ผมจะส่งต่อคำถามบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังเป้าหมายที่ท่านเขียนลงไปในสมุดผลประโยชน์ของเป้าหมายนั้นชี้ไปที่ใครผมอาจจะบอกก่อนว่าหากผลประโยชน์ชี้ไปที่ตัวท่านเองเป้าหมายนั้นจะผลักดันท่านไปได้ไม่ไกลแต่ถ้าผลประโยชน์ของเป้าหมายนั้นชี้ไปที่ผู้อื่นชี้ไปที่ประเทศชี้ไปที่โลกหรือชี้ไปที่มนุษยชาติเป้าหมายนั้นจะผลักท่านไปได้ไกลและมันไกลกว่าที่ท่านคิดอย่างแน่นอนนี่คือเฟสที่3ครับพลังใจจากความปรารถนาในชีวิตผมจะยกตัวอย่างบุคคลที่สามารถ
เปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงความเชื่อของมนุษยชาติได้คนแรกคืออับราฮัมลิงคอล์นอับราฮัมลิงคอล์นครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาจากการเป็นช่างไม้อับราฮัมลิงคอล์นมีความฝันหนึ่งก็คือในตอนนั้นครับอเมริกาจะแบ่งเป็นอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ซึ่งความเชื่อของแต่ละสองฝ่ายเนี่ยแตกต่างกันมากเลยเรื่องของการค้าทาสครับอเมริกาเหนือในตอนนั้นมีความฝันที่ว่ามนุษย์ควรจะมีสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมมนุษย์ไม่มีใครควรตกเป็นทาสแต่ในอเมริกาใต้แทบจะตรงกันข้ามครับมนุษย์ควรจะยังมีทาสอยู่เราควรจะคงระบบทาสเอาไว้ทีนี้มันก็เกิดสงครามกลางเมืองครับต่างฝ่ายต่างมีความเชื่อที่แตกต่างกันในตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดครับแต่คิดแค่ว่าสิ่งที่ตัวเองเชื่อมันถูกต้องแล้วอับราฮัมลิงคอล์นในตอนนั้นอยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งเหนือนะครับอับราฮัมลิงคอล์นมีความฝันว่ามนุษย์จะต้องเท่าเทียมกันเขาจะต้องยกเลิกระบบทาสได้ซึ่งแน่นอนถูกต่อต้านหนักมากจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองใหญ่ขนาดไหนใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาจะมีประโยคนึงที่ว่าสหรัฐอเมริกาถูกสร้างมาด้วยหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของบรรพบุรุษที่ต่อสู้กันในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกาถูกสร้างมาจากช่วงเวลานั้นครับแต่ท้ายที่สุดอับราฮัมลิงคอล์นมีความฝันที่เขาต้องการสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ผู้คนเชื่อมั่นในความเป็นผู้นำของเขาผู้คนเชื่อในวิสัยทัศน์ของเขาอับราฮัมลิงคอล์นก็เลยได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีและอดีตประธานาธิบดีท่านนี้ก็ตัดสินใจยกเลิกระบบทาสทั้งหมดเท่านั้นยังไม่จบครับหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีท่านนี้ยกเลิกระบบทาสเขายังเอาคนที่เห็นต่างจากเขาคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูของเขามาร่วมนั่งอยู่ในสภาด้วยเพราะเขาต้องการให้ทุกฝ่ายมีสิทธิในการบริหารประเทศเพราะเขาก็มีความเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้ประเทศตัวเองเจอกับหายนะหรอกทุกคนต่างอยากให้ประเทศของตัวเองเจอกับโอกาสหรือเจอกับความเจริญเขาเลยเอาคนที่เห็นต่างนี่แหละมานั่งในสภาด้วยเลยทีนี้ความเป็นผู้นำของเขาก็ได้ยกระดับมากขึ้นไปอีกนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมอับราฮัมลิงคอล์นถึงเป็นอดีตประธานาธิบดีที่ผู้คนยกย่องมากที่สุดท่านหนึ่งต่อไปครับบุคคลท่านที่2ดรมาร์ตินลูเทอร์คิงดรมาร์ตินลูเทอร์คิงครับเป็นชายคนหนึ่งที่มีความฝันว่าอยากจะยกเลิกระบบชนชั้นยกเลิกการเหยียดสีผิวในประเทศสหรัฐเพราะว่าต้องยอมรับว่าในฝั่งตะวันตกนะครับการเหยียดสีผิวการเหยียดชนชั้นการเหยียดชนชาติมีสูงมากดรมาร์ตินลูเทอร์คิงมีความฝันครับโค้ดที่สำคัญที่สุดI have a dream ข้าพเจ้ามีความฝันข้าพเจ้ามีความฝันอยากเห็นคนบนโลกนี้อยู่ด้วยกันอย่างเท่าเทียมถึงแม้ชายท่านนี้จะถูกสังหารในหน้าห้องพักของตัวเองแต่สิ่งที่เขาได้พูดออกมาสิ่งที่เขาได้เสนอผ่านความฝันและวิสัยทัศน์ของเขายังตกเข้าไปอยู่ในใจคนจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับคือการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของตนเองมันจะทำให้ผู้คนจดจำท่านแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วฉะนั้นการมีพลังใจการมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลและยิ่งใหญ่จะผลักดันให้ท่านไปได้ไกลกว่าที่ตัวท่านคิดคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เสนอออกมาเป็นกฎตามนี้นะครับข้อที่1 The Great and the Bad Teacher ความสำเร็จคือครูที่ไม่สั่งสอนท่านแต่ความล้มเหลวจะเป็นครูที่ยอดเยี่ยมเสมอความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่มักจะต้องมากับความล้มเหลวแต่ขอให้ท่านได้ตระหนักเอาไว้ว่าทุกความล้มเหลวที่ท่านเจอเขาคือครูเขาคืออาจารย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดผมชอบประโยคนึงที่ตัวผมเองได้เรียบเรียงออกมาความสำเร็จคือครูที่ไม่ค่อยสั่งสอนศิษย์ส่วนความล้มเหลวคือครูผู้เข้มงวดและผลักดันศิษย์อย่างจริงใจคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่ครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมีความฝันแต่เมื่อคนคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินมีชื่อเสียงความสำเร็จนั้นกลับมาทิ่มแทงเขาเองเพราะเขาไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอบางทีพอเราสำเร็จเรามีอีโก้เราเริ่มไม่ฟังใครนั่นแหละครับคือกับดักฉะนั้นบทเรียนจากข้อนี้ลึกซึ้งครับ The path of least resistance is a terrible teacher แนวทางที่ไร้อุปสรรคไม่ต่างจากการเดินทางที่ไร้ผู้ชี้แนะและท่านจะหลงทางนี่คือบทเรียนข้อที่1จากเฟสนี้ครับข้อที่2 Amor Fati Love everything that happens in your life โปรดรักในชะตาชีวิตของท่านเพราะทั้งหมดคือเรื่องราวที่เป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียวครับ Amor Fati นั่นเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตทั้งหมดจะมีเหตุผลเสมอผมเชื่อว่าเกือบ 100% ที่ฟังผมอยู่เชื่อแบบนั้น Amor Fati ครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วเมื่อท่านมองย้อนกลับมามันจะมีเหตุผลบางอย่างซ่อนอยู่ทุกความล้มเหลวทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นบางทีเขาอาจจะมาสอนอะไรบางอย่างเราก็ได้บางทีความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจกลายเป็นหายนะในวันข้างหน้าไม่มีใครรู้บางทีโชคร้ายที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจจะกลายเป็นโชคชะตาที่ดีล้ำเลิศสร้างชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จในอนาคตก็
ก็ยังได้ฉะนั้นครับ amor fati love your fate ข้อที่ 3 find something and face something bigger than yourself ค้นหาและศรัทธาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของท่านให้เจอในข้อนี้อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเมื่อท่านมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และยาวไกลเมื่อนั้นความเป็นผู้นำจะถูกปลุกขึ้นมาท่านจะกลายเป็นนักรบคนหนึ่งที่ปรารถนาสร้างอาณาจักรให้ผู้คนบนโลกนี้นี่คือข้อที่ 3 ครับต่อไปจะเป็นข้อที่ 4 meditate on your mortality วันหนึ่งท่านจะต้องจากไปจงจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีครับในข้อสุดท้ายครับผมอาจจะต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณไรอัน ฮอลิเดย์ในช่วงท้ายของหนังสือเขาจะย้ำเตือนเรื่องนี้เสมอความตายครับจงจำไว้ว่าวันหนึ่งท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ผู้คนที่ท่านเจอในตอนนี้อนาคตเขาก็จะต้องจากไปผมนึกถึงประโยคของท่านมาคัส ออเรเลียสอย่าทำเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังมีอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีเสมอครับเพราะวันหนึ่งท่านก็จะไม่ได้อยู่บนนี้แล้วผมชอบประโยคนี้มากมันคือโมเมนโตโมริครับหากเป็นทางศาสนาก็คือจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจนี่จะเป็นสิ่งสำคัญเสมอความตายจะเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดต่อให้เราจะเก่งยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็จะหนีไม่พ้นสิ่งนี้ครับผมเองก็หนีไม่พ้นเช่นกันฉะนั้นจงตระหนักถึงสิ่งนี้ death อย่าได้กลัวสิ่งนี้เพราะนี่คือสิ่งที่ยั่งยืนและแน่นอนที่สุดอย่าได้กลัวนี่คือทั้ง4ข้อจากเฟสที่3ครับบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้อาจจะบอกได้ว่าลึกซึ้งครับแล้วก็มีทั้งแปลไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษบทเรียนที่ผมสรุปมาคุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ในการปรับใช้พัฒนาและต่อยอดสู่ความสำเร็จให้ชีวิตเพราะท้ายที่สุดแล้วอุปสรรคคือทางออกที่ใดที่มืดมิดที่สุดที่นั่นย่อมมีแสงสว่างนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำให้คุณผู้ฟังครับและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านไปเรียนรู้ด้วยตนเองอยากได้เนื้อหาครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเหตุผลทั้งหมดที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้คือสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเราเจออิสรภาพในชีวิตพวกเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพในการเรียนรู้ของมนุษย์ฉะนั้นครับความรู้จะเป็นเครื่องยืนยันอิสรภาพและอำนาจในชีวิตอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่เราเชื่อสิ่งเหล่านี้จะเป็นความจริงไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนนี่คือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับศัตรูที่ฝีมือทัดเทียมที่สุดกับมนุษยชาติศัตรูตัวนี้มันทำลายหนุ่มสาวอนาคตไกลศัตรูตัวนี้สามารถทำลายความสำเร็จลงได้ภายในชั่วพริบตาศัตรูตัวนี้สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ผู้คนสั่งสมมานานนับทศวรรษเจ้าสิ่งนี้คือศัตรูของมนุษยชาติและไม่มีวี่แววว่าเราจะเป็นฝ่ายชนะหลายครั้งครับที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการรับมือกับความล้มเหลวและวิกฤตในชีวิตแต่จะมีน้อยครั้งมากที่เราจะได้เรียนรู้รับมือกับความสำเร็จสิ่งนี้สำคัญไม่แพ้กันครับวันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จวันหนึ่งท่านอาจจะมีชื่อเสียงมีฐานะมีอำนาจมีบารมีแต่สิ่งที่มันจะตามมาด้วยน่ากลัวครับถ้าเราไม่เท่าทันมันในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงศัตรูที่คู่ควรกับมนุษยชาติที่สุดผ่านหนังสือ Ego is the enemy ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Ego is the enemy กันตัวคนคือศัตรูผมได้เกริ่นไปก่อนแล้วว่าแท้จริงแล้วเจ้าสิ่งนี้มันมักจะมากับความสำเร็จหลายครั้งเวลาเราเจอความล้มเหลวครับเราจะได้เรียนรู้เราเหมือนจะได้เจออาจารย์ที่คอยมาสั่งสอนศิษย์แต่พอเป็นความสำเร็จเท่านั้นแหละเราแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วยจะต้องเคยเจอสถานการณ์ที่ครั้งหนึ่งมีคนบางคนเป็นคนธรรมดาแต่เมื่อเขาประสบความสำเร็จเขากลับเปลี่ยนไปเขาเริ่มไม่ฟังใครเขาเริ่มเป็นคนหยิ่งทะนงหรือบางครั้งเราก็เป็นคนนั้นเสียเองคำถามก็คือทำไมธรรมชาติของมนุษย์
ถึงเป็นแบบนี้เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอัตตาการยึดมั่นในตัวตนการทะนงตนหรืออีโก้ครับผมจะแทนคำนี้เป็นภาษาสากลด้วยคำว่าอีโก้นะครับถ้าเราไม่เท่าทันสิ่งนี้วันหนึ่งความสำเร็จที่ท่านได้รับจะกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงท่านเองผมจะพูดแบบนี้ยังได้เลยฉะนั้นมันจะเป็นการดีถ้าในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีรับมือกับความสำเร็จครับผมได้ถอนบทเรียนจากหนังสือ Ego is the Enemy มาผมจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทนะครับพาร์ทแรกผมจะพาให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจเจ้าสิ่งนี้และถ้าหากเจ้าสิ่งนี้เป็นศัตรูที่ทัดเทียมกับมนุษยชาติเรากำลังจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่2อย่างที่เราต้องรู้ก็คือรู้เราและก็รู้ศัตรูครับรู้เขารู้เรานั่นเองเราจะเรียนรู้เจ้าอีโก้ได้อย่างไรก่อนอื่นผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนคำว่าอีโก้ในความคิดเห็นหรือในมุมมองของท่านเป็นแบบไหนคนที่มีอีโก้สูงเขาจะเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับแต่อีกคำถามหนึ่งที่มันน่าสนใจแล้วเจ้าอีโก้กับความมั่นใจต่างกันยังไงอันนี้เริ่มมีความยากครับผมเองก็พยายามถามคำถามอยู่หากเราไม่มีอีโก้เลยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะไม่มีความมั่นใจตามไปด้วยเพราะสิ่งนี้หากเป็นคนครับเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาเหมือนกันมากเลยถึงจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆอยู่ก็ตามเราจะต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนผมจะเริ่มมาที่เฟสที่1นะครับเรื่องของปณิธาน aspire หากเราจะเรียนรู้เรื่องของอีโก้หรือการยึดมั่นในตัวตนเราจะต้องเรียนรู้มาตั้งแก่นแท้ของมันเลยบรรพบุรุษของเราครับตั้งแต่ยุคทุ่งหญ้าสวรรณามนุษย์ก็เจอสิ่งนี้มานานแล้วครับเราเป็นสัตว์สังคมเมื่ออยู่รวมกันก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคนเล็กๆครองอำนาจไว้เพื่อที่จะปกครองซึ่งกันและกันซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่มีอำนาจก็จำเป็นที่จะต้องวางตัวให้มีความยิ่งใหญ่ให้ผู้อื่นเกรงขามใครที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำมีพละกำลังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เขาก็จะมีบุคลิกของคนที่เป็นผู้ชนะนี่แหละครับอีโก้จะเริ่มถูกสร้างมาจากตรงนั้นแล้วทีนี้พอเขาเริ่มมีอีโก้หรือความมั่นใจผสมกันอยู่แน่นอนผู้ที่มีอำนาจหรือคนที่สามารถเอาชนะอีกเผ่าหนึ่งได้ก็จะเริ่มมีอีโก้เขาก็จะเริ่มไปต่อสู้กับเผ่าอื่นพอได้รับชัยชนะมาแต่พอถึงจุดหนึ่งหัวหน้าเผ่าจะเริ่มไปท้าคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าตัวเองมากจนเกินไปแล้วก็จะพ่ายแพ้นี่แหละครับคือปัญหาของอีโก้ในช่วงแรกหัวหน้าเผ่าที่สามารถนำเผ่าของตัวเองไปชนะเผ่าอื่นจะรู้สึกว่าเราเก่งเรามีอำนาจเราสามารถเอาชนะได้ปะสู้กันต่อแต่พอถึงจุดหนึ่งมั่นใจในตัวเองมากเกินไปครับก็เลยพ่ายแพ้อย่างราบคาบหากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านตำราเกี่ยวกับเรื่องของสามก๊กหรือจักรพรรดิท่านอื่นๆเขาจะถูกอีโก้ของตัวเองเล่นงานกันบ่อยมากจะมีผู้นำเพียงน้อยคนเท่านั้นที่จะถ่วงดุลอีโก้กับความมั่นใจของตัวเองได้อย่างสมดุลอย่างในตำราสามก๊กเองครับก็จะมีผู้นำหรืออุปราชหลายคนมากที่สามารถตั้งตนเป็นใหญ่ได้แต่พอถึงจุดหนึ่งไม่ฟังใครฟังแต่คนสนิทของตัวเองมันก็เป็นอีโก้ส่วนหนึ่งมหาอุปราชก็จะถูกสังหารอย่างง่ายดายเพราะไม่เท่าทันอีโก้ของตัวเองครับฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าในหนังสือ Ego is the Enemy จะให้เราทำความเข้าใจกับเจ้าสิ่งนี้อย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่1 The wise ผู้มีสติปัญญา The wise don't speak who speak isn't wise ผู้รู้ไม่พูดผู้พูดไม่รู้เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครคนใดคนหนึ่งพูดมากเกินไปมันจะมีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนั้นอาจกำลังถูกอีโก้เข้าครอบงำการพูดในที่นี้คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในช่วงเวลาใดก็ตามที่ใครคนนั้นไม่สามารถควบคุมปากและลิ้นของตัวเองได้นั่นหมายความว่าคนคนนั้นกำลังตกเป็นทาสของอีโก้ครับข้อนี้จะมีความคลุมเครือแต่ถ้าเราลองวิเคราะห์กันให้ดีๆมันมีความจริงและความลึกซึ้งอยู่ในตัวคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอใครก็ได้ในชีวิตที่เขาพูดไม่เคยฟังคนอื่นพูดไม่หยุดพูดเยอะพูดแต่น้ำไม่มีเนื้อและพอเขาพูดมากเกินไปจากที่เขาคิดว่าเขาจะสามารถทำให้คนอื่นประทับใจแต่เขาไม่ได้ทำให้คนอื่นประทับใจเลยครับนอกจากตัวเขาเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ที่มีอีโก้จะพูดเยอะและไม่ค่อยฟังใครข้อนี้อันตรายมากผมจะให้คุณผู้ฟังลองกลับมาทบทวนเป็นเช็คลิสต์ข้อแรกของตัวเองเลยเวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเราอยากให้คนยอมรับเรามากเกินไปหรือไม่จนเราอยากที่จะพูดให้ผู้อื่นประทับใจแต่มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับยิ่งเราพยายามฉายแสงของตัวเองออกมามากเท่าไหร่แสงจริงๆของเราจะยิ่งริบหรี่ลงฉะนั้นผู้มีสติปัญญา
จะไม่พูดแต่ผู้ถูกปกครองด้วยอีโก้จะพูดไม่หยุดและผู้ที่พูดเยอะคือผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยนี่คือกฎข้อที่1ครับสำหรับบทบัญญัติของ Ego is the enemy ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พบกับแบรนด์ Quality ครับต้องบอกก่อนว่าวิถีชีวิตของผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมากแล้วงานที่ผมทำก็ต้องใช้พลังงานสมองหนักพอสมควรการทำพอดแคสต์จับใจความเอาบทเรียนสำคัญมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นการใช้พลังงานสมองที่หนักมากครับและประจวบเหมาะครับที่ก่อนหน้านี้แบรนด์ Quality ติดต่อเข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเพื่อคนไทยโดยเฉพาะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO Founder ของเขาครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ควรค่าแก่การเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านและการที่เราจะรับสปอนเซอร์เข้ามาเราจะต้องรู้ปณิธานของเขาเราจะต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเขา Why หรือปณิธานของ Quality ครับเขาจะต้องการส่งเสริมพัฒนาการให้คนไทยเขาต้องการดูแลสมองให้กับคนไทยและเมื่อผมได้ไปศึกษากระบวนการผลิตของเขาการผลิตของเขาใส่ใจทุกขั้นตอนวัตถุดิบทั้งหมดจะต้องเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุดฉะนั้นนี่จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังครับและหากคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ clarity.asia/the-library กฎข้อที่2 big person or big action หากให้ผมเลือกข้อที่สำคัญที่สุดผมจะเลือกข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองคิดตาม big person or big action การเป็นคนสำคัญกับการทำในสิ่งที่สำคัญก่อนอื่นครับอีโก้กับความมั่นใจมีความแตกต่างกันอยู่อีโก้คือการปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญได้รับการยอมรับมีอำนาจมีบารมีเหนือผู้อื่นนี่คือเจ้าอีโก้ความมั่นใจเกิดจากการปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่สำคัญโดยไม่สนว่าผลตอบแทนนั้นจะสมเหตุสมผลหรือไม่แต่หากการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องมีคุณธรรมและเป็นสิ่งที่สำคัญความมั่นใจจะผุดขึ้นมานี่คือความแตกต่างระหว่างอีโก้กับความมั่นใจครับทีนี้ครับความปรารถนาที่เรามีอยู่ในตอนนี้เราอยากเป็นคนสำคัญหรือเราอยากทำสิ่งสำคัญข้อนี้ลึกซึ้งมากผมจะมีเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับมาเล่าให้คุณผู้ฟังครั้งหนึ่งจอห์นบอยครับนักบินผู้สามารถพิชิตศัตรูได้ภายใน40วินาทีไม่ว่าจอห์นบอยจะไปบินพิชิตข้าศึกอย่างไรก็ตามเขาสามารถเอาชนะทุกคนได้เลยภายในระยะเวลา40วินาทีครับนี่คือความสามารถของจอห์นบอยท่านนี้แต่จุดเด่นที่ยิ่งใหญ่กว่าของอดีตนักบินท่านนี้ก็คือเขาไม่เคยเป่าประกาศเลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งขนาดไหนเขาไม่เคยเป่าประกาศแต่ด้วยความที่เขาไม่เคยเป่าประกาศเนี่ยแหละครับทำให้เขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นเท่ากับคนอื่นๆถึงแม้คนอื่นๆจะไม่ได้เก่งเท่าเขาก็ตามทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นเขาลางบางอย่างกับเรื่องนี้แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งครับจอห์นบอยก็ได้เป็นครูไปสอนลูกศิษย์เกี่ยวกับเรื่องของการบินนะครับเป็นนายทหารที่เป็นนักบินนั่นเองครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์มาถามจอห์นบอยเขากำลังเจอปัญหาบางอย่างลูกศิษย์ท่านนั้นปรึกษากับจอห์นบอยว่าคุณครูครับตอนนี้ผมกำลังเจอปัญหาอยู่ในชีวิตผมกำลังเจอทางแยกที่ใหญ่มากเลยทางแยกแต่ละทางถ้าผมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมอาจจะต้องเสียสิ่งหนึ่งไปจอห์นบอยเมื่อฟังคร่าวๆครับผมจะเล่าว่าลูกศิษย์คนนี้ไปเจออะไรบ้างลูกศิษย์คนนี้ครับอยู่ในระบบราชการเป็นนายทหารของสหรัฐอเมริกาลูกศิษย์ท่านนี้ต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกตำแหน่งหรือจะเลือกทำในสิ่งที่สำคัญหากเขาเลือกตำแหน่งเขาอาจจะเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบหากเขาเลือกทำสิ่งสำคัญเขาอาจจะไม่ได้ตำแหน่งแต่เขายังได้ทำสิ่งที่เป็นเกียรติยศของประเทศชาติอยู่ลูกศิษย์เลือกไม่ถูกครับแต่สิ่งที่จอห์นบอยแนะนำมาน่าสนใจมากตอนนั้นจอห์นบอยถามลูกศิษย์ว่าระหว่างเป็นคนสำคัญกับทำสิ่งสำคัญท่านจะเลือกอะไร to be or to do which way you will go จอห์นบอยบอกลูกศิษย์แบบนี้ครับเมื่อถึงจุดหนึ่งเธอจะเจอทางเลือกในชีวิตพวกเราทุกคนล้วนเจอทางเลือกแต่ทางเลือกแรกเธออาจจะต้องอยากเป็นคนสำคัญเธออยากจะได้อำนาจเธออยากจะได้รับการยอมรับหากเธอเลือกทางนี้จะมีอำนาจจะมีตำแหน่งมีชื่อเสียงรอเธออยู่แต่ถ้าเธอเลือกทางนี้เธออาจจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ขัดกับค่านิยมหรือขัดกับคุณธรรมของตัวเองแต่เธอก็จะยังได้ผลตอบแทนอยู่กับทางเลือกที่2เธอเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางของคุณธรรมเธอจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้อิทธิพลมืดเข้ามาครอบงำหากเธอเลือกทางนี้เธอจะมีความสุขกับสิ่งที่ท
แต่เธออาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนอาจจะไม่ได้รับชื่อเสียงหรืออำนาจอะไรเลยแต่เธอแค่จะได้ทำในสิ่งที่เป็นเกียรติยศเธอจะได้ทำในสิ่งที่เธอเคยกล่าวปฏิญาณไว้ในวันที่เข้ามาในกองทัพเธอจะเลือกเส้นทางไหน to be or to do นี่คือเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากครับจากหนังสือ Ego is the Enemy เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณผู้ฟังจะเจอทางแยกในชีวิตซึ่งทางแยกนั้นเราไม่รู้เลยว่าแต่ละทางผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรระหว่างการเป็นคนสำคัญกับการทำในสิ่งที่สำคัญในตำราสามก๊กครับเขาเคยได้สอนเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วความดีกับความก้าวหน้าอาจจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ท่านต้องเลือกเพราะถ้าท่านไม่เลือกท่านก็จะไม่ได้ไปไหนเลยนี่แหละครับคือความท้าทายในการมีชีวิตฉะนั้นผมจะถามคำถามกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งท่านอยากเป็นคนสำคัญหรืออยากทำในสิ่งที่สำคัญนี่คือบทเรียนข้อที่2ครับต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่3 become a student จงเป็นนักเรียนอยู่เสมอวิธีการที่จะผ่อนอีโก้ของเราลงได้มากที่สุดคือการเป็นนักเรียนรู้ครับเมื่อใดก็ตามที่เราเลือกที่จะเรียนรู้มันหมายความว่าเรากำลังถ่อมตัวกับความไม่รู้ของตัวเองในขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังเรียนรู้อยู่ครับท่านกำลังเอาชนะอีโก้ของตัวเองอยู่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเมื่อใดก็ตามเมื่อเราสำเร็จแล้วเราหยุดเรียนรู้เท่านั้นแหละเราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังเราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังทันทีเมื่อวันหนึ่งคนบางคนประสบความสำเร็จเขาก็เลือกที่จะพอใจอยู่กับความสำเร็จนั้นโดยที่ไม่ได้พัฒนาหรือทำให้ตัวเองก้าวหน้าขึ้นเลยอีกไม่นานเขาก็จะไม่ต่างจากดาบซามูไรที่ครั้งหนึ่งถูกเคาะมาอย่างดีมีลับคมสามารถพิชิตข้าศึกได้แต่เมื่อไม่ได้ถูกใช้งานนานๆดาบนั้นก็เริ่มบิ่นสนิมก็เริ่มกัดกินนี่ก็ไม่ต่างจากความคิดของมนุษย์เลยฉะนั้นครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกเอาไว้ว่าเจ้าอีโก้มันไม่มีทางที่จะทำให้หายไปเลยจากมนุษย์ไม่มีทางอีโก้จะเป็นเปรียบเสมือนฝุ่นที่คอยมาเกาะตัวเราอยู่เสมอเราก็จำเป็นจะต้องคอยปัดอยู่ตลอดเวลาเมื่อใดก็ตามที่เราลืมปัดแล้วปล่อยให้เวลาผ่านล่วงเลยไปฝุ่นก็จะเริ่มมาเกาะตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนี่คือความสำคัญของการเป็น student ครับฉะนั้นครับเมื่อทุกๆครั้งเวลาเรากำลังเรียนรู้เรากำลังปัดฝุ่นผงแห่งอีโก้ออกไปจากชีวิตก็ว่าได้ครับนี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4 don't be passionate อย่าลุ่มหลงกับการกระทำและความฝันมากจนเกินไปครับอย่ามุทะลุมากเกินไปนั่นเองเรามีความฝันทุกคนครับเราอาจจะได้ยินคำว่า passion go with the flow with passion สิ่งนี้อันตรายมากคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าจริงๆแล้วการลุ่มหลงกับ passion มากจนเกินไปมันอาจจะไม่ดีแล้วเจ้าตัวการนั้นก็คืออีโก้นี่เองหลายครั้งที่เรามีแพชชั่นและคิดว่าสิ่งที่เราทำต่อจากนี้มันจะต้องดีมันจะต้องเลิศเลยสมมตินะครับผมมีธุรกิจผมเชื่อว่าผมรักธุรกิจนี้ผมทำธุรกิจนี้ด้วยใจรักจริงๆแต่ผมไม่เคยสนใจเลยว่าผู้คนจะต้องการเจ้าธุรกิจของผมหรือเปล่าผมก็เลยลุ่มหลงไปกับแพชชั่นของตัวเองผมขยันผมเริ่มสร้างธุรกิจขึ้นมาแต่เผอิญครับไม่มีลูกค้าผมจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับถ้ามันเป็นแบบนั้นเจ้าสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอีโก้หากเราจะทำอะไรก็ตามแล้วเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้สนใจคุณค่าหรือผลประโยชน์แก่ผู้อื่นเลยเราจะลุ่มหลงกับแพชชั่นของตัวเองเพียงผู้เดียวมุมมองในชีวิตของเราจะคับแคบและมันจะกลายเป็นหายนะที่ตามมาในท้ายที่สุดถามว่าต้นเหตุคืออะไรอีโก้นั่นเองครับฉะนั้นเมื่อท่านมีความฝันเมื่อท่านมีแพชชั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องลุ่มหลงวางแผนคิดให้รอบคอบความสำเร็จของเราเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่ในตัวครับฉะนั้นผมจะนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามให้กับทุกท่านการทำศึกในชีวิตก็ไม่ต่างจากการทำศึกสงครามอันยิ่งใหญ่แม่ทัพจะไปรบโดยไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้หากแม่ทัพมุทะลุมากเกินไปเขาจะถูกจับหรือหากแม่ทัพไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีเขาก็จะพาขุนศึกและราษฎรไปเจอกับหายนะแม่ทัพจะต้องมีแผนการอย่าได้มุทะลุจนเกินไปนี่คือกฎข้อที่4 don't be passionate อย่าลุ่มหลงครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5 the canvas strategy กลยุทธ์ผืนผ้าใบข้อนี้ผมมีโอกาสได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าหลายครั้งเมื่อเราปล่อยให้ผู้อื่นได้เฉิดฉายตัวเราต่างหากที่มีความเด่นขึ้นมาในตัวเองตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกเอาไว้ว่าจงเปิดทางให้ผู้อื่นได้สร้างสรรค์ศาสตร์สีจงลืมเกียรติยศและไปช่วยเหลือผู้อื่นซะ
นี่คือกลยุทธ์ผืนผ้าใบครับผมจะเปรียบเทียบให้ง่ายๆสมมติคุณผู้ฟังเป็นผืนผ้าใบแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาสาดสีมาคิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็วาดลวดลายลงบนผืนผ้าใบนั้นซะเราจะเป็นผู้ชี้ทางให้คนอื่นก็ว่าได้ครับเมื่อเราเป็นผืนผ้าใบเราจะทำให้ผู้อื่นเห็นความคิดสร้างสรรค์ในตัวเองได้ดึงศักยภาพในตัวเองออกมามันสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับความเป็นผู้นำได้ครับหากผู้นำมีอยู่5ระดับจากตำราของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ผู้นำระดับที่สูงที่สุดคือผู้นำที่สามารถสร้างผู้นำและดึงศักยภาพของคนรอบตัวออกมานั่นแหละครับคือผู้นำระดับที่สูงที่สุดมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงหากท่านอยากจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตท่านจะต้องทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีกับตัวเองและรู้ถึงศักยภาพของตัวเองท่านจะต้องสร้างคนขึ้นมานั่นแหละครับคือจุดสูงสุดของการมีชีวิตอย่างผู้ชนะนี่คือกลยุทธ์ผืนผ้าใบฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับเกียรติยศสูงสุดในชีวิตคือการสร้างคนนั่นเอง forget your false honor and praised author ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่6 The danger of early pride อันตรายจากความทะนงตัวก่อนเวลาอันสมควรสาเหตุที่ทำให้ความสำเร็จน่ากลัวเพราะสิ่งนี้ครับเวลาเราประสบความสำเร็จเราจะคิดว่าวิธีการและความรู้ที่เรามีสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จต่อได้สิ่งที่มันจะตามมาก็คือความทะนงตัวนั่นเองความทะนงตัวกับความถ่อมตัวแตกต่างเป็นขั้วตรงข้ามกันความทะนงตัวคือการที่บอกว่าเราเก่งแล้วเราเหนือกว่าผู้อื่นแต่ความถ่อมตัวคือการที่ยอมรับว่าเราอาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุดเราเคารพในความเก่งของตัวเองแต่ก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราจะต้องไปเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่านี่คือความถ่อมตัวคุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วครับแต่หลายครั้งความสำเร็จทำให้คนทะนงตัวมากจนเกินไปแล้วพอเกิดความทะนงตัวขึ้นคนคนนั้นก็จะเริ่มไม่ฟังใครความสัมพันธ์ที่เขาเคยสนิทด้วยเขาจะเริ่มสงสัยแล้วว่าคนนี้เวลามาแนะนำหรือมาติเตียนเราเขาไม่ได้หวังดีกับเรานี่คือความทะนงตัวครับซึ่งอันตรายมากฉะนั้นหากให้ผมสรุปข้อนี้สั้นๆเมื่อท่านประสบความสำเร็จอย่าทะนงตัวแต่จงถ่อมตัวเพราะเมื่อท่านถ่อมตัวผู้คนจะเริ่มเชื่อถือท่านจะเริ่มเห็นคุณธรรมในตัวท่านความถ่อมตัวเท่านั้นที่จะเป็นอาวุธที่จะเอามาต่อกรกับความทะนงตัวครับผมจะอ่านโค้ดนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับ A proud is always looking down on things and people. As long as you are looking down, you won't see above. เมื่อใดก็ตามที่ท่านภูมิใจกับความทะนงตัวมากเกินไปท่านจะเริ่มดูถูกคนที่อยู่ต่ำกว่าท่านและเมื่อท่านดูแต่คนที่อยู่ต่ำกว่าท่านท่านก็จะไม่มีทางเห็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าท่านเลยนี่คือความเป็นจริงของความทะนงตัวครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่7สำหรับบทเรียนนี้ครับ For everything that comes next, ego is the enemy สำหรับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อีโก้คือศัตรูที่ทัดเทียมที่สุดสำหรับมนุษย์ครับนี่เป็นบทเรียนที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังครับหลังจากนี้ท่านเจอความสำเร็จหรือไม่ก็เจอความล้มเหลวแน่ๆแต่ความล้มเหลวผมเชื่อว่าทุกท่านพร้อมที่จะรับมืออยู่แล้วแต่ความสำเร็จบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำและแน่นอนครับโรงเรียนไม่สามารถสอนเราได้เลยเราจะต้องเจอกับประสบการณ์จริงๆรวมถึงคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังได้ค้นพบความจริงในธรรมชาติของมนุษย์หลังจากนี้ครับระวังสิ่งนี้ให้ดีอย่าให้มันเป็นศัตรูหากมันอยู่ในตัวเรามันย่อมมีเหตุผลบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่เท่าทันมันจะกลายเป็นคนที่มาบงการชีวิตเราแทนนี่แหละครับคือวัตถุประสงค์ที่เราได้มานั่งเรียนรู้ด้วยกันแต่ส่วนหนึ่งที่ผมเจอก็คือเจ้าอีโก้มาจากความคิดของเราความคิดอยู่ในตัวเราความคิดสามารถเป็นนายหรือเป็นทาสของเราก็ได้ฉะนั้นแล้วเมื่ออีโก้อยู่ในความคิดอีโก้อาจจะไม่ใช่ศัตรูของเราอาจจะเป็นเราต่างหากที่เป็นศัตรูในตัวเองครับนี่เป็นบทเรียนของตัวคุณคือศัตรูนั่นเองเป็นที่มาที่ไปของชื่อหนังสือเล่มนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่มีความลึกซึ้งครับผมอาจจะบอกได้ว่าอ่านรอบเดียวอาจจะไม่พอครับเพราะเรายังอาจไม่สามารถเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับเจ้าอีโก้ได้และท้ายที่สุดนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากตำรา Ego is the Enemy ครบถ้วนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระพวกเราครับเชื่อมั่นอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงานในพาร์ทตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์อีโก้ครับเราจะมาต่อจากพาร์ทที่แล้วครับ
Ego is the enemy หากเราไม่ดูแลเจ้าสิ่งนี้ให้ดีสิ่งนี้จะกลายเป็นศัตรูของเรา Ego หรือการยึดถือในตัวเองหากเราต้องการเอาชนะศัตรูตัวนี้เราต้องรู้อะไรบ้างในพาร์ทที่2นี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวหากเราทำความเข้าใจศัตรูหรือเพื่อนคนนี้อย่างลึกซึ้งเราจะไม่กลายเป็นทาสเราจะเป็นนายเหนือความคิดเหนืออารมณ์ของตัวเองฉะนั้นในพาร์ทสุดท้ายนี้ครับเราจะมาปิดฉากบทเรียนจากศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรากันบทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทที่2นี้ครับเราจะมาปิดฉากเจ้าศัตรูตัวนี้กัน Ego หากคุณผู้ฟังได้เรียนรู้บทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy ในพาร์ทที่แล้วทุกท่านจะเข้าใจเลยว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรทำไมธรรมชาติถึงสร้างให้มนุษย์มีความยึดถือในตัวเองเราอาจจะเรียกว่า Ego เป็นความมั่นใจก็ได้แต่ถ้า Ego ที่สูงเกินไปมันอาจจะทำลายเราได้เช่นกันความแตกต่างระหว่างความมั่นใจกับ Ego มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันครับฉะนั้นในพาร์ทที่2เราจะมาเรียนรู้ถึงกระบวนการลงมือทำ take action นั่นเองคุณไรอันฮอลิเดย์ครับต้องบอกก่อนว่าเขาเขียนหนังสือเรื่องราวของปรัชญาสโตอิกไว้ลึกซึ้งมากซึ่งปรัชญาสโตอิกก็จะให้ความสำคัญกับเจ้าอีโก้ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราควบคุมหรือเท่าทันสิ่งนี้ไม่ได้ความสำเร็จนั้นจะกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงเราได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่ครั้งหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากเลยเขามีชื่อเสียงเขาเริ่มมีอำนาจแต่พอเขาไปอยู่จุดที่สูงกว่าที่เขาเคยเป็นเขากลับไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้นานเขาร่วงลงมาได้อย่างรวดเร็วเป็นดาวตกฟ้าจะว่าอย่างนั้นก็ได้ซึ่งสาเหตุหลักก็คือเจ้าอีโก้นี่แหละครับเมื่อเรามีอีโก้มากเกินไปเราจะไม่ฟังใครเราจะคิดว่าผลลัพธ์มาจากกระบวนการคิดของเราเพียงคนเดียวแต่แท้จริงแล้วทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่นนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญของการรู้เท่าทันอีโก้ซึ่งในพาร์ทนี้ผมจะได้สรุปบทเรียนออกมาเป็น2เฟสนะครับเฟสส่วนนี้จะเป็น success กับ failure ในพาร์ทที่2นี้ผมจะพูดถึงทั้ง2ส่วนนะครับ success กับ failure ความสำเร็จและความล้มเหลว2สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลาถึงแม้เราจะปรารถนาความสำเร็จในชีวิตแต่บางครั้งความล้มเหลวก็จะมาแทนที่ครับฉะนั้นเราจะมาอยู่เฟสนี้กัน success ความสำเร็จจงระวังความสำเร็จเพราะอีโก้จะทำให้ความสำเร็จของเราอายุสั้นลงครับนี่คือสิ่งที่คุณไรอันฮอลิเดย์ได้เขียนไว้ในหนังสือความสำเร็จของเรามันจะมีอายุอยู่อายุจะยืนหรือจะไม่ยั่งยืนขึ้นอยู่กับตัวเราครับหากเราประสบความสำเร็จแล้วเราเชื่อว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วเราเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรต่อความสำเร็จนั้นจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆครับฉะนั้นมาดูกันว่าคุณไรอันฮอลิเดย์ได้ให้บทเรียนอะไรบ้างกฎข้อที่1ของความสำเร็จ always stay a student จงเป็นนักเรียนรู้อยู่เสมอผมอาจจะบอกสำหรับกฎข้อนี้ว่าเมื่อท่านประสบความสำเร็จทำยังไงก็ได้อย่าหยุดเรียนรู้เด็ดขาดครับหาความรู้เพิ่มในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปบรรยายเรื่องของการทำพอดแคสต์นะในรายการ Let Talks จะมีอยู่บทเรียนหนึ่งที่ผมให้กับผู้เข้าเรียนเมื่อท่านประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งอย่าหยุดเรียนรู้ assume formlessness จงทำตัวเป็นดั่งน้ำเพราะความรู้ที่ท่านสามารถเอามาใช้แล้วเกิดผลสำเร็จก็ไม่แน่ว่าความรู้นั้นอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังถ้าท่านจะต้องการต่อยอดตัวเองไปให้ไกลกว่าเดิมฉะนั้นกฎข้อนี้จึงเป็นกฎที่สำคัญมากและท่านจำเป็นต้องใช้ตลอดชีวิตมันอาจจะเรียกว่าการ think again การไม่หยุดเรียนรู้การเป็น lifelong learner ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่การเรียนรู้เท่านั้นที่จะทำให้อีโก้ของเราอยู่ภายใต้การควบคุมครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราอยู่ในโลกของตัวเองนานจนเกินไปอยู่แต่ในมุมมองที่เราจะไปดูถูกความรู้ของคนอื่นโดยไม่รู้ตัวผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตแบบนี้ครับคุณผู้ฟังลองคิดถึงใครก็ได้ที่เขาไม่ค่อยเรียนรู้สิ่งใหม่เวลาเขาทำอะไรสำเร็จเขาก็จะหยุดอยู่กับที่พอเวลาผ่านไปคนคนนั้นจะเริ่มไปดูถูกความรู้และความเชื่อของคนอื่นสาเหตุเป็นเพราะความรู้ของเขากลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังแล้วนั่นเอง
1เลยก็คือเมื่อเราหยุดเรียนรู้ครับเราจะไปดูถูกคนอื่น2เมื่อเราหยุดเรียนรู้เราจะปล่อยให้อีโก้ของเราเกิดความลำพองใจแล้วมันก็จะขยายใหญ่ตัวขึ้นมาในตัวเองฉะนั้นข้อนี้จำเป็นครับมองข้ามไม่ได้ be a student จงเป็นนักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาข้อที่2 don't tell yourself a story อย่าเล่านิทานให้ตัวเองฟังหากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คืออย่าเล่าแต่เรื่องที่ดีให้ตัวเองฟังครับเพราะอะไรหากให้ผมเปรียบเทียบจะเป็นในแง่มุมของการบริหารความสำเร็จในชีวิตเวลามาถึงจุดหนึ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำจะไม่ค่อยอยากฟังข่าวร้ายจะอยากฟังแต่ข่าวดีข้อนี้อันตรายมากเพราะโลกใบนี้ครับมีหยินกับหยางมีเหรียญด้านที่1ก็จะมีเหรียญด้านที่2ไม่มีอะไรดีหรือแย่ไปเสียทั้งหมดบางอย่างที่เรามองว่าดีก็จะมีอีกฝากหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เลวร้ายนี่คือความจริงอย่ามองแต่แง่ดีเพียงอย่างเดียวอย่าสนใจแต่สิ่งที่เราสนใจครับสนใจในสิ่งที่มันอาจจะมีผลกับเราด้วยถึงแม้เราจะไม่อยากรับรู้ก็ตามเพราะเมื่อไรก็ตามถ้าเราไปสนใจเพียงแค่สิ่งที่เราอยากจะมองมุมมองชีวิตเราจะแคบมากแล้วเจ้าอีโก้มันจะขยายตัวออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองฉะนั้นอย่าเล่านิทานให้ตัวเองฟังความสำเร็จในตอนนี้อาจจะมีจุดผิดพลาดบางอย่างที่เรามองข้ามอยู่ก็ได้ทำให้ผมนึกถึงหลักในการบริหารองค์กรให้ประสบความสำเร็จ CEO ครับเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเขาจะไม่ค่อยอยากฟังข่าวร้ายซึ่งนั่นแหละครับอันตรายมากเวลาเกิดการขาดทุนเกิดข้อผิดพลาดในการบริหารคนหาก CEO หันหลังให้สิ่งเหล่านี้อนาคตหายนะจะบังเกิดซึ่งทั้งหมดก็เป็นเพราะอีโก้ของเขานั่นเองฉะนั้นครับในโลกนี้มีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีต้องเปิดรับครับเพราะนั่นคือความเป็นจริงอย่าได้เล่านิทานประหลาดที่โกหกตัวเองเด็ดขาดครับนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3 entitlement control and paranoid ความรู้สึกมีสิทธิ์และความอยากควบคุมนั่นคือสิ่งที่อันตรายบทข้อนี้จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เคยบอกเอาไว้ว่าแท้จริงแล้วพวกเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยเพราะโลกภายนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับแต่ในทุกวันนี้เทคโนโลยีมีมากขึ้นมนุษย์มีสิทธิในการเรียกร้องสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่เผอิญความสุขกลับลดน้อยลงประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เมื่อเรามีสิทธิเรียกร้องมากขึ้นเราจะอยากได้เพิ่มครับเพราะความปรารถนาของมนุษย์ไม่เคยพอมนุษย์ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีฉะนั้นข้อนี้ต้องระวังอีโก้จะทำให้มนุษย์คนนั้นไม่รู้จักพึงพอใจกับความปรารถนาที่ตัวเองได้ครอบครองอยู่ในโลกนี้สิ่งต่างๆภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ท่านควบคุมได้เลยเมื่อใดก็ตามที่เราไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราจะโกรธเราจะไม่พึงพอใจเราจะหงุดหงิดกับการมีชีวิตซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกเกิดขึ้นจากตัวท่านเองฉะนั้นจงระวังเรื่องนี้ให้ดีเรามีสิทธิควบคุมเพียงแค่โลกภายในของเราเท่านั้นส่วนโลกภายนอกความคิดเห็นของคนอื่นเศรษฐกิจระบบหรือแม้แต่ธรรมชาติรอบตัวเราควบคุมไม่ได้เราไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนี่คือบทเรียนจากอีโก้ครับเขาจึงบอกไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราตระหนักถึงสิ่งนี้ได้เราจะรับรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะควบคุมมันคือโลกภายในของเราความคิดคำพูดการตอบสนองทัศนคติสิ่งนี้ครับเป็นโลกภายในของเราเราควบคุมได้แต่ถ้าเราไม่ควบคุมมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้โลกภายนอกเข้ามาควบคุมเรานั่นเองนี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4 beware the disease of me ระวังโรคตัวฉันครับระวังโรคตัวฉันข้อนี้จะตรงตัวเลยเมื่อใดก็ตามที่เราคิดถึงแต่ตัวเองเวลาไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเวลาไปพูดคุยกับใครก็อยากให้ตัวเองได้พูดมากกว่านั่นแหละครับคือโรคตัวฉันเป็นโรคที่อันตรายเจ้าอีโก้นั้นจะเติบโตได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่เราคิดถึงแต่ตัวเองครับในช่วงเวลานี้ท่านต้องระวังให้ดีเมื่อใดก็ตามหากเราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวในอนาคตผลประโยชน์นั้นจะไปก่อร่างสร้างอีโก้ในตัวเราให้มันใหญ่ขึ้นมาแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นเราอาจจะรับใช้ความฝันผู้อื่นเราอาจจะเป็นผู้นำที่ทำให้คนอื่นได้ค้นเจอศักยภาพของตัวเองการกระทำแบบนั้นจะเป็นการทำให้อีโก้อยู่ภายใต้การบงการของตัวเราครับอันนี้คือโรคตัวฉันเพราะหากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆคนที่มีอีโก้สูงจะไม่ค่อยคิดถึงคนอื่นจะคิดถึงตัวเองซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวได้ซ้ำว่าเขากำลังคิดถึงตัวเองอยู่แต่ถ้าหากท่านได้รู้กฎข้อนี้แล้วเวลาจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องที่มีผลประโยชน์อย่าเพิ่งคิดถึง
ตัวฉันครับลองคิดถึงผู้อื่นก่อนผู้คนรอบตัวของเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างเราพอจะรับใช้ความฝันของใครได้บ้างเพราะถ้าหากเรารับใช้ความฝันของผู้อื่นได้เราก็จะมีอิทธิพลกับผู้อื่นและเมื่อเรามีอิทธิพลกับผู้อื่นได้เราก็คือผู้นำคนหนึ่งครับเท่านั้นเลยต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 5 ของส่วนความสำเร็จครับจงควบคุมตัวเอง maintain your sobriety ระวังอารมณ์ระวังความเลวร้ายในตัวเองจงควบคุมตัวเองให้ได้ความหมายของประโยคนี้ครับการควบคุมตัวเองสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกแต่คือตัวเราความคิดของเราคือสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากการนำคนอื่นอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเลยหากเทียบกับการนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับในตำราความเป็นผู้นำที่จะนำคนอื่นได้เขาจะต้องนำตัวเองให้ได้ก่อนความคิดการกระทำระเบียบวินัยความอดทนถ้าเรานำสิ่งนี้ในตัวเองได้ท้ายที่สุดเราก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นจงควบคุมตัวเองครับข้อนี้ตรงตัวมากเมื่อไรก็ตามที่เราละเลยปล่อยให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตมากเกินไปก็อย่าได้คาดหวังว่าชีวิตจะไปตามเส้นทางที่เราได้ปรารถนาเอาไว้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราควบคุมตัวเองเช่นความคิดเราไม่ปล่อยให้ความคิดของเราไหลไปเรื่อยเปื่อยเราเติมความรู้ใหม่ๆให้เจอความท้าทายตลอดเวลานั่นก็เป็นการควบคุมตัวเองระเบียบวินัยเมื่อใดก็ตามเมื่อเราตื่นมาแล้วทำสิ่งที่ยากก่อนทำกิจวัตรที่คนส่วนใหญ่มองว่ามันยากนั่นก็เป็นการควบคุมให้ตัวเองลงมือกระทำสิ่งที่มันมีความหมายนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการควบคุมตัวเองถึงมีความท้าทายเพราะมันจะต้องมีระเบียบวินัยและความอดทนนั่นเองครับนี่คือกฎข้อที่ 5หากท่านควบคุมตัวเองได้ท่านก็จะเป็นนายเหนืออีโก้เท่านั้นเลยครับนี่จะเป็นส่วนที่1ครับในส่วนของความสำเร็จในส่วนที่2เราจะพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวความสำเร็จหากเราเท่าทันความสำเร็จไว้แล้วเราก็จะรู้ว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จเราควรจะทำอย่างไรเพราะไม่ค่อยมีตำราไหนมาบอกว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราต้องทำอะไรบ้างในส่วนที่แล้วทุกท่านได้คำตอบไปแล้วครับในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องของความล้มเหลวแน่นอนว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังผมอยู่ทุกท่านเลยรู้แล้วว่าเมื่อเจอความล้มเหลวจะต้องรับมืออย่างไรบ้างมันอาจจะไม่ง่ายแต่ทุกท่านมีความรู้มาอยู่ก่อนแล้วในส่วนของความล้มเหลวครับคุณไรอันฮอลิเดย์ได้เรียบเรียงออกมาผมได้ตกผลึกออกมาเป็น4ข้อข้อที่1 dead time or a lifetime เวลาเป็นกับเวลาตายครับนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องสังเกตให้ดีผมจะพูดง่ายๆเลยใน1วันท่านใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรหากท่านใช้เวลาไปกับเรื่องที่มีสาระเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นสิ่งนั้นเราจะเรียกกันว่า a lifetime ครับเวลาเป็นกับช่วงเวลาใดก็ตามที่เราใช้เวลาศูนย์เปล่าอาจจะเป็นการใช้ชีวิตไปวันๆดูซีรีส์ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไรเราจะเรียกช่วงเวลานั้นว่า dead time ครับหากเราตกไปอยู่ในช่วง dead time นานเกินไปเราจะ dead จริงๆครับเพราะเราจะเจอกับความว่างเปล่าแต่ถ้าเราพาให้ตัวเองไปอยู่ในช่วง a lifetime บ่อยๆเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกท่านจะรับรู้ได้ถึงแรงผลักดันในการอยากมีชีวิตครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาจึงได้บอกเอาไว้ว่าคนส่วนใหญ่ตกอยู่ในช่วง dead time มากจนเกินไปดังนั้นขอให้ท่านพึงตระหนักอยู่เสมอว่าวินาทีที่ท่านกำลังใช้อยู่ตอนนี้เป็น day time หรือ a lifetime เป็นช่วงเวลาที่สร้างเป้าหมายสร้างความหมายแก่ชีวิตหรือเป็นช่วงเวลาอันว่างเปล่าที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรเลยลองสังเกตและตอบกับตัวเองดูครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2 effort is enough แค่พยายามก็เพียงพอแล้วข้อนี้คือ trust the process ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามต่อให้มันจะสำเร็จหรือล้มเหลวอาจจะไม่ได้สำคัญหากท่านตกผลึกได้ว่าบทเรียนที่ได้รับจากความพยายามคืออะไรข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังสือ The 48 Laws of Power Trust the Process ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจงเชื่อมั่นในกระบวนการผมจะเล่าเรื่องราวของต้นไผ่ให้คุณผู้ฟังในการที่เราจะปลูกต้นไผ่ต้นหนึ่งให้ประสบความสำเร็จในช่วงแรกเราจะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยเป็นเวลานานมากแต่ครับในช่วงแรกเราจะไม่เห็นการเติบโตของต้นไผ่เลยจนเมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอต้นไผ่มันจะค่อยๆโตขึ้นในช่วงระยะเวลาหลังๆมันจะโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบทเรียนนี้จึงส่งปรัชญาบางอย่างมาให้คนรุ่นหลังไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์ก็ใช่ว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดจะสูญเปล่าหากวันนี้คุณผู้ฟังลงมือทำตามความฝันแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ก็ใช่ว่าสิ่งที่คุณได้เริ่มลงมือทำไปแล้วจะเป็นสิ่งที่สูญเปล่าไม่เลยครับทุกอย่างมีการพัฒนาในกระบวนการของมันเองในวันที่เราออกกำลังกายวันแรกท่านจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกแต่ความคิดที่ปลอดโปร่งระเบียบวินัยที่ถูกสร้างขึ้นมา
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ได้รับการพัฒนามากขึ้นทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอฉะนั้นเพียงแค่ท่านได้พยายามลงมือทำท่านก็ได้อะไรกลับมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีผลลัพธ์อะไรได้เห็นก็ใช่ว่ามันจะสูญเปล่าครับข้อนี้ลึกซึ้ง effort is enough กฎข้อที่ 3 draw the line ขีดเส้นแบ่งตัวคุณกับเหตุการณ์ครับในข้อนี้จะเป็นข้อที่เกี่ยวโยงกับอีโก้มากเวลามนุษย์เจอความล้มเหลวโดยเฉพาะความล้มเหลวที่ใหญ่มันจะมีความตื่นตระหนกครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความตื่นตระหนกหรือไปตัดสินใจในช่วงเวลาที่ตัวเองกำลังฟุ้งซ่านหลายครั้งการกระทำต่อจากนั้นมักจะเป็นหายนะครับหลายครั้งที่ตัวผมเองไปตัดสินใจในช่วงเวลาที่หัวยุ่งเหยิงคิดอะไรไม่ออกอารมณ์เสียการตัดสินใจนั้นจะผิดพลาดเกือบทุกครั้งเลยครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังการที่เราพยายามเอาตัวเองถอยออกมาจากเหตุการณ์มันคือการบังคับและบอกอีโก้ว่าอย่าเพิ่งไปจับกับเหตุการณ์นั้นปล่อยให้ตัวเองได้ผ่อนคลายอารมณ์ก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยตัดสินใจก็ยังได้เพราะทุกปัญหาในชีวิตครับท่านมีเวลาให้แก้ไขทั้งชีวิตไม่ต้องรีบปล่อยให้ตัวเองมีช่องว่างระหว่างเหตุการณ์กับตัวคุณเองและถ้าท่านทำแบบนั้นได้ท่านจะเป็นคนที่มีสติปัญญาครับนี่คือความสำคัญของข้อที่ 3 draw the line ขีดเส้นแบ่งระหว่างตัวท่านกับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายของ ego is the enemy for everything that comes next ego is the enemy ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ขอให้ท่านพึงระลึกไว้ว่าอีโก้จะกลายเป็นศัตรูข้อนี้จะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่คล้ายกับพาร์ทที่แล้วเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวท่านก็จะประสบความสำเร็จหรือบางทีท่านก็จะต้องเจอความล้มเหลวเจอความผิดพลาดแต่ไม่ว่าอย่างไรแล้วอีโก้จะเติบโตได้ในทุกสถานการณ์ขอให้ท่านระวังสิ่งนี้ไว้ให้ดีอีโก้มีเหตุผลบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาธรรมชาติมีเหตุผลกับทุกเรื่องเพียงแค่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้รู้อย่างลึกซึ้งเท่านั้นเองหากอีโก้มันถูกสร้างมาให้อยู่ในตัวเราแล้วก็ขอให้ท่านลองใช้ประโยชน์คนที่ไร้ซึ่งอีโก้เลยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจก็ได้หรือคนที่มีอีโก้มากเกินไปก็จะอยู่ในจุดที่เกินพอดีไม่ว่าจะทำอะไรก็จะไม่ฟังคนอื่นฟังแต่หัวของตัวเองมันก็จะอันตรายไม่แพ้กันแต่ผมเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้วินาทีนี้แล้วทุกท่านรู้แล้วว่าจะรับมือกับเพื่อนสนิทคนนี้อย่างไรไม่ว่าท่านจะสลัดให้เขาไปจากชีวิตเขาก็ไม่ไปเขาก็จะอยู่กับท่านดังนั้นทำความรู้จักเขาครับดูแลเขาให้ดีเท่าทันเขาอย่าปล่อยให้เขามาบงการชีวิตของเราเพราะเรามีอำนาจเหนือจิตใจครับไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Ego is the enemy นะครับผมอาจจะบอกว่าหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้กับเจ้าอีโก้ให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับมีทั้งฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษและมันเป็นการเรียนรู้ที่คุ้มค่าแน่นอนเพราะถ้าท่านรู้เท่าทันสิ่งนี้ทุกความสำเร็จจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนทุกความล้มเหลวจะเป็นความล้มเหลวที่ท่านได้บทเรียนและเอาไปต่อยอดสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดนี่ก็เป็นบทเรียนสำหรับพาร์ทที่ 2 ของ Ego is the enemy ครับหากทุกท่านฟังมาถึงนี้ก็ขอบ Courage is calling เป็นนายเหนือโชคชะตาด้วยความกล้าหาญผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณไรอัน ฮอลลิเดย์ครับ Courage is calling ไม่ว่าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ตามหนึ่งในองค์ประกอบที่จะถูกพูดถึงสิ่งนั้นคือความกล้าหาญความกล้าหาญคือการกล้าคิดกล้าทำโดยไม่สนความหวาดกลัวเราทุกคนมีความหวาดกลัวและเราทุกคนก็มีความกล้าหาญใครก็ตามที่หวาดกลัวลังเลและสงสัยในตัวเองเขาจะไม่สามารถทำอะไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในทางตรงกันข้ามคนที่กล้าหาญคนที่กล้าลงมือทำในสิ่งที่ท้าทายโดยไม่รอให้ตัวเองพร้อมคนเหล่านี้จะเป็นคนที่เป็นผู้นำมีแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้ฉะนั้นครับคุณผู้ฟังไม่ว่าท่านจะมีความปรารถนาอะไรอยู่ความกล้าหาญคือหนึ่งในองค์ประกอบนั้นในอีพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Courage is calling เสียงเรียกร้องแห่งความกล้าหาญครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ
ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือของคุณไรอันฮอลิเดย์กันอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้เขียนอีกท่านหนึ่งที่จะอิงเรื่องราวอยู่กับปรัชญาสโตอิกหนังสือเล่มนี้มีความเป็นปรัชญาพอสมควรครับและตัวผมเองก็เป็นคนชื่นชอบในเรื่องอะไรแบบนี้ Courage is Calling ผมมีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จมันจะมีองค์ประกอบ5อย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จผมจะไม่ลงลึกไปถึง5องค์ประกอบนั้นแต่หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับความสำเร็จมันคือความกล้าหาญทีนี้เราจะมาเริ่มตรงนี้กันก่อนความกล้าหาญคืออะไรผมจะอธิบายภาพรวมให้คุณผู้ฟังเข้าใจความกล้าหาญคือการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้านำคนโดยไม่ปล่อยให้ความหวาดกลัวเข้ามาครอบงำครับหลายคนที่มีความกล้าหาญเวลาเขาไปลงมือทำอะไรแท้จริงเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าทางเลือกที่เขาเลือกจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่เขาเลือกไปแล้วแต่ใครก็ตามที่ไม่กล้าตัดสินใจปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำและฉุดรั้งตัวเองเขาจะไม่ได้ลงมือทำอะไรแต่อย่าลืมนะครับการไม่ตัดสินใจก็เป็นหนึ่งในการตัดสินใจมันคือการตัดสินใจด้วยความหวาดกลัวและหลังจากนั้นผลลัพธ์ที่คนคนนั้นจะได้เจอมักจะเป็นผลลัพธ์ที่เขาไม่ได้ปรารถนาความกล้าหาญจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับผมจะมาเริ่มต้นตรงที่ The Four Virtues of Courage ก่อนคุณไรอันฮอลิเดย์เขาพูดถึง4องค์ประกอบก่อนครับ The Four Virtues 4หลักคุณธรรมของความกล้าหาญ1คือ Courage ความกล้าหาญนั่นเอง2 Temperance การควบคุมตัวเอง3 Justice ความเท่าเทียมความยุติธรรมและ4 Wisdom สติปัญญา4สิ่งนี้จะหล่อรวมให้ตัวท่านกลายเป็นคนที่กล้าหาญครับนี่คือประเด็นที่สำคัญสำหรับส่วนแรกและคุณไรอันฮอลิเดย์ก็จะเอา4องค์ประกอบนี้ไปเขียนในหนังสือ The Discipline is Destiny ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปทำอีกพาร์ทหนึ่งซึ่ง The Four Virtues นี้ถ้าคุณจะมีความกล้าหาญขึ้นมาทันทีฉะนั้นคุณผู้ฟังครับทุกท่านมีความสำเร็จทุกท่านมีนิยามความสำเร็จอยู่แล้วและความสำเร็จนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆหากท่านอยากจะมีความกล้าหาญหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบนั้นผมจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆมาไล่เรียงไปด้วยกันครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ Courage is Calling ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับผมจะมาเริ่มที่เฟสที่1 Fear ความหวาดกลัวมนุษย์ทุกคนมีความหวาดกลัวความหวาดกลัวหากย้อนกลับไปในยุคของทุ่งหญ้าสวนาที่บรรพบุรุษของเรายังใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นความหวาดกลัวเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตรอดแต่ในทุกวันนี้ความหวาดกลัวกำลังเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งให้เราไม่กล้าลงมือทำครับเรากลัวในสิ่งที่อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเรากลัวในสิ่งที่บางทีเราคิดไปเองทั้งหมดเลยความกลัวอาจจะน่ากลัวกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงถ้าเราไม่เท่าทันเจ้าสิ่งนี้เราจะไม่มีทางเป็นนายของชีวิตเราจะเป็นทาสของชีวิตครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาเริ่มมาที่บทเรียนที่1 The Call We Fear สิ่งที่เราเรียกว่าความกลัวที่แท้จริงแล้วเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าเพื่อนคนนี้บ้างคุณไรอันฮอลิเดย์เขาเริ่มต้นไว้แบบนี้ครับในเมื่อเราทุกคนมีความกลัวสิ่งหนึ่งที่เราควรจะไปโฟกัสที่เป็นด้านตรงกันข้ามก็คือจิตวิญญาณเราทุกคนทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองเราจะมีเสียงหนึ่งที่เรามักจะเรียกกันว่าสัญชาตญาณจิตวิญญาณหรือ gut feelingนั่นคือเสียงที่เราควรจะฟังที่สุดเพราะถ้าเราไม่ฟังเสียงนั้นเราจะถูกความกลัวเข้าครอบงำครับนี่คือจุดที่สำคัญเขาได้เล่าถึงตัวอย่างของบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งโลกมาร์ติน ลูเทอร์ คิงครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการให้มนุษย์มีความเท่าเทียมทางสิทธิมนุษยชนเขาเชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เขาจะต้องการให้มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ถามว่าเขารู้ได้อย่างไรเขาเชื่อสัญชาตญาณตัวเองในตอนนั้นมาร์ติน ลูเทอร์ คิงเกิดมาเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นผู้นำในการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาเริ่มเห็นความทุกข์เขาเริ่มเห็นความไม่เท่าเทียมเขาก็เลยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการปฏิวัติสิ่งนี้ถึงแม้ในท้ายที่สุดมาร์ติน ลูเทอร์ คิงจะถูกสังหารหน้าห้องพักของตัวเองแต่สิ่งที่เขาได้พูดเอาไว้สิ่งที่เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกกลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงและไม่มีวันตายเหตุผลเป็นเพราะเขาเชื่อในจิตวิญญาณของตัวเองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้เขาจะถูกต่อต้านจากคนที่เขาไม่ชอบแต่ในเมื่อมันถูกต้องเขาก็จะต้องกล้าหาญมากพอที่จะลงมือทำฉะนั้นครับเราทุกคนมีเสียงเรียกร้องจากจิตวิญญาณเราทุกคนมีความปรารถนาภายในมาตั้งแต่กำเนิดแต่เมื่อเราโตขึ้นเจ้าความหวาดกลัวนี่แหละทำให้เราหลอกตัวเองหลอกความปรารถนาที่แท้จริงดังนั้นจงรับใช้จงเผชิญหน้ากับความเสี่ยงท้าทายกฎเกณฑ์ที่ไม่สมเหตุสมผลเผชิญหน้าในสิ่งที่ผู้อื่นหลีกหนีกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชนะเจ้าความกลัวนั่นเองทีนี้ผมจะพูดถึงหน้าตาของความกลัวผมชอบเปรียบเทียบในบริบทแบบนี้ความกลัวเปรียบเสมือนกล่องใบหนึ่งที่วางอยู่
และรอบๆก็จะมีหมอกให้คุณมองเห็นกล่องใบนั้นไม่ชัดคุณมีภารกิจเดียวก็คือคุณจะต้องไปเปิดกล่องใบนั้นแน่นอนกล่องใบนั้นคุณรู้แล้วว่ามันดูน่ากลัวมากเลยถ้าจะไปเปิดคุณจะต้องท้าทายตัวเองมากแต่ถ้าคุณตัดสินใจไปเปิดกล่องใบนั้นเมื่อเปิดออกมาข้างในมันจะมีแต่ความว่างเปล่านั่นคือหลักการทำงานของความกลัวครับความกลัวที่แท้จริงมันน่ากลัวกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆซะอีกดังนั้นคนที่จะเอาชนะความกลัวได้หรือไม่ได้ก็ไม่ใช่คนอื่นหรือเหตุการณ์ภายนอกครับตัวท่านเองนี่คือกฎข้อที่1 The Call with Fear ข้อที่2 Defeat Fear with Logic ความรู้คือเครื่องมือต่อกรกับความกลัวได้ดีที่สุดครับข้อนี้ตรงตัวเวลาคุณผู้ฟังกลัวอะไรก็ตามวิธีแรกเริ่มที่คุณจะบีทหรือเอาชนะมันได้คือความรู้ที่คุณมีหลายครั้งที่เราล้มเหลวหลายครั้งที่เราไม่ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งไม่ใช่ว่าคุณผู้ฟังไม่มีพรสวรรค์เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้มีความรู้ในสิ่งนั้นมากพอนั่นเองในช่วงแรกเริ่มที่ผมอยากจะบริหารธุรกิจให้ประสบความสำเร็จผมก็กลัวครับผมกลัวมากด้วยเพราะผมไม่ได้มีความรู้ในการวางระบบหรือการบริหารคนเลยผมจำได้ว่าตอนนั้นผมไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นผู้นำและการวางระบบในธุรกิจเมื่ออ่านหนังสือจบเมื่อมีความรู้มากขึ้นความกลัวมันจะหายไปด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงฉะนั้นครับตอนนี้หากท่านกำลังกลัวอะไรอยู่มันกำลังเป็นสัญญาณบอกว่าท่านแค่ยังมีความรู้ไม่ถึงจุดที่เหมาะสมเท่านั้นเองเมื่อหาความรู้เพิ่มความกลัวมันจะสลายไปเลยนี่คือกฎข้อที่2กฎข้อที่3 They are always more before they are counted ความหวาดกลัวจะยิ่งใหญ่กว่าที่มันเป็นจนกว่าคุณจะเผชิญหน้าผมจะให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงผมว่าทุกคนจะต้องเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เวลาเรากลัวอะไรก็ตามกลัวถูกดุในการทำงานกลัวที่จะต้องไปเจอใครบางคนเจ้าช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดมักจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่เราจะไปเผชิญหน้ากับความกลัวจริงๆแต่พอเราไปเจอคนหรือไปเจอสิ่งที่เราไม่อยากเจอเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้กลัวเหมือนในตอนแรกประสบการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ผมจะขึ้นเป็นวิทยากรบรรยายผมไม่เคยไม่กลัวการพูดในที่สาธารณะเลยแต่ผมจำได้ว่าทุกๆครั้งเวลาจะพูดโดยเฉพาะงานที่สำคัญช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดคือช่วงก่อนขึ้นเวที10 นาทีครับตอนขึ้นเวทีมันจะไม่น่ากลัวแล้วมันจะโฟลว์ไปเองฉะนั้นหลายครั้งสิ่งที่ท่านกำลังกลัวอยู่เมื่อท่านไปเผชิญหน้ามันจะหายไปเลยผมนึกถึงโค้ดหนึ่งหรือประโยคนึงที่ผมเคยได้เจอนะครับหากคุณกลัวการวาดรูปวิธีที่คุณจะทำให้ตัวเองหายกลัวคือการลงมือวาดเท่านั้นเลยครับนี่คือกฎข้อที่3ข้อที่4 Don't fear decision อย่าผัดผ่อนการตัดสินใจในเรื่องสำคัญในทุกตำราความสำเร็จจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจให้ตัวเองถ้าคุณไม่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตคุณจะไม่มีทางเป็นนายเหนือชีวิตได้เลยคุณจะกลายเป็นทาสของชีวิตและเมื่อเราไม่ตัดสินใจอีกไม่นานจะมีใครบางคนหรือบางเหตุการณ์มาตัดสินใจให้คุณและหลายครั้งเราจะไม่พอใจกับผลลัพธ์เหล่านั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดเราต้องเป็นคนตัดสินใจครับการตัดสินใจพูดเหมือนง่ายแต่ทำยากโดยเฉพาะถึงจุดที่เป็นทางแยกที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตหลายครั้งคุณจะมีทางแยกที่ยิ่งใหญ่อยู่2ทาง 1. การเป็นคนสำคัญกับ 2. การทำในสิ่งที่สำคัญหากคุณเลือกการเป็นคนสำคัญคุณจะได้ชื่อเสียงคุณจะได้อำนาจคุณจะได้ฐานะมาด้วยแต่คุณอาจจะต้องทำในสิ่งที่ขัดกับค่านิยมของตัวเองแต่ถ้าคุณเลือกทางเลือกที่2ทำในสิ่งที่สำคัญคุณจะไม่ได้ชื่อเสียงคุณจะไม่ได้ทรัพย์สินคุณจะไม่ได้อำนาจอะไรเลยแต่คุณได้ทำในสิ่งที่มีความหมายและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเลือกยากมากครับ2เส้นทางนี้บางทีความก้าวหน้ากับคุณธรรมอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันแต่คุณต้องเลือกคุณเลือกทางไหนผมว่านี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ท้าทายที่สุดในการตัดสินใจของชีวิตแต่คุณต้องเลือกเพราะถ้าเราไม่เลือกเราก็จะย่ำอยู่กับที่ครับนี่คือกฎของการตัดสินใจข้อที่5 You can't put your safety first คุณจะเจอแต่ความไม่แน่นอนฉะนั้นความปลอดภัยที่คุณทวินหาคือเรื่องโกหกทั้งหมดทั้งมวลชีวิตเราไม่แน่นอนจริงครับโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตหลายครั้งเราคิดว่าชีวิตของเราจะมีความสุขจะมีความมั่นคงแล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะมีความล้มเหลวบางอย่างที่คุณไม่ต้อนรับเข้ามาอยู่ดีบางครั้งอุปสรรคและหายนะในชีวิตก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบแต่นั่นคือบทเรียนที่คุณจะต้องยอมรับถ้าคุณก้าวผ่านบทเรียนเหล่านั้นไปไม่ได้คุณจะไม่มีทางเติบโตฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับอย่าทวินหาความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตเพราะนั่นคือเรื่องโกหกชีวิตคือความไม่แน่นอนรับความเสี่ยงมองหาความเสี่ยงที่สามารถ
ทำให้เกิดผลสำเร็จในอนาคตถ้าคุณไม่กล้าแม้แต่จะแบกรับความเสี่ยงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงในทันทีทันใดนี่คือเฟสที่1การเอาชนะความกลัวครับทีนี้ผมจะพูดถึงเฟสที่2 courage ความกล้าหาญสิ่งนี้คือความกล้าหาญ courage ความกล้าหาญคือการกล้าคิดกล้าทำโดยไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมไปเสียทั้งหมดผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอใครสักคนที่เขามีความกล้าหาญมากเลยหรือตัวท่านอาจจะเป็นคนนั้นเสียเองบางทีเราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ในการตัดสินใจในแต่ละเรื่องจะเป็นอะไรแต่เรารู้แค่ว่าเราอยากจะทำเรารู้ว่ามันคือสิ่งสำคัญเราเลยเลือกที่จะทำฉะนั้นผมจะพาคุณผู้ฟังมาดูเฟสที่2 courage กฎข้อที่1 if not you then who ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบครับเวลาเราจะทำสิ่งสำคัญบางทีเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมาทำต่อจากเราเดี๋ยวก็มีคนมาจัดการเรื่องนี้ต่อจากเราคุณไรอันฮอลิเดย์เขาพูดไว้ดีมากหลายครั้งที่คุณรู้ว่าคุณมีสิ่งที่สำคัญต้องทำคุณรู้ว่ามีสิ่งที่ถูกต้องที่คุณจะต้องจัดการแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำเพราะคุณไม่กล้าลองถามตัวเองดูว่าหากสิ่งนี้คุณไม่ทำแล้วใครจะทำผมว่าเป็นประโยคที่ดีมากเลยหลายครั้งเรารู้ว่าเราต้องทำสิ่งที่สำคัญแต่เราก็คิดว่าผู้อื่นน่าจะทำแทนเราแต่เมื่อปล่อยเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครเลือกที่จะทำเลยถ้าหากท่านอยากเป็นผู้นำท่านต้องถามตัวเองด้วยประโยคนี้ถ้าท่านไม่ทำแล้วใครจะมาทำข้อที่2 start somewhere do something ทำตอนนี้ทำสิ่งที่เล็กที่สุดก่อนในข้อนี้คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าเวลาจะเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจุดที่เล็กที่สุดก่อนหากอยากจะพากองทัพไปประสบความสำเร็จเริ่มต้นเขียนแผนบนกระดาษก่อนหากอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเริ่มต้นไล่เรียงหัวข้อโมเดลธุรกิจมาก่อนบทเรียนนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมได้เจอตอนตำราพิชัยสงครามเวลาเจอปัญหาใหญ่ๆปัญหามันจะดูใหญ่มากเลยวิธีแก้ที่ดีที่สุดทำยังไงก็ได้แบ่งปัญหาออกมาให้มันเล็กๆแล้วค่อยๆแก้ไปทีละปมแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าแต่ละปมนั้นคุณจะต้องใช้วิธีการไหนแต่ถ้าเรามองปัญหาใหญ่ไปเลยมองปัญหาเป็นภาพใหญ่ไปเลยคุณจะมืด8ด้านคุณจะหาทางแก้ไม่ได้ฉะนั้นแบ่งงานออกมาให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและเดี๋ยวท่านจะหาคำตอบเจอเองครับนี่คือกฎข้อที่2สำหรับความกล้าหาญกฎข้อที่3 it's good to be difficult ความท้าทายคือสิ่งที่น่ายินดีส่วนใหญ่แล้วความกล้าหาญมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราจะต้องทำในสิ่งที่ยากสิ่งที่ท้าทายในหนังสือเล่มนี้คุณไรอันฮอลิเดย์เขาพูดถึงกลุ่มนักรบกลุ่มหนึ่งสปาร์ตันครับพอพูดถึงนักรบสปาร์ตันเราจะเห็นภาพถึงนักรบที่แข็งแกร่งไม่เกรงกลัวผู้ใดเลือกอิสรภาพมากกว่าที่จะถูกกดขี่เวลาชาวสปาร์ตันต้องการที่จะออกไปรบเขาจะเริ่มถามก่อนเลยข้าศึกอยู่ที่ไหนจะไม่มีการถามว่าข้าศึกมีจำนวนเท่าไหร่เพราะชาวสปาร์ตันกล้าหาญมากพอที่จะเอาชนะข้าศึกและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเจ้าฟิลิปที่2ต้องการที่จะเอาชนะชาวสปาร์ตันพระเจ้าฟิลิปที่2ก็ส่งจดหมายไปพระเจ้าฟิลิปที่2ก็ข่มขู่สปาร์ตันครับว่าถ้าเราเข้าไปได้เราจะไม่คุณได้ผุดได้เกิดเลยเราจะเข็นฆ่าคุณทุกคนชาวสปาร์ตันส่งกลับมาเพียงประโยคเดียวถ้า if ชาวสปาร์ตันเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเขาเชื่อว่าความท้าทายนี่แหละคือสิ่งที่จะสร้างนักรบขึ้นมาหากนักรบคนหนึ่งอยู่แต่ความสบายอยู่กับการปล่อยตัวไม่ดูแลร่างกายไม่ดูความเชี่ยวชาญในการรบอีกไม่นานเขาก็จะกลายเป็นเพียงแค่นักรบที่ไร้ประโยชน์อะไรที่มันท้าทายอะไรที่มันทำให้ชีวิตยากนั่นแหละคือสิ่งที่น่ายินดีชีวิตไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความง่ายดายแต่ถูกสร้างขึ้นจากความท้าทายนี่คือบทเรียนจากชาวสปาร์ตันครับบทเรียนข้อที่4 stand your ground choose the hard way เลือกเส้นทางที่ยากเสมอผมชอบบทเรียนหนึ่งที่เขาได้เขียนออกมาก็คือเวลาเราเจอทางเลือกยากๆในชีวิตเลือกทางที่ยากไว้ก่อนครับมันอาจจะฟังดูย้อนแย้งแต่ผมจะอธิบายแบบนี้เส้นทางที่ท้าทายเส้นทางที่ยากส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเส้นทางที่มีความเสี่ยงเป็นเส้นทางที่มีผลรางวัลตอบแทนที่สูงถ้าคุณอยากจะเป็นนายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่และต้องเป็นคนที่สร้างความกล้าหาญในชีวิตเลือกทางที่ยากเสมอครับงานไหนก็ตามหรือทางเลือกไหนก็ตามที่มันดูท้าทายมากเลยเลือกงานนั้นครับอย่าเลือกงานที่ง่ายวิถีชีวิตแบบไหนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันใช้ได้ยากมากเลยขอให้เลือกเส้นทางนั้นในตอนเช้าคุณจะมีอยู่2ทางเลือกนอนใต้ผ้าห่มบนเตียงอุ่นๆเปิดแอร์เย็นๆอากาศเย็นๆคุณจะนอนต่อกี่ชั่วโมงก็ได้กับทางเลือกที่2ตื่นเช้าก่อนพระอาทิตย์ออกไปวิ่งออกกำลังกายทำในสิ่งที่ยากตื่นมาอ่านหนังสือตื่นมาเดินท่านจะมี2ทางเลือกไหนยากกว่ากันครับนั่นแหละครับทางเลือกที่ท่านจะต้องเลือกและทางเลือกที่ยากนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกสนุกเลยแต่คุณจะได้รับผลตอบแทนบางอย่างที่คุ้มค่า
กับการลงมือกระทำนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะได้รับครับกฎข้อที่ 5 bold isn't rash ความกล้าหาญไม่ใช่ความบ้าบิ่นความมุทะลุไม่ใช่ความกล้าหาญความกล้าหาญคือการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจโดยมีการวางแผนรอบคอบแล้วไปลงมือทำนี่คือความกล้าหาญที่แท้จริงแต่ในทางตรงกันข้ามการคิดการกระทำโดยไม่มีแผนรองรับ go with the flow ไปตลอดเวลาโดยเฉพาะกับเรื่องที่สำคัญนั่นเราจะเรียกว่าความบ้าบิ่นคนที่บ้าบิ่นจะลงมือทำแบบหุนหันพลันแล่นทำแบบไม่คิดและถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตคนเหล่านั้นมักจะเจอกับอุปสรรคมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับหากท่านเป็นคนกล้าหาญท่านกล้าคิดกล้าทำแต่ก่อนที่จะลงมือกระทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขอให้มีแผนการวิสัยทัศน์ที่แจ่มชัดและยาวไกลนี่คือกฎข้อที่ 5อันนี้จะเป็นเฟสที่ 2 ในหนังสือ Courage is Calling ต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่ 3 The Heroic การเป็นฮีโร่หรือการเป็นผู้ชนะในชีวิต The Heroic คนที่จะเป็นผู้นำคนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เขาจะเป็นคนทำในสิ่งที่ยากเสมอเขาจะไม่รอให้ตัวเองทำแต่เรื่องง่ายๆท่านจะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหรือใครก็ตามเป็นนักปรัชญาเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่อยากทำหรือไม่กล้าทำฉะนั้นเรามาดูบทเรียนส่วนที่ 3 กัน The Heroic ซึ่งคำว่า Heroic ในที่นี้ผมจะแทนด้วยคำว่าผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นผู้นำที่กล้ากระทำในสิ่งที่ยากสิ่งที่คนอื่นผัดผ่อนผมจะแทนด้วยคำว่าผู้นำข้อที่ 1 make people bigger รับใช้ความปรารถนาของผู้คนนี่คือเส้นทางที่ผู้นำจะเลือกเดินครับการรับใช้ความฝันของผู้อื่นนั่นเองยิ่งคุณรับผิดชอบความฝันของคนรอบข้างมากเท่าไหร่นั่นแหละครับความเป็นผู้นำคุณมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆข้อนี้เป็นอะไรที่ยากมากหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยว่าเพียงแค่การรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันก็ยากแล้วหรือเปล่าการรับผิดชอบชีวิตตัวเองคือด่านแรกที่เราจะต้องเริ่มสร้างให้ได้แต่คนที่จะเป็นผู้นำในชีวิตเขาเริ่มมาจากการเป็นผู้นำในตัวเองก่อนและต่อจากนั้นเขามองว่าความสามารถของเขาสามารถเอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้ฉะนั้นเขาจะไม่เอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองเขาจะรับใช้ความฝันของผู้อื่นหากผู้นำแบบนี้เป็นผู้นำองค์กรผู้ตามจะเชื่อมั่นเขาผู้ตามจะรับรู้ได้ถึงแรงบันดาลใจในการเดินตามผู้นำคนนี้เพราะผู้นำรับใช้ความฝันของผู้คนนั่นคือหลักการของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ข้อที่ 2 to go back to the valley กล้าเผชิญหน้ากับความเลวร้ายนี่คือสิ่งที่ผู้นำจะเลือกกระทำบางครั้งโลกนี้ก็ไม่ได้มีแต่สิ่งที่ดีใช่ไหมครับบางครั้งท่านก็เจออุปสรรคท่านก็เจอจุดที่ต่ำสุดในชีวิตนั่นคือสิ่งที่ผู้นำชอบครับเพราะเขาเชื่อว่าจุดที่ต่ำสุดนี่แหละจะทำให้เขาเติบโตอย่างสูงมากขึ้นที่ใดมียอดเขาที่นั่นก็ย่อมมีหุบเหวลึกนี่คือความเป็นจริงหากเราหลีกหนีหุบเหวลึกเราก็จะยิ่งไปอยู่ตรงนั้นแต่ใครก็ตามที่กล้าเผชิญหน้ากับหุบเหวลึกนั้นอีกไม่นานเขาจะกลายเป็นยอดเขาที่สูงผมชอบประโยคนึงที่ผมได้เคยเจอหากต้นไม้อยากจะสูงทัดเทียมสวรรค์รากแก้วของมันต้องหยั่งไปถึงนรกนั่นคือความเป็นจริงหากอยากจะมีชีวิตที่ดีเลิศหากอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จคุณก็จะต้องรู้ก่อนความล้มเหลวที่แท้จริงคืออะไรนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหน้าครับเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ทำให้คนอ่านเนี่ยฮึกเหิมมากเลยต่อไปผมจะพูดถึงข้อที่ 3 Burn the white flag เผาธงยอมแพ้อย่าริสั่นระฆังเด็ดขาด If you want to seize the island burn the boat หากท่านอยากจะยึดเกาะจงเผาเรือผมชอบประโยคนี้จากตำราพิชัยสงครามครับหากอยากจะยึดเกาะเผาเรือทิ้งเผาซีเมนต์ให้หมดและทหารของคุณจะมีขวัญกำลังใจบางครั้งการเผาธงยอมแพ้ก็อาจเป็นเรื่องจำเป็นเพราะถ้าเรามีฟูกคอยให้ล้มอยู่ตลอดเวลาเราอาจจะทำไม่เต็มที่นั่นอาจจะเป็นความจริงในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตบางครั้งคุณต้องปิดประตูยอมแพ้แล้วก็ลงมือทำอย่างกล้าหาญเราจะสังเกตได้ว่าคนที่จนตรอกในชีวิตหลายครั้งเขาจะลุกขึ้นมาจากจุดนั้นได้เพราะเขารู้ว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมนึกถึงบทหนึ่งในตำราพิชัยสงครามที่ท่านซุนวูได้ประพันธ์เอาไว้เวลาจะเข้าตีข้าศึกอย่าทำให้เขาจนตรอกเพราะคนที่จนตรอกเขาจะหันกลับมาสู้ตายฉะนั้นคุณต้องเหลือทางหนีทีไล่ไว้ให้เขาบทเรียนนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมได้ตกผลึกบางอย่างเมื่อใดก็ตามที่เราจนตรอกเราจะลุกขึ้นมาเราจะกลายเป็นนักรบที่กล้าหาญในทันทีทันใดถ้าเราไม่มีอะไรจะเสียฉะนั้นบางครั้งท่านต้องเผาธงยอมแพ้ของตัวเองทิ้งไปเพื่อสร้างความกล้าหาญที่แท้จริงออกมาต่อไปกฎข้อที่ 4 No one is unbreakable ไม่มีใครล้มเหลวไม่เป็นครับข้อนี้ตรงตัวเมื่อท่านมีความกล้าหาญท่านตัดสินใจเลือกทำสิ่งที่ยากก็ใช่ว่าท่านจะไม่ล้มเหลว
นั่นตรงกันข้ามครับคุณจะเจอความล้มเหลวแน่ๆแต่อย่าลืมนะครับที่ใดก็ตามมีหุบเหวลึกข้างๆนั้นก็จะมียอดเขาเช่นกันท่านสามารถไต่ขึ้นไปได้เริ่มต้นจากการอยู่ในหุบเหวลึกและท่านอาจจะไปได้สูงกว่าที่ตัวท่านคิดไม่มีใครล้มเหลวไม่เป็นบางครั้งคุณจะต้องเจออุปสรรคเข้ามาถาโถมอุปสรรคเหล่านั้นจะเป็นบทเรียนที่ชีวิตมอบให้โดยที่เราไม่ได้ปรารถนาผมจำบทเรียนหนึ่งที่คุณครูของผมเคยได้สอนเอาไว้คำว่าอดทนเป็นคำที่ลึกซึ้งมากเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามคำว่าอดทนคือสิ่งที่เด็กๆทุกคนหรือตัวเราทุกคนในตอนเด็กถูกสอนเอาไว้ความอดทนเป็นสิ่งที่จำเป็นอดในสิ่งที่เราต้องการแต่ผู้อื่นไม่มอบให้ทนในสิ่งที่ผู้อื่นมอบให้แม้เราจะต้องการหรือไม่ก็ตามนี่คือคำว่าอดทนคำว่าอดทนคือสิ่งที่ลึกซึ้งมากหากเราไม่มีความอดทนไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะถอยเราก็จะท้อได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีความอดทนเราจะไม่มองว่าความล้มเหลวเป็นอุปสรรคเราจะมองว่ามันเป็นโอกาสในการได้เรียนรู้มันคือการพัฒนา growth mindset ของตัวเองฉะนั้นไม่มีใครล้มเหลวไม่เป็นอดทนอดในสิ่งที่เราปรารถนาแต่ผู้อื่นไม่มอบให้ทนในสิ่งที่ผู้อื่นมอบให้โดยที่เราไม่ได้ปรารถนาครับต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายนะครับ courage is virtue ผู้กล้าหาญคือผู้มีคุณธรรมผู้มีคุณธรรมก็ต้องกล้าหาญเช่นกันความกล้าหาญคือสิ่งที่สำคัญถ้าเราไม่มีความกล้าหาญต่อให้เราจะมีความฝันอะไรเราก็จะไม่กล้าทำเราก็จะไม่คิดเราก็จะปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรขึ้นมาเลยซึ่งอันตรายมากฉะนั้นครับท่านต้องเป็นคนกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่จิตวิญญาณของท่านบอกว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องโลกใบนี้ต้องการคนกล้าหาญโลกใบนี้ต้องการผู้นำครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมสรุปมาให้จากหนังสือ Courage is Calling นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ปลุกแรงบันดาลใจของความเป็นมนุษย์ได้ดีมากต้องขอบคุณไรอัน ฮอลิเดย์นะครับที่เขียนหนังสือเล่มนี้มาให้ผู้คนได้อ่านกันหากคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับมีแค่ฉบับภาษาอังกฤษยังไม่ได้รับการแปลไทยคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระพวกเราเชื่อมั่นอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของทุกท่านนั่นคือเหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ตรงนี้ด้วยกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านหลักปรัชญาแห่งการปกครองตนในเอพิโซดนี้ครับผมจะนำบทสรุปจากหนังสือ Discipline is Destiny ของคุณไรอัน ฮอลิเดย์มาทำเป็นพอดแคสต์ผมจะสรุปออกมาเป็นทั้ง3เฟสนะครับคนที่มีระเบียบวินัยในชีวิตคือคนที่ปกครองตนได้ตรงกันข้ามใครก็ตามที่ไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตเขาจะเป็นทาสของชีวิตและจิตใจดังนั้นแล้วใครก็ตามที่เป็นทาสของชีวิตเขาก็จะเป็นทาสในเรื่องอื่นๆด้วยนี่คือบทนิยามของระเบียบวินัยครับ Discipline จากหนังสือเล่มนี้หากคุณผู้ฟังอยากจะเป็นเจ้านายของชีวิตอยากจะเป็นผู้ปกครองตนปรัชญาจากหนังสือเล่มนี้จะมีคำตอบที่ซ่อนอยู่ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Discipline is Destiny ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้นำหนังสือเล่มนี้มาสรุปแต่หลังจากนี้ผมจะนำบทสรุปจากหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมครับแต่จะลงลึกมากขึ้นเพราะอะไรความมีระเบียบวินัยผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนเคยได้ยินคำนี้เราต้องมีระเบียบวินัยเราต้องมีความสม่ำเสมอเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยการปกครองจิตใจของตัวเองให้ได้มันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่บางครั้งศัตรูที่สู้ได้ยากที่สุดมันก็คือจิตใจของเรานี่เองร่างกายของเราจะแสวงหาความสบายจิตใจของเราจะแสวงหาความสุขแบบผิวเผินแสวงหาความขี้เกียจก็ว่าได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องเอาชนะไปทั้งชีวิตเลยคำว่า discipline หรือระเบียบวินัยจึงจะเป็นเครื่องมือที่เราทุกคนมีเราจะต้องเอาเครื่องมือนี้ไปต่อกรกับสิ่งเหล่านั้นหากพูดถึงเรื่องของระเบียบวินัยผมจะนึกถึงประโยคของคุณอิรุคิปโชเก้ครับนักวิ่งมาราธอนอันดับโลกนะครับเขาเคยได้พูดไว้ระเบียบวินัยในชีวิตเป็นของฟรีครับคุณผู้ฟังก็มีผมเองก็มีสิ่งเหล่านี้เราได้รับมาตั้งแต่กำเนิดดังนั้นแล้ว
ของฟรีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตในขณะเดียวกันใครก็ตามที่เขาไม่มีระเบียบวินัยเขาจะกลายเป็นทาสเขาจะเป็นทาสให้กับเรื่องอื่นๆเขาจะเป็นทาสกับแพชชั่นเขาจะเป็นทาสของอารมณ์และเขาก็จะกลายเป็นทาสของชีวิตไปโดยปริยายครับนี่คือคำนิยามความสำคัญของระเบียบวินัยแล้วผนวกกับที่ผมได้เรียนรู้กับคุณไรอัน ฮอลิเดย์นะครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกซึ่งปรัชญาสโตอิกจะอิงอยู่กับเรื่องของระเบียบวินัยมากผมจะแบ่งออกมาเป็นทีละเฟสนะครับผมจะสรุปออกมาเป็น2พาร์ทในเฟสที่1เราจะพูดถึงระเบียบวินัยกับโลกภายนอกครับโลกภายนอกที่ว่านี้คือร่างกายของเราคือสิ่งที่อยู่กับโลกภายนอกเราควบคุมร่างกายได้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราควบคุมไม่ได้เลยโรคภัยไข้เจ็บเราอาจจะป้องกันหรือจัดสมดุลให้ร่างกายต่อกรได้แต่วันใดวันหนึ่งมันจะมีโรคภัยถามหาอยู่ดีไม่ว่าเราจะดูแลดีขนาดไหนบางครั้งร่างกายของเราก็ส่งสัญญาณแสดงความขี้เกียจออกมาซึ่งเราควบคุมไม่ได้แต่บางครั้งเราก็ยังสามารถนำพาร่างกายของเราไปเจอกับความท้าทายได้นี่จะเป็นเฟสแรกเป็นพาร์ทแรกที่ให้คุณผู้ฟังได้มาเรียนรู้กันนะครับฉะนั้นผมจะมาเริ่มกันที่ตรงนี้ Part 1 The Exterior อิทธิพลแห่งกายครับอิทธิพลแห่งโลกภายนอกทางชีวิตคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เริ่มต้นแบบนี้ร่างกายของเราร่างกายที่คุณผู้ฟังมีอยู่มือหูสิ่งทุกอย่างที่เราจับต้องมองเห็นได้เป็นสิ่งที่เราได้รับมาตั้งแต่กำเนิดเป็นพรอันประเสริฐในการมีชีวิตถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะไม่มีทางสัมผัสความสวยงามของโลกนี้ได้แม้แต่นิดเดียวครับนั่นคือความเป็นจริงจิตวิญญาณและความคิดจะแสดงความปรารถนาที่แท้จริงออกมาส่วนร่างกายจะนำพาเจ้าจิตวิญญาณกับความคิดไปเจอกับความปรารถนานั้นนี่คือความมหัศจรรย์ของร่างกายครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์บอกว่าวิธีฝึกระเบียบวินัยในชีวิตจุดแรกเริ่มคือร่างกายนี่แหละครับเรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่1 ruling over body หากคุณอยากจะเป็นคนมีระเบียบวินัยในชีวิตจงผลักดันให้ร่างกายเผชิญกับความท้าทายเสมอครับข้อนี้จะแสดงถึงการสร้างระเบียบวินัยชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายครับชีวิตที่ประสบความสำเร็จยิ่งยากเข้าไปใหญ่ Life is suffering หลายชั่วขณะเราจะต้องเจอความเจ็บปวดไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่ชีวิตจะส่งบทเรียนความเจ็บปวดมาให้เสมอแต่ในทางตรงกันข้ามเจ้าความเจ็บปวดหากคุณพาร่างกายของตัวเองไปเผชิญกับความท้าทายเหล่านั้นมันคือหลักในการสร้างระเบียบวินัยให้กับชีวิตคุณกำลังเป็นผู้ปกครองตนนั่นเองผมจำประโยคนึงตอนที่ผมยังเป็นนักเรียนทหารอยู่นะครับเป็นประโยคที่จะถูกเตือนใจให้กับนักเรียนบ่อยมากความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานส่วนความสบายที่ยาวนานจะรอนลานความเป็นคนอันนี้คือความเป็นจริงผมอาจจะกล้าบอกได้เลยว่าในชีวิตจริงนะครับหากเราพาให้ร่างกายของเราไปอยู่กับความสบายหรือความสุขแบบผิวเผินตลอดเวลามันเหมือนจะมีความสุขใช่ไหมครับแต่เชื่อนะครับเมื่อคุณอยู่กับโมเมนต์นั้นหรืออยู่กับสภาพแวดล้อมนั้นไปเรื่อยๆร่างกายของคุณจะถดถอยความสุขของคุณก็จะถดถอยไปด้วยในทางตรงกันข้ามเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายไปทำอะไรยากๆเช่นครับออกกำลังกายคุมอาหารทำงานหนักอย่างมีความหมายสิ่งเหล่านี้ร่างกายไม่ค่อยชอบครับแต่เมื่อทำไปเรื่อยๆคุณจะรู้ได้ถึงรางวัลบางอย่างที่ชีวิตมอบให้ร่างกายเป็นสิ่งที่แปลกครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการความขี้เกียจแต่เมื่ออยู่กับความขี้เกียจนานๆเข้าก็จะรู้สึกไม่พอใจแต่ในขณะเดียวกันพอจะเอาไปเจอความท้าทายก็กลับร้องขอความขี้เกียจออกมานั่นแหละครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมร่างกายคือส่วนแรกที่ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้พาร่างกายให้ผลักดันไปเผชิญกับความท้าทายเสมอนี่คือกฎข้อที่1ของ The Exterior ข้อที่2 Attack the dawn จงเอาชนะยามเช้าให้ได้ครับเหตุผลที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขียนกฎข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าช่วงเวลาที่ต่อสู้กับตัวเองได้ยากที่สุดคือช่วงเช้าครับโดยเฉพาะหลังจากที่เพิ่งตื่นนอนหลายครั้งเราไม่สามารถต้านทานให้ตัวเองกดปุ่ม snooze นาฬิกาปลุกได้บางครั้งเราคิดว่าเราตื่นมาแล้วเราจะไปออกกำลังกายแต่เราก็พ่ายแพ้กับความขี้เกียจของตัวเองทุกวันนี้นะครับผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมเองก็ทำกับชีวิตตัวเองมาทุกๆเช้าหลังตี 5ผมจะตื่นไปวิ่งวันไหนที่ผมวิ่งไม่ได้ผมจะไปว่ายน้ำและผมกล้าบอกเลยว่าในทุกกิจวัตรใน1วันไอ้เจ้ากิจวัตรนี้แหละครับยากที่สุดตื่นเช้ามาแล้วไปออกกำลังกายโดยเฉพาะช่วงไหนที่อากาศหนาวแล้วผมต้องไปว่ายน้ำตอนเช้ามันทรมานมากครับและผมไม่เคยอยากทำเลยแต่ถ้าผมไม่ทำก็เท่ากับผมแพ้กับร่างกายของตัวเองผมพ่ายแพ้กับความขี้เกียจและผมจะเอาชนะเรื่องอื่นได้อย่างไรอันนี้เป็นปรัชญาชีวิตที่ผมปลูกฝังให้กับตัวเองซึ่งส่วนหนึ่งก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้
คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าวิธีเอาชนะร่างกายของคุณซึ่งเป็นวิธีที่เริ่มได้และท้าทายที่สุดแต่ถ้าคุณทำได้คุณจะชนะเรื่องอื่นๆยามเช้าเมื่อคุณตื่นเช้าขึ้นมาทำในสิ่งที่ยากก่อนส่วนใหญ่มันจะไม่พ้นการออกกำลังกายเรียนรู้การพัฒนาตัวเองมันจะไม่พ้นสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับการทำงานตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งทำงานพัฒนาตัวเองก่อนนั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านควรจะกระทำทีนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังว่าเมื่อทุกท่านตื่นมาตอนเช้าผมจะถามก่อนว่าตื่นกี่โมงนอนพอหรือไม่ตื่นสายหรือเปล่าพอตื่นมาแล้วก็ต้องรีบหันพลันแล่นไปทำงานหรือไม่หรือใครบางคนตื่นเช้ามาทำในสิ่งที่ยากก่อนพัฒนาตัวเองในช่วงเวลานั้นท่านเป็นคนประเภทไหนใครก็ตามที่พัฒนาตัวเองในยามเช้าได้คือคนที่ปกครองตนได้เขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยครับนี่คือกฎข้อที่2 attack the dawn กฎข้อที่3 quiet being slave อย่าตกเป็นทาสครับจงอย่าตกเป็นทาสของความขี้เกียจเด็ดขาดเพราะคุณจะเป็นทาสเรื่องอื่นๆด้วยความขี้เกียจในที่นี้เป็นสิ่งที่ร่างกายและจิตใจมักจะแสวงหาความสบายความสุขแบบผิวเผินนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่มีการตลาดหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้คนมีความสุขแบบง่ายๆมันมักจะขายดียาเสพติดเรื่องของการใช้เงินฟุ่มเฟือยเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพมันดึงดูดคนส่วนใหญ่ได้มากเลยเพราะเขาทำและเขาได้โดพามีนเขามีความสุขทันทีแต่ทุกท่านครับมันคือกับดักมันจะกลายเป็นกับดักที่ทำให้ท่านไปค้นพบกับความว่างเปล่าและความเลวร้ายในชีวิตโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่ท่านตกเป็นทาสของความขี้เกียจตกเป็นทาสของการหาข้ออ้างและการแก้ตัวท่านจะกลายเป็นทาสของชีวิตในท้ายที่สุดครับฉะนั้นแล้วข้อนี้ตรงตัวครับอย่าตกเป็นทาสความขี้เกียจโดยเด็ดขาดเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายส่งสัญญาณถึงความขี้เกียจนั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะพาร่างกายไปเจอกฎข้อที่1พาร่างกายไปเผชิญกับความท้าทาย ruling over your body นี่คือกฎข้อที่3นะครับต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่4ของ the exterior avoid the superfluous หลีกเลี่ยงที่จะลายล้อมด้วยสิ่งไม่จำเป็นครับคำว่า the exterior สำหรับพาร์ทนี้จะเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกสภาพแวดล้อมที่เราใช้ชีวิตอยู่ก็มีผลครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์นะครับด้วยความที่เขาอิงกับปรัชญาสโตอิกปรัชญาสโตอิกจะไม่ใช่ปรัชญาที่พูดถึงเรื่องของการเป็นจุดสูงสุดหรือการเป็นนิพพานการเป็นนักปราชญ์ไม่ใช่ครับปรัชญาสโตอิกพูดถึงการเป็นคนธรรมดาที่ต้องการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดจะเป็นคนธรรมดาที่เดินไปจ่ายตลาดเดินไปห้างเดินไปทำงานเหมือนคนทั่วไปเพียงแค่ว่าเป็นผู้ปกครองความคิดและจิตวิญญาณของตัวเองหนึ่งในวิธีที่จะทำให้จิตวิญญาณและร่างกายของคุณเป็นระเบียบมากที่สุดคือการหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่จำเป็นครับสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตโอ้โหผมพูดทั้งคลิปก็ไม่จบแต่ยกตัวอย่างเช่นทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นสิ่งของความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นหรือแม้แต่ประสบการณ์ต่างๆที่บางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำก็ได้เรื่องที่ไม่สำคัญนั่นเองผมจะยกตัวอย่างถึงเรื่องของการใช้เงินหลายครั้งเราหาเงินมามากเราหาเงินราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแต่เมื่อลองมาคิดดูดีๆหลายครั้งเช่นกันที่เราหาเงินมาเพื่อไปซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือหลายครั้งเราต้องยอมที่จะละทิ้งค่านิยมหรือคุณธรรมของตัวเองเพื่อที่จะทำให้คนที่เราไม่ชอบมาประทับใจเราคุณผู้ฟังพอเห็นอะไรไหมครับเมื่อใดก็ตามที่เราลายล้อมไปด้วยสิ่งฟุ่มเฟือยหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นความคิดจิตใจและชีวิตของคุณก็จะยุ่งเหยิงตามไปด้วยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมแม้แต่มหาเศรษฐีระดับโลกจึงยังเจอปัญหาเรื่องของความทุกข์แม้เขาจะมีสิ่งต่างๆรอบตัวมากมายก็ตามบางครั้งการที่เราไม่มีความสุขอาจไม่ได้หมายความว่าเรามีน้อยเกินไปบางทีมันอาจจะพลิกผันตรงกันข้ามครับเราอาจจะมีมากเกินไปเราเลยยุ่งเหยิงฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวและลึกซึ้งครับหลายครั้งเรามองข้ามข้อนี้ avoid the superfluous หลีกเลี่ยงที่จะลายล้อมด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อไปข้อที่5 sweat the small stuff ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตครับในหนังสือ Discipline is Destiny คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาเขียนไว้ดีมากเลยผมจะยกตัวอย่างถึงโค้ชบาสเกตบอลนะครับจอห์นบูเดนคุณจอห์นบูเดนครับในตอนที่เขามาคุมทีมใหม่ๆเขาไม่ได้ให้นักกีฬาของเขาไปโฟกัสว่าเราจะต้องได้แชมเปี้ยนชิพเราจะต้องเอาชนะคู่แข่งเป็นเอาชนะต่อเนื่องเป็น10เกม20เกมไม่ครับสิ่งที่โค้ชจอห์นบูเดนทำเขาไปบอกนักกีฬาของเขาว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำหลังจากนี้คือการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตู้ล็อกเกอร์ของคุณเป็นระเบียบหรือเปล่าเวลาคุณเก็บเสื้อผ้าเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์คุณได้พับเสื้อผ้าเหล่านั้นแล้วหรือยัง
การโกนหนวดการดูแลความสะอาดของตัวเองคุณใส่ใจมากแค่ไหนหนวดเคราของคุณโกนเรียบร้อยหรือไม่เพราะถ้าคุณไม่ดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองอย่างเข้มงวดคุณก็จะไปดูแลสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ได้เขาจะบอกนักกีฬาทุกครั้งว่าในทุกๆครั้งที่คุณใส่รองเท้าถุงเท้าของคุณสะอาดหรือยังเพราะถ้าถุงเท้าของคุณไม่สะอาดถุงเท้านั้นอาจจะหมักหมมเชื้อโรคและทำให้เท้าของคุณเกิดบาดแผลได้ง่ายทีนี้ถ้าเท้าคุณเกิดบาดแผลหากคุณไปเล่นบาสเกตบอลคุณก็แสดงศักยภาพไม่เต็มที่และเมื่อคุณแสดงศักยภาพไม่เต็มที่คุณจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไรและถ้าคุณเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะเป็นแชมเปี้ยนได้เลยเห็นไหมครับและสิ่งที่โค้ชจอห์นวูเดนทำครับทำให้ทีมบาสเกตบอลของเขาประสบความสำเร็จจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ถ้าคุณผู้ฟังไปเซิร์ชคำว่าจอห์นวูเดนใน Google คุณจะเจอเลยซึ่งข้อนี้มันจะเป็นเหมือนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่มันมีผลกับชีวิตมากกว่าที่เราคิดผมจะยกตัวอย่างถึงหนังสือ Make Your Bed ของนายพลวิลเลียมแมคลาเรนการเก็บที่นอนเป็นภูมิปัญญาอันล้ำค่าจากทหารตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมันเป็นการตอกย้ำจิตวิญญาณของนักรบว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตคือสิ่งที่เราจะไม่มองข้ามหากวันนี้คุณตื่นเช้ามาแล้วเก็บที่นอนได้มันก็หมายความว่าคุณทำสิ่งเล็กๆประสบความสำเร็จเป็นสิ่งแรกและเดี๋ยวเจ้าสิ่งเล็กๆนั้นมันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่านี่คือความลึกซึ้งของ Sweat the Small Stuff ครับใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีปรัชญาหนึ่งที่ผมนึกถึงเรื่องของเกือกม้าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้ในการทำศึกสงครามระหว่างประเทศเป็นเรื่องของความเป็นความตายเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลอำนาจต่อผู้คนและประชาชนแต่การรบนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเริ่มมาตั้งแต่ม้าคือสิ่งมีชีวิตที่จะนำพาให้ขนศึกไปรบกับอีกฝ่ายหากช่างตีเหล็กไม่ดูแลเกือกม้าให้ดีปล่อยให้ม้าไม่ได้ใส่เกือกแม้แต่เกือกอันเดียวก็สามารถทำให้ประเทศนั้นพ่ายแพ้ในสงครามได้หากเกือกม้าที่จะอยู่ใต้เท้าของม้านั้นหายไปแม้เพียงอันเดียวเมื่อม้าพาขุนศึกออกไปรบการแสดงศักยภาพของม้าตัวนั้นก็จะออกมาไม่เต็มที่ขุนศึกก็จะมีโอกาสแพ้และถ้าขุนศึกพ่ายแพ้กับอีกฝ่ายกองทัพก็อาจจะพ่ายแพ้ไปด้วยและถ้ากองทัพพ่ายแพ้กับอีกฝ่ายประเทศชาติก็จะล่มจมเจอกับหายนะเพราะความพ่ายแพ้ในสงครามแต่จุดเริ่มต้นทั้งหมดก็มาจากเกือกม้าที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นี่คือการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเมื่อเช้าท่านได้เก็บที่นอนหรือไม่ในทุกๆครั้งที่คุณทำงานคุณได้จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วหรือยังในทุกๆครั้งที่คุณจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพคุณได้เตรียมเสื้อผ้าในการออกไปออกกำลังกายแล้วหรือยังหากวันนี้คุณมีความฝันจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สุขภาพของคุณได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขนาดไหนครับมันคือการดูแลสิ่งเล็กๆนั่นเองต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่6 slow down to go faster ทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงครับในตอนที่ผมยังอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะมีอยู่ประโยคนึงในเรื่องของการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญจะผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ได้แต่สิ่งที่เป็นปรัชญาในการกระทำงานแบบนี้ก็คือ slow ครับทำช้าๆเพราะเมื่อคุณทำอะไรให้ช้าลงแต่ทำอย่างสม่ำเสมอเจ้าการกระทำช้าๆนั้นมันจะเกิดความชำนาญและความคล่องแคล่วและเมื่อคุณเกิดความชำนาญและความคล่องแคล่วคุณก็จะสามารถทำกิจวัตรนั้นได้อย่างลื่นไหลและอะไรก็ตามที่มันสามารถทำได้อย่างลื่นไหลนั่นแหละคือการกระทำที่รวดเร็ว slow is smooth smooth is fast ครับผมชอบประโยคนี้มากซึ่งทุกท่านสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้เลยเวลาจะทำทุกเรื่องนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆทำอย่าตื่นตระหนกเวลาเจอปัญหาค่อยๆคิดค่อยๆแก้หลายครั้งที่เรารีบพาตัวเองไปเจอปัญหาด้วยความมุทะลุและหลายครั้งเจ้าความมุทะลุนั้นทำให้เราตัดสินใจพลาดแทนที่เราจะได้เดินหน้ากลับกลายเป็นว่าเราได้เดินถอยหลังเสียเองฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ slow down to go faster ทำสิ่งต่างๆให้ช้าลงและทุกอย่างจะลื่นไหลและอะไรก็ตามที่ถูกทำได้อย่างลื่นไหลมันจะรวดเร็วเองต่อไปเป็นกฎข้อที่7 practice then practice more ฝึกฝนให้ชำนาญหลังจากนั้นเมื่อชำนาญแล้วจงฝึกแล้วก็ฝึกครับอันนี้เป็นปรัชญาที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์ได้เขียนไว้เขาได้ยกตัวอย่างถึงอดีตซามูไรท่านหนึ่งมิยาโมโตะ มุซาชิเป็นซามูไรที่ขึ้นชื่อว่าไร้พ่ายครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มิยาโมโตะ มุซาชิจะต้องไปรบกับคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกับเขามากที่สุดสิ่งที่มิยาโมโตะ มุซาชิทำเขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับเขาแค่เอาสิ่งที่เขาฝึกฝนมานานเป็นวันเป็นคืนไปต่อสู้จนมีปรัชญาหนึ่งที่มิยาโมโตะ มุซาชิบอกโชทัน
เซกิเรนฝึกฝนเช้ายันค่ำฝึกฝนเช้าจดเย็นฝึกฝนจนชำนาญและหลังจากนั้นก็ฝึกฝนอีกนี่คือสิ่งที่มิยาโมโตะมุซาชิยึดถือเป็นปรัชญาหากเขาจะฝึกอะไรให้ชำนาญเขาจะทำไปเรื่อยๆทำอยู่อย่างนั้นไม่มีวันหยุดไม่มีคำว่าดีพอเพราะสำหรับเรื่องของการรบสำหรับซามูไรนะครับการรบจะใช้แค่คำว่าดีพอไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความเป็นความตายจะมีก็แต่ดีที่สุดเท่านั้นมิยาโมโตะมุซาชิใช้เทคนิคการรบที่เขาได้ฝึกฝนมาแหละครับถึงแม้เขาจะเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีขนาดไหนจะเจอถูกล็อกเจอคู่ต่อสู้ใช้ไม้ตายพลิกแพลงขนาดไหนก็ตามแต่มิยาโมโตะมุซาชิก็สามารถเอาตัวรอดและก็กระทำกิริยาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่ายและแน่นอนครับมิยาโมโตะมุซาชิก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะซึ่งสิ่งที่เขาทำมันดูเหมือนง่ายมากตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจหากเราเกิดทันนะครับหากเราได้เห็นมิยาโมโตะมุซาชิทำการรบท่าทางกิริยาการใช้อาวุธของเขาจะไม่ได้หวือหวาอะไรเลยมันจะเป็นท่าทางที่เป็นพื้นฐานมากๆเบสิกมากๆเขาทำดูเหมือนง่ายแต่ถ้าเราลองไปทำไปฝึกสกิลทักษะแบบเขาเราจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลยแม้แต่น้อยทุกท่านลองนึกถึงซามูไรที่เราเห็นในโซเชียลครับซามูไรเวลาเขาฟันดาบเขาฟันทีเดียวแล้วต้นไผ่ขาดเลยในขณะที่คนทั่วไปฟันเท่าไหร่ก็ไม่ขาดแต่ซามูไรเหล่านั้นกลับทำดูราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากเลยมันคือปรัชญานี่ครับโชทันเซกิเรนฝึกฝนแล้วฝึกฝนอีกฝึกฝนตั้งแต่เช้าจดค่ำเมื่อชำนาญแล้วก็ต้องฝึกฝนต่อนี่คือกฎข้อที่ 7 ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 8 dress for success ดูแลรูปลักษณ์ตนให้สง่างามแน่นอนครับหากพูดถึงเรื่องของร่างกายสิ่งนี้ไม่พูดถึงไม่ได้มนุษย์เป็นสิ่งที่ตัดสินกันที่ภายนอกอยู่ตลอดเวลาและบางครั้งตัวเราก็ตัดสินตัวเองจากภายนอกครับเราส่องกระจกวันไหนที่เราแต่งตัวดีวันไหนที่เราดูแลบุคลิกท่าทางเสื้อผ้าของตัวเองดีเจ้าตัวเราเนี่ยแหละครับก็จะมั่นใจในตัวเองแต่ตรงกันข้ามในวันไหนที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมปล่อยให้ตัวเองโทรมตัวเราก็จะตัดสินว่าตัวเรามันไม่ได้เรื่องเลยตัวเราไม่มีความมั่นใจเลยแม้แต่น้อยขนาดตัวเรายังตัดสินตัวเองจากภายนอกแล้วโลกใบนี้จะไม่ตัดสินเราจากภายนอกได้อย่างไรฉะนั้นข้อนี้ครับดูแลรูปลักษณ์ของตนให้สง่างามคุณไม่จำเป็นต้องสวยหรือต้องหล่อแต่คุณจะต้องรู้กาลเทศะในการวางตนวางบุคลิกดูแลเสื้อผ้าหน้าผมเพราะมันคือการให้เกียรติสถานที่และผู้คนและถ้าคุณให้เกียรติสถานที่ก็จะให้เกียรติคุณเช่นกันผู้คนก็ไม่ต่างกันครับนี่คือกฎข้อที่ 8 กฎข้อที่ 9 manage the load แบ่งการงานแบ่งกิจการให้เป็นครับวันหนึ่งคุณผู้ฟังจะประสบความสำเร็จคุณมีความฝันคุณกล้าทำงานหนักคุณกล้าแลกหยาดเหงื่อแรงกายและน้ำตาเพื่อผลลัพธ์ความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวรับมือมันคือการแบ่งงานข้อนี้ผมเองก็เคยเจอปัญหาครับเวลาเราประสบความสำเร็จอะไรมาบางครั้งมันจะเกิดขึ้นจากการลงมือทำของเราคนเดียวแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งงานที่เราเคยประสบความสำเร็จมาเราจะทำคนเดียวไม่ได้หากเราแบ่งงานไม่เป็นเพดานความสำเร็จของเรามันจะตีบตันนี่คือเรื่องของการบริหาร the exterior ครับบริหารความสัมพันธ์บริหารความเป็นผู้นำด้วยแบ่งการงานให้เป็นอย่าเก็บทุกอย่างไว้ทำด้วยตัวคนเดียวบทนี้ทำให้ผมนึกถึงท่านคงเบ้งครับท่านคงเบ้งเป็นคนที่ฉลาดมากในเรื่องสามก๊กสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เพียงแค่ความคิดและสติปัญญาแต่จุดอ่อนของคงเบ้งมีอยู่อย่างเดียวเลยครับที่เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากในตอนนั้นท่านคงเบ้งเจอปัญหาท่านคงเบ้งไม่ได้แบ่งงานให้คนอื่นเท่าที่ควรเวลาท่านคงเบ้งครับจะขบคิดงานจะทำการไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆหรือสิ่งใหญ่ๆเขาจะเอามาเก็บไว้ทำคนเดียวหมดเลยเขาไม่ได้แบ่งงานจนท้ายที่สุดการที่เขาหมกมุ่นอยู่กับงานมากเกินไปมันกลับไปทำลายสุขภาพของเขาครับหลังจากนั้นคงเบ้งก็เจอกับสุขภาพเจอปัญหาทางกายเจอปัญหาทางใจทางกิจการบ้านเมืองจนท้ายที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับสุขภาพของตัวเองนี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของท่านคงเบ้งก็ว่าได้ครับเมื่อวันหนึ่งคุณจะมีความสำเร็จคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งความสำเร็จนั้นให้คนอื่นได้ช่วยทำครับอย่าเก็บทุกอย่างไว้ทำคนเดียวต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่ 10 Sleep is an act of character นอนให้ดีอยู่เสมอครับแน่นอนหากพูดถึงเรื่องของร่างกายการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากข้อนี้ผมจะพูดสั้นๆเลยการนอนคือกิจวัตรที่มารดาธรรมชาติมอบมาให้กับเรามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ productive มากมีประสิทธิภาพมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆนานามาก
แต่เราจำเป็นต้องใช้เวลา8ชั่วโมงใน1วันไปกับการเป็นอัมพาตนั่นคือกลไกของพวกเราจำเป็นต้องพักผ่อนหากเราไม่พักผ่อนต่อให้เราจะฉลาดจะเก่งจะขยันขนาดไหนอีกไม่นานเราก็จะพ่ายแพ้ให้กับกลไกทางธรรมชาติอยู่ดีดังนั้นครับการนอนคือจุดเริ่มต้นของการดูแลร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตหากวันนี้นอนดีพรุ่งนี้ตื่นมาท่านจะเจอกับผลลัพธ์ที่ดีเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของการนอนต่อไปกฎข้อสุดท้ายครับกฎข้อ41 suffer เผชิญกับความเจ็บปวดครับ Life is suffering นี่จะเป็นประโยคที่ผมไว้ใช้อธิบายนิยามของชีวิตคือความเจ็บปวดเมื่อใดก็ตามที่เราไม่พาชีวิตไปเจอความเจ็บปวดเลยเราจะไม่เติบโตไม่มีทางเติบโตชีวิตจึงเป็นความเจ็บปวดเมื่อใดก็ตามที่ท่านสามารถพาตัวเองไปเผชิญกับความเจ็บปวดท่านกำลังเติบโตท่านจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นมันกลายเป็นประโยคที่ว่า the obstacle is the way หากผมให้คุณผู้ฟังนึกถึงอดีตหลายครั้งอดีตที่ทำให้เราจดจำแล้วรู้สึกว่าเราได้เติบโตมากที่สุดมักจะเป็นอดีตที่เจ็บปวดและเราผ่านมาได้ครับนี่คือเหตุผลที่คุณไรอันฮอลิเดย์ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ในปรัชญาสโตอิกเขาบอกไว้เลยว่าบางครั้งความล้มเหลวจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่คุณจะต้องรับเพราะถ้าคุณไม่รับคุณก็จะถูกกระทำอยู่อย่างนั้นคุณจะต้องเป็นผู้กระทำในชีวิตไม่ใช่เหยื่อและการที่คุณจะออกจากการเป็นเหยื่อก็คือการที่คุณเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการตัดสินใจของตัวเองครับนี่ก็คือบทสรุปในพาร์ทที่1นะครับ The Exterior เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงปรัชญาแล้วทุกคนที่ฟังอยู่สามารถเข้าถึงได้ครับเป็นปรัชญาของสโตอิกและคุณไรอันฮอลิเดย์ก็ได้เรียบเรียงมาให้พวกเราและหากคุณผู้ฟังมาถึงนี้ครับก็น่าจะได้ปรัชญาบางอย่างในการดูแลโลกภายนอก The Exterior ของตัวเองเรียบร้อยแล้วและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ให้ลึกซึ้งนะครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือเล่มนี้ยังมีแค่ฉบับภาษาอังกฤษยังไม่ได้มีแปลไทยนะครับและในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันหากคุณอยากปกครองชีวิตตัวเองให้สำเร็จหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบครับ Discipline is Destiny ระเบียบวินัยปรัชญาแห่งการสร้างความแข็งแกร่งในชีวิตในเอพิโซดนี้เราจะมาต่อกับหนังสือของคุณไรอันฮอลิเดย์ครับในพาร์ทที่2เราจะพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณแบบไหนที่จะทำให้เราสามารถปกครองตัวเองได้ในพาร์ทที่แล้วคุณผู้ฟังได้เรียนรู้ถึงการปกครองสิ่งที่อยู่ภายนอกเช่นร่างกายการตอบสนองต่อสถานการณ์ในพาร์ทนี้เราจะมาปกครองโลกภายในของเรากันดังนั้นพาร์ทสุดท้ายนี้ครับจะเป็นบทสรุปปรัชญาแห่งการปกครองตนจากหนังสือ Discipline is Destiny ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทสุดท้ายของหนังสือ Discipline is Destiny นะครับในพาร์ทที่แล้วคุณผู้ฟังได้เรียนรู้ถึงการปกครองร่างกายการรับมือกับสถานการณ์ภายนอกผมจะสรุปบทเรียนครั้งที่แล้วคร่าวๆนะครับก็คือคนที่จะปกครองชีวิตตัวเองได้องค์ประกอบนั้นคือระเบียบวินัยส่วนแรกที่ท่านสามารถสร้างระเบียบวินัยชีวิตตัวเองได้ก็คือร่างกายครับคนที่ปกครองสุขภาพคนที่ปกครองร่างกายของตัวเองได้ก็เท่ากับว่าเขาปกครองตัวเองได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ร่างกายและโลกภายนอกไม่ใช่มิติเดียวที่เราจะต้องดูแลใช่ไหมครับจิตวิญญาณความคิดทัศนคตินี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนพัฒนาเช่นกันฉะนั้นเฟสนี้จะเริ่มต้นที่เฟสที่2ครับ The Inner Domain คุณไรอันฮอลิเดย์บอกว่าส่วนที่2ที่เราจะมาดูแลกันก็คือการปกครองตนจากภายในการควบคุมตัวเองครับซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าจิตใจจิตวิญญาณความคิดของเราถึงแม้จะเป็นของเราจริงๆแต่มีน้อยคนที่จะปกครองเจ้าสิ่งนี้ได้หากผมให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์อะไรก็ได้ที่อยู่ดีๆเราก็สูญเสียการควบคุมตัวเองเราอาจจะมีอารมณ์บันดาลโทสะใส่คนรอบข้างทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่สะท้อนว่าเรากำลังสูญเสียการควบคุมตัวเองคำถามที่มันจะตามมาก็คือแล้วเจ้าการควบคุมตัวเองมันจะต้องมีกฎหรือจะต้องมีปรัชญาอะไรบ้างคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนมาเป็นกฎครับผมจะเริ่มมาที่ตรงนี้ก่อนเลยโลกภายใน
คือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ร่างกายถึงแม้เราจะควบคุมการขยับของเขาได้แต่โรคภัยไข้เจ็บบางทีเราก็ควบคุมเขาไม่ได้บางทีอาการเจ็บป่วยบางทีความขี้เกียจภายในร่างกายของเราเราก็ควบคุมไม่ได้แต่จิตวิญญาณนั่นคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้และที่สำคัญที่สุดคือเจ้าสิ่งนี้จะตามเราไปในวันที่เราจากโลกนี้ไปด้วยฉะนั้นผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อที่1 ruling over yourself จงเผชิญหน้ากับโลกภายในของตัวเองเราหลงลืมที่จะทบทวนโลกภายในของเรามากเกินไปครับในทุกวันนี้เราจะเห็นเลยว่าการทำอะไรให้มากไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงจนเราลืมไปว่าการไม่ทำก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันการที่เราไม่ทำอะไรนั่นหมายความว่าเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทบทวนตัวเองเป็นเรารู้จักตัวเองนั่นเองหากคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า self awareness คำนี้จะอธิบายได้ชัดเจนมากสิ่งนี้เจ้า self awareness คือสิ่งที่คนกำลังมองข้ามฉะนั้นการเผชิญหน้ากับโลกภายในเป็นขั้นตอนแรกครับคุณผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทบทวนตัวเองบางทีเราอาจจะหาข้ออ้างเพื่อที่จะให้ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไม่อยู่เฉยๆแต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักผมจะนำโค้ดหนึ่งจากคุณไรอันฮอลิเดย์มาให้คุณผู้ฟังครับ Greatness isn't just one does but also one refuses to do คนที่ยอดเยี่ยมไม่ได้หมายความว่าเขาทำสิ่งต่างๆได้ดีแต่มันก็หมายความว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรด้วยนั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญสำหรับกฎข้อนี้รู้จักตัวเองเผชิญหน้ากับโลกภายในแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำและอะไรคือสิ่งที่คุณจะไม่ทำครับนี่คือกฎข้อที่1ข้อที่2 keep the main thing the main thing ข้อนี้ลึกซึ้งมากจงทำให้สิ่งสำคัญเป็นสิ่งสำคัญครับแค่นั้นเลยหากเราไม่รู้จักตัวเองหากเราไม่เคยมาทบทวนจิตใจหรือโลกภายในของตัวเองเลยทุกการกระทำคุณจะตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คุณทำไปเพื่ออะไรคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันสำคัญหรือไม่นี่จะเกิดขึ้นทันทีครับถ้าคุณไม่รู้จักตัวเองคุณไรอันฮอลิเดย์ครับเขาบอกเอาไว้เลยว่าทุกคนที่สำเร็จใครก็ตามที่คุณรู้จักเขารู้จักตัวเองก่อนและเขาค่อยลงมือทำเขาขยันอย่างมีวิสัยทัศน์นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความขยันหรือความพยายามเพียงเดียวนะครับไม่พอจะต้องมีการรู้จักตัวเองฉะนั้นแล้วมันจะโยงอยู่กับข้อที่แล้วเมื่อคุณรู้จักตัวเองคุณก็จะตอบได้ทันทีว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่คุณจะทำและเมื่อนั้นครับลองตอบตัวเองดูว่าใน1วันเวลาที่หายไปกับสิ่งสำคัญหรือไม่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับผมจะยกตัวอย่างถึงผู้ชายคนนี้ไอเซนฮาวเวอร์ครับไอเซนฮาวเวอร์เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของ The Eisenhower Matrix ครับเรื่องของการบริหารเวลาผู้ชายคนนี้มีความ productive ในชีวิตสูงมากซึ่งความ productive ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรเยอะแต่หมายความว่าผลลัพธ์จากการกระทำออกมาดีครับมีเรื่องราวหนึ่งจากคุณไอเซนฮาวเวอร์ในตอนนั้นไอเซนฮาวเวอร์นะครับเพิ่งเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีใหม่ๆเลยกำลังจะเดินเข้าไปในสภาแล้วก็มีผู้ช่วยคนหนึ่งเดินเอาจดหมายที่ปิดผนึกอยู่มาให้ไอเซนฮาวเวอร์หยิบจดหมายมาครับเขาไม่อ่านแล้วเขาก็ด่าผู้ช่วยเขาใช้คำว่าด่าเลยนะครับผมจ้างคุณมาจัดการเรื่องพวกนี้หลังจากนี้ผมจะไม่ต้องเห็นจดหมายปิดผนึกแบบนี้ส่งมาให้ผมอีกตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมคุณไอเซนฮาวเวอร์ถึงต้องดุดันด้วยแต่ตรงนี้มันมีแก่นบางอย่างที่ผมได้ถอดบทเรียนมาตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากการตัดสินใจแต่ละครั้งสามารถชี้ผลลัพธ์ของชะตาโลกใบนี้ได้ฉะนั้นสิ่งที่ไอเซนฮาวเวอร์กำลังจะบอกกับผู้ช่วยของเขาก็คือทุกงานที่คุณไอเซนฮาวเวอร์ทำจะต้องเป็นงานที่สำคัญทุกจดหมายที่จะเข้ามาหาเขาจะต้องเป็นจดหมายที่สำคัญจดหมายใดที่ปิดผนึกอยู่มันก็หมายความว่าผู้ช่วยของเขาไม่ได้อ่านไม่ได้ดูรายละเอียดด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับประธานาธิบดีหรือไม่คุณไอเซนฮาวเวอร์ก็เลยจำเป็นจะต้องตำหนิครับเพราะไม่อย่างนั้นหากทุกเรื่องเข้าประเดประดังมาที่เขาคนเดียวเลยการตัดสินใจของเขามันจะมั่วครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอเซนฮาวเวอร์ถึงได้สร้าง Eisenhower Matrix มานี่คือความลึกซึ้งสำหรับกฎข้อที่2 Keep main thing the main thing ทำให้สิ่งสำคัญกลายเป็นสิ่งสำคัญเพราะสิ่งที่ไม่สำคัญต่อให้คุณจะทำเยอะขนาดไหนมันก็ไม่สำคัญครับต่อไปจะเป็นข้อที่3โฟกัสครับจดจ่อกับทุกสิ่งที่ท่านกระทำแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกไว้เลยว่าจิตใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ถูกสร้างมาให้จดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างคุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาใดก็ได้
ที่เราทำงานที่มันมีความท้าทายระดับหนึ่งแล้วเรา deep work หรือจดจ่อกับงานที่ทำได้คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับงานนั้นแต่ในอีกชั่วขณะหนึ่งงานนั้นเป็นงานเดิมครับแต่คุณทำด้วย multitask หรือทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำงานนั้นอยู่สักพักไปตอบอีเมลหยิบโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนร่วมงานคุณจะรู้สึกว่าคุณยุ่งมากเลยแล้วเจ้าความยุ่งนั้นมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรให้คุณด้วยผลที่ตามมาก็คือคุณรู้สึกไม่พึงพอใจกับการทำงานนี่คือความมหัศจรรย์ของการจดจ่อครับหากคุณจดจ่ออยู่กับงานที่มีความท้าทายมากพอศักยภาพความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในตัวคุณจะถูกดึงออกมาผมจะยกตัวอย่างถึงโค้ชนักกีฬาบาสเกตบอลครับจอห์นวูเดนตรงนี้ผมชอบมากโค้ชจอห์นวูเดนครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นผู้นำอยู่ในตำราความเป็นผู้นำทุกเล่มโค้ชจอห์นวูเดนเป็นคนที่ฝึกสอนนักกีฬาบาสเกตบอลของเขาจากทีมที่อยู่อันดับโลจนเป็นทีมที่อยู่อันดับต้นๆครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือปรัชญาการสอนของโค้ชท่านนี้โค้ชจอห์นวูเดนเวลาที่เขาได้เข้าตำแหน่งเป็นโค้ชนะครับสิ่งแรกที่เขาจะบอกนักกีฬาก็คือคุณไม่ต้องตั้งเป้าหมายอะไรใหญ่เลยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นแชมเปี้ยนชิพคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ติดต่อกัน10 ครั้งไม่จำเป็นแต่สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสมากที่สุดคือรายละเอียดเล็กๆที่คุณทำเมื่อเช้าคุณได้โกนหนวดหรือไม่คุณได้ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่หรือไม่รองเท้าของคุณถุงเท้าของคุณสะอาดแล้วหรือยังหากถุงเท้าคุณไม่สะอาดแล้วคุณเกิดบาดเจ็บเป็นแผลที่เท้าถุงเท้าที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคก็จะทำให้เท้าของคุณเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วคุณก็จะลงเล่นกีฬาไม่ได้แล้วถ้าคุณลงเล่นกีฬาไม่ได้คุณจะพาทีมชนะได้อย่างไรฉะนั้นดูแลรายละเอียดเล็กๆโค้ชจอห์นวูเดนให้นักกีฬาดูรายละเอียดตั้งแต่ตู้ล็อกเกอร์ของตัวเองว่าเป็นระเบียบมากแค่ไหนหากตู้ล็อกเกอร์ของนักกีฬาไม่เป็นระเบียบจิตใจของเขาก็จะยุ่งเหยิงและถ้าจิตใจของเขายุ่งเหยิงเขาจะวางแผนและคิดหายุทธวิธีในการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไรสิ่งนี้ลึกซึ้งมากครับมันเป็นการจดจ่ออยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณผู้ฟังสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้หมดเลยหากคุณจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แบ่งงานที่ใหญ่ออกมาให้เป็นงานเล็กๆแล้วก็จดจ่อเมื่อเช้าคุณเก็บที่นอนหรือยังเสื้อผ้าหน้าผมในวันที่คุณไปทำงานคุณได้เตรียมไว้ดีขนาดไหนหรือแม้แต่โต๊ะทำงานที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสร้างสิ่งที่มีความหมายโต๊ะนั้นเป็นระเบียบหรือไม่มันคือรายละเอียดเล็กๆที่เราจะต้องใส่ใจครับฉะนั้นข้อนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและต้องทำโฟกัสครับจดจ่อต่อไปจะเป็นบทเรียนกฎข้อที่ 4 wait for the sweet fruit เย็นให้พอรอคอยให้เป็นผมชอบประโยคนึงของคนไทยก็คือช้าๆได้พระเล่มงามใช่ไหมครับเมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินใจเรื่องสำคัญตอนที่อารมณ์ไม่นิ่งเราจะตัดสินใจด้วยความมุทะลุหุนหันพลันแล่นจากที่จะได้เดินหน้าก็กลายเป็นถอยหลังจากความมุทะลุของตัวเองฉะนั้นจริงๆข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราทุกคนมีแพชชั่นได้แต่อย่าตกเป็นทาสของแพชชั่นครับเพราะเมื่อใดก็ตามถ้าเราตกเป็นทาสของความมุ่งมั่นเราจะมีความมุทะลุมากจนเกินไปเราจะปล่อยให้อารมณ์ความทะเยอทะยานนั้นมาดึงเราไปแทนที่เราจะเป็นเจ้านายของอารมณ์เรากลายเป็นทาสของมันไปโดยปริยายนี่คือความสำคัญของการรอคอยให้เป็นครับเราทุกคนจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสมเราจะมีไทมิ่งของตัวเองไม่ต้องรีบเลยทุกปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้คุณมีเวลาทั้งชีวิตให้แก้ขอแค่ให้ลงมือทำค่อยๆคิดค่อยๆหาทางออกเท่านั้นเลยครับทีนี้มันจะมาเชื่อมโยงกับข้อต่อไปเวลาที่คุณเจอปัญหาอดทนให้เป็นและใช้กลยุทธ์นี้ครับกฎข้อที่ 5 silence is strength จงสุขุมความเงียบสงบคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากโลกภายในข้อนี้ตรงตัวเวลาเจอปัญหาอย่าตื่นตระหนกครับผมจะเอาประสบการณ์หนึ่งตอนที่ผมอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษตอนนั้นเริ่มต้นทำงานแล้วนะครับการทำงานในหน่วยนั้นมันจะมีความท้าทายตรงที่ทุกการตัดสินใจทุกภารกิจมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายฉะนั้นครับทุกภารกิจทุกการกระทำทุกการตัดสินใจจะต้องเกิดขึ้นด้วยความรอบคอบจะตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นไม่ได้เพราะมันเสี่ยงครับแต่สิ่งหนึ่งผมจำได้ว่าครูฝึกเขาจะปลูกฝังให้กับเจ้าหน้าที่ใหม่ทุกครั้งทุกๆครั้งเวลาที่คุณทำภารกิจคุณเจอความกดดันแน่ๆแต่ไม่เป็นไรเลยคุณถูกฝึกมาแล้วทุกๆครั้งเวลาที่คุณเจอปัญหาขอให้เริ่มต้นทำสิ่งนี้ก่อนอย่าสติแตกหยุดแล้วคิดเท่านี้ครับนี่คือสิ่งที่ครูฝึกจะสอนให้กับเจ้าหน้าที่และก็รวมถึงผมตอนที่เข้าไปอยู่หน่วยใหม่ๆเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากเพราะความกดดันในภารกิจแบบนั้นมันกดดันมากยิ่งคุณปล่อยความกดดันนั้นมาควบคุมตัวคุณเอง
สิ่งที่คุณทำหลังจากนั้นมันจะเกิดอันตรายคุณอาจจะไปยิงเพื่อนร่วมทีมคุณอาจจะเดินมั่วอยู่ในห้องแล้วคุณก็อยู่ในลายกระสุนอยู่ในลายยิงปืนของคนอื่นซึ่งมันอันตรายมากฉะนั้นทุกๆครั้งที่คุณเจอความกดดันและคุณคิดอะไรไม่ออกอย่าสติแตกขอเท่านั้นก่อนเมื่อคุณคุมตัวเองได้แล้วหยุดอยู่นิ่งๆแล้วค่อยคิดและถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ถึงระดับนั้นเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าต่อจากนั้นคุณต้องทำอะไรนี่เป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปรัชญาที่ผมได้รับมาจากช่วงหลายปีก่อนนะครับตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังนำมาใช้อยู่เวลาเจอปัญหาอย่าสติแตกครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 temper your ambition อย่าเป็นทาสของความมุ่งมั่นครับข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้แต่ตรงนี้ผมจะขยายความอีกครั้งหนึ่งผมจะเอาเรื่องราวจากประวัติศาสตร์มาให้คุณผู้ฟังเห็นภาพว่าทำไมเราไม่ควรตกเป็นทาสของแพชชั่นหรือความมุ่งมั่นผมจะเล่าเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิผู้โดดเดี่ยวครับนโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นชายผู้หนึ่งที่เป็นจักรพรรดิที่เรื่องชื่อมากของจักรวรรดิฝรั่งเศสในยุคนั้นนะครับนโปเลียนโบนาปาร์ตสามารถทำให้ประเทศของเขาขยายอิทธิพลไปยึดครองดินแดนอื่นแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนนั้นจักรวรรดิของฝรั่งเศสนะครับนโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นผู้ปกครองอยู่เขามีดินแดนที่ใหญ่มากแล้วแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนโปเลียนโบนาปาร์ตต้องการจะไปยึดรัสเซียครับซึ่งรัสเซียเป็นดินแดนที่ใหญ่มากแล้วก็สิ่งที่โหดร้ายที่สุดสำหรับรัสเซียคือสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศครับโดยเฉพาะหน้าหนาวในตอนนั้นนโปเลียนโบนาปาร์ตมีความมุ่งมั่นมากทั้งที่เขาควรจะพอได้แล้วแต่เขาก็นำกองทัพของเขาซึ่งต้องการขยายจักรวรรดิไปยึดรัสเซียนโปเลียนโบนาปาร์ตก็ด้วยความที่มีความมุ่งมั่นครับมั่นใจว่าจะยึดครองได้แน่ๆเพราะก่อนหน้านี้ก็รบชนะมาตลอดก็เลยนำทหารและกำลังพลของเขาเข้าไปยึดครองรัสเซียแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับนโปเลียนโบนาปาร์ตมีความหยิ่งพยองลำพองใจมากเกินไปพอทหารของเขาไปที่รัสเซียลืมคิดไปว่ารัสเซียไม่ใช่พื้นที่ที่ทหารและคนของเขาคุ้นชินแต่อย่างใดและช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวครับซึ่งสภาพอากาศของรัสเซียหน้าหนาวมันเลวร้ายมากทหารที่ไปในที่แห่งนั้นรอดกลับมาเพียงแค่หยิบมือเดียวครับนโปเลียนโบนาปาร์ตก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดแถมยังเจอแม่ทัพของรัสเซียที่วางแผนอย่างรัดกุมอีกมันกลับกลายเป็นว่าความสำเร็จที่เขาได้สร้างมาทั้งหมดแทบจะหายไปเลยจากการพ่ายแพ้ในครั้งนั้นสาเหตุหลักๆเป็นเพราะเขาไม่รู้จักพอเขาปล่อยให้ความมุ่งมั่นและแพชชั่นของเขามาผลักดันเขามากเกินไปซึ่งปัญหานี้ก็เกิดกับท่านอเล็กซานเดอร์มหาราชด้วยตอนนั้นอเล็กซานเดอร์มหาราชปกครองจักรวรรดิกรีกได้ใหญ่มากจักรวรรดิกรีกโรมันในตอนนั้นแต่เคสตัดดี้จะคล้ายๆกับนโปเลียนโบนาปาร์ตเลยครับปล่อยให้ความมุ่งมั่นมาผลักดันให้ตัวเองไม่รู้จักพอหลังจากนั้นเจ้าความไม่รู้จักพอนี่แหละทำให้เขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่มีแล้วก็ต้องการเพิ่มแล้วความโลภที่มันเพิ่มขึ้นทำให้เขาไปเจอความพ่ายแพ้สุดท้ายครับอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ไม่สามารถปกครองดินแดนที่เขาสร้างมาอย่างยั่งยืนก็แยกเป็นแคว้นเป็นก๊กเหมือนเดิมเลยทุกท่านเห็นอะไรไหมครับในชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จและเมื่อถึงจุดนั้นคุณต้องพอให้เป็นเท่านั้นเลยครับอย่าปล่อยให้แพชชั่นมาผลักดันคุณมากเกินไปฉะนั้นอันนี้จะเป็นคำแนะนำจากผมเมื่อถึงวันหนึ่งคุณมีเป้าหมายคุณจะรู้สึกว่าคุณมีไฟมีความทะเยอทะยานมากแต่อย่าปล่อยให้ความทะเยอทะยานนั้นมาทำให้คุณเป็นคนหุนหันพลันแล่นหยุดแล้วคิดวางแผนแล้วค่อยลงมือทำครับนี่คือกฎข้อที่6นะครับอันนี้คือเฟสที่2ที่ผมพูดถึงคือเรื่องของจิตวิญญาณต่อไปจะเป็นเฟสสุดท้ายของหนังสือ Discipline is Destiny ครับ The Magisterial Soul ครับจิตวิญญาณภายในเฟสนี้จะคล้ายๆกับเฟสที่แล้วแต่สำหรับเฟสนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ 100% เลยจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางทุกการตัดสินใจทุก gut feeling หรือทุกสัญชาตญาณที่มันเกิดขึ้นมาจากเจ้าสิ่งนี้แหละครับจิตวิญญาณเรามีสิ่งนี้กันทุกคนและท่านจะต้องปกครองสิ่งนี้เพราะถ้าสิ่งนี้ปกครองเราจะกลายเป็นทาสในชีวิตไปโดยปริยายคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนไว้แบบนี้ครับหากคุณอยากจะปกครองจิตวิญญาณคุณจะต้องรู้5อย่างนี้ข้อที่1 tolerant with other strict with yourself จงผ่อนปรนกับผู้อื่นและจงเข้มงวดกับตัวเองข้อนี้ผมจะอธิบายส่วนหนึ่งให้คุณผู้ฟังเข้าใจตั้งแต่เราได้เรียนรู้ความรู้มาตั้งแต่เกิดรวมไปถึงพอดแคสต์นี้ด้วยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความรู้บางอย่างที่ถูกต้องและเหมาะสมแต่ครับปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีถ้าคุณเห็นว่าคนอื่นไม่ได้เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อด้วยสมมติผมมีความรู้อย่างหนึ่งผมรู้เลยว่าสิ่งนี้ถูกต้องมากแต่พอคนอื่นไม่เห็นกับผมเห็นไม่ตรงกันกับผมจะรู้สึกว่าผมอยากไปสอนเขามากเลย
นั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรกระทำครับเพราะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยากที่สุดคือใจคนโดยเฉพาะถ้าเราตั้งใจจะไปเปลี่ยนเขามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยข้อนี้คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขานำมาจากปรัชญาสโตอิกนะครับหนังสือเล่มนี้จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิกเมื่อใดก็ตามที่คุณเข้มงวดกับตัวเองได้ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่าต่อให้คุณจะมีระเบียบวินัยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความสำเร็จขนาดไหนแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเป็นเหมือนคุณเท่านั้นเลยครับเมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นใครทำบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดแย้งทำให้คุณไม่พอใจขอให้เข้าใจเถอะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกฉะนั้นถ้าคุณไปชี้แล้วบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเขาก็จะไม่ฟังคุณแต่อย่างใดครับซึ่งข้อนี้เป็นปรัชญาของท่านมาร์คัสออเรเลียสครับนี่คือกฎข้อที่1จงเข้มงวดกับตนแต่ผ่อนปรนกับผู้อื่นต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2สำหรับจิตวิญญาณ make others be better จงชี้นำให้ผู้อื่นได้ค้นเจออิสรภาพทำให้ผู้คนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองข้อนี้สำคัญมากเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถสร้างคนสร้างยอดคนได้คุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นคุณจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคุณจะยกระดับขึ้นมาสูงยิ่งกว่าการที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองครับมันคือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งนี้มันจะอิงอยู่กับการทำงานการทำธุรกิจความสำเร็จที่ยั่งยืนมักจะเป็นความสำเร็จที่ต้องการทำเพื่อผู้คนสังคมหรือแม้แต่โลกใบนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความฝันที่ทำเพื่อผู้อื่นได้จิตวิญญาณของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับข้อนี้ลึกซึ้งมากผมจะถามคุณผู้ฟังทุกท่านมีเป้าหมายอยู่ในตัวเองในไดอารี่ของท่านมีเป้าหมายที่เขียนไว้เงินครอบครัวความมั่นคงความมั่งคั่งหรือแม้แต่ความฝันที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นผมจะถามแค่ประโยคเดียวความฝันของคุณผลประโยชน์นั้นชี้ไปที่ใครหากผลประโยชน์ของความฝันนั้นชี้มาที่ตัวคุณเองอย่างเดียวเลยจิตวิญญาณของคุณอาจจะไม่ได้เติบโตเท่าที่ควรแต่เมื่อใดก็ตามที่ความฝันของคุณชี้ผลประโยชน์ไปที่คนอื่นจิตวิญญาณของคุณจะเติบโตขึ้นมหาศาลครับฉะนั้นการทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นภารกิจของท่านทุกท่านเลยรวมถึงตัวผมด้วยดังนั้นกฎข้อนี้ครับ make others be better จงทำให้ผู้อื่นได้ค้นพบอิสรภาพและความสำเร็จของตนต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 turn the other cheek หันแก้มให้อีกฝ่ายตบเสียไม่มีความจำเป็นต้องตอบโต้ใดๆข้อนี้ยากมากเป็นปรัชญาของท่านมาร์คัสออเรเลียสท่านมาร์คัสเขาได้บอกเอาไว้ว่าเวลามีใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณหันแก้มอีกข้างให้เขาตบซะเพราะคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปโต้แย้งหรือตอบโต้ใดๆมันเป็นอะไรที่พูดเหมือนง่ายครับแต่ข้อนี้มันมีความลึกซึ้งอยู่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความแค้นมาบงการคุณเท่านั้นคุณก็ปกครองชีวิตตัวเองได้แล้วเวลามีใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณพูดจาไม่ดีทำกิริยาท่าทางไม่ดีกับคุณหันแก้มอีกข้างให้เขาทำครับผมจะยกตัวอย่างถึงคุณมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับมาร์ตินลูเทอร์คิงเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อกึกก้องโลกชายคนนี้มีความฝันต้องการสร้างความเท่าเทียมให้กับสิทธิมนุษยชนในทวีปอเมริกานะครับมาร์ตินลูเทอร์คิงครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาขึ้นไปกล่าวปาฐกถาแล้วกำลังจะลงจากเวทีแล้วอยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งมาต่อยหน้ามาร์ตินลูเทอร์คิงครับซึ่งชายคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายหรือแนวความคิดของมาร์ตินลูเทอร์คิงแต่สิ่งที่มันสำคัญคือสิ่งที่คุณคิงทำจากนั้นคุณคิงหลังจากนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาปล่อยให้ชายคนนั้นต่อยอยู่อย่างนั้นครับคนรอบข้างเห็นก็กำลังจะไปห้ามคุณคิงก็เลยบอกเลยว่าไม่เป็นไรปล่อยให้เขาต่อยเราอยู่อย่างนั้นแหละแล้วสิ่งที่เขาทำครับทำให้คนศรัทธาในตัวของดรคิงมากกว่าเดิมซะอีกโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ turn the other cheek ข้อนี้มันเป็นการควบคุมความโกรธควบคุมอารมณ์รวมไปถึงการควบคุมความมุทะลุของตัวเองดังนั้นครับเมื่อมีใครมาทำอะไรไม่ดีกับท่าน turn the other cheek หันแก้มอีกข้างให้เขาตบเสียต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 be best จงเป็นยอดคนในชีวิตของตนเองครับจิตวิญญาณเราจะต้องรู้ว่าตัวตนที่ดีที่สุดของเราเป็นแบบไหนคนคนนั้นพูดจาอย่างไรแต่งตัวอย่างไรมีความฝันแบบไหนทำงานอะไรใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องอะไรถ้าคุณตอบได้นั่นแหละครับยอดคนที่คุณจะเป็นซึ่งข้อนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตให้เป็นยอดคนในชีวิตคุณกำลัง take life for granted ครับกำลังใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่ามากในปรัชญาสโตอิกคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้เขียนออกมานะครับ
คำว่า the best version ในภาษาของ Stoic เราจะเรียกคำนั้นว่า eudaimonia เป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้นั่นแหละครับคือเป้าหมายชีวิตที่คุณจะต้องไปซึ่งกฎข้อนี้เรียบง่ายตรงตัวครับเป้าหมายของคุณคือการเป็นยอดคนและไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับคุณแค่ต้องเอาชนะตัวเองนั่นแหละครับคือยอดคนที่คุณจะต้องเป็นต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายเป็นกฎข้อที่5นะครับ don't shamed by success อย่าหลงไปกับความสำเร็จวันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จหากทุกท่านมีความรู้ที่เหมาะสมเรียนรู้ลงมือทำในสิ่งที่มีความหมายมากพอยังไงท่านก็ประสบความสำเร็จแต่ประเด็นความสำเร็จไม่ใช่เส้นชัยครับความสำเร็จหลังจากนั้นมันจะมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้นคุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นเคสสตั๊ดดี้ของใครก็ตามที่ครั้งหนึ่งเป็นคนธรรมดาแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ลงมือทำสิ่งที่มีความหมายจนประสบความสำเร็จแต่ปัญหาคือพอเขารวยขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นเขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขาเริ่มไม่ถ่อมตัวเขาเริ่มโอ้อวดเขาเริ่มดูหมิ่นคนที่ไม่พยายามเท่าเขาเขาเริ่มพูดจาไม่ให้เกียรติผู้อื่นคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับอย่าถูกเปลี่ยนแปลงด้วยความสำเร็จเด็ดขาดเมื่อวันหนึ่งท่านประสบความสำเร็จขอให้พึงระลึกเลยว่าสิ่งที่น่ากลัวพอๆกับความล้มเหลวก็คือความสำเร็จเนี่ยแหละครับเมื่อใดก็ตามที่เราหลงหยิ่งพยองเหิมเกริมกับความสำเร็จมากเกินไปความสำเร็จจากที่มันจะทำให้เราสำเร็จมากยิ่งขึ้นมันจะกลายเป็นว่าเจ้าความสำเร็จนั้นเป็นหอกที่กลับมาทิ่มแทงตัวเราเองและถ้าเราล้มเหลวจากความสำเร็จความล้มเหลวนั้นจะใหญ่กว่าความล้มเหลวจริงๆซะอีกฉะนั้นข้อนี้ขอให้ทุกท่านระวังเมื่อวันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จจงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองอย่าถูกเปลี่ยนแปลงด้วยความสำเร็จอย่าแสวงหาความปรารถนาที่ไม่รู้จักพอเมื่อท่านประสบความสำเร็จวันหนึ่งท่านต้องพอให้เป็นครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Discipline is Destiny นะครับอาจจะบอกได้ว่าพออ่านหนังสือเล่มนี้จบเหมือนได้เรียนปรัชญาสโตอิกทั้งเล่มเลยก็ว่าได้แต่เหตุผลทั้งหมดที่หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมามันคือหนังสือแห่งการปกครองตนเองเมื่อคุณควบคุมตัวเองได้ก็เท่ากับว่าคุณปกครองอาณาจักรแห่งชีวิตของตนได้และถ้าคุณปกครองตัวเองได้ทำไมคุณจะปกครองสิ่งอื่นๆในชีวิตไม่ได้ครับนี่คือพลังของ discipline ครับระเบียบวินัยแห่งการควบคุมตนเองและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับเป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษยังไม่ได้มีแปลไทยคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหรือถ้าหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้กับ The Library เพิ่มเติมและอยากได้ความสนุกไปด้วยคุณผู้ฟังสามารถติดตามช่อง The Secret Diary นะครับฉะนั้นครับหากคุณผู้ฟังอยาก enjoy the journey อยากจะสนุกระหว่างการเดินทางและการพัฒนาตัวเองคุณผู้ฟังสามารถติดตามช่อง The Secret Diary ได้ปรัชญาแห่งการปกครองตนครับหากพูดถึงเรื่องของการเป็นนายของชีวิตปรัชญาสโตอิกจะมีคำตอบซ่อนอยู่ก่อนอื่นผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนในชีวิตนี้ท่านอยากเป็นนายหรือเป็นทาสครับหากท่านอยากจะเป็นนายของชีวิตคนแรกที่เราต้องปกครองให้ได้คือตัวเราเองมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับคนที่ปกครองตัวเองได้เขาก็สามารถปกครองสิ่งอื่นได้เช่นกันเพราะคนที่ปกครองได้ยากที่สุดคือตัวเราเองครับฉะนั้นในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้การปกครองตนเองผ่านหนังสือ Daily Stoics ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ปรัชญาสโตอิกกันผมเองก็มีโอกาสได้กลับมาอ่านซ้ำนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณไรอันฮอลิเดย์คุณไรอันฮอลิเดย์เขียนหนังสือได้น่าสนใจในเรื่องของปรัชญาตั้งแต่ Ego is the enemy the obstacle is the way และในพาร์ทนี้ครับสโตอิกแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือจุดมุ่งหมายของปรัชญานี้นะครับเขาต้องการให้คนเป็นยูไดโมเนียครับยูไดโมเนียคือ the best version หรือตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้และมันไม่ใช่การแข่งขันกับใครนั่นคือจุดมุ่งหมายของปรัชญานี้ซึ่งนั่นหมายความว่าเหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับเราปรารถนาที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รูปแบบการสรุปหนังสือเล่มนี้ครับปรัชญาสโตอิกจะแบ่งออกมาเป็น3พาร์ทที่1คือ perception การมองโลกกรอบความคิดทัศนคติ2คือ will ครับ
ความมุ่งมั่นความหลงไหลหรือความทะเยอทะยานในชีวิตและ3คือ action การกระทำครับในปรัชญาสโตอิกจะให้ความสำคัญกับ3อย่างนี้ส่วนในพาร์ทนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ perception ครับทุกอย่างในชีวิตทุกผลลัพธ์ทุกโชคชะตาเริ่มต้นมาจากสิ่งนี้ครับความคิดหากเราควบคุมความคิดได้เดี๋ยวสิ่งที่เหลือจะอยู่ภายใต้อำนาจของเราเองฉะนั้นในพาร์ทนี้ในเฟสนี้เราจะมาเริ่มกันที่ perception ก่อนเลยในพาร์ทแรกผมจะพูดถึงเรื่องของความจริงครับคำว่าความจริงในที่นี้คือความจริงที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตคนสองคนเจอสถานการณ์เดียวกันแต่ก็ไม่สามารถรู้สึกได้แบบเดียวกันเจ้าความแตกต่างนั่นแหละครับที่เราเรียกกันว่า perception การมองโลกมุมมองหรือกรอบความคิดมันเปรียบเสมือนแว่นที่อยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีแว่นนั้นอยู่นั่นเองฉะนั้นการฝึกฝนมุมมองในการใช้ชีวิตคือสิ่งที่จำเป็นมากถ้าเรามีมุมมองการใช้ชีวิตที่ไม่ดีคุณภาพชีวิตก็จะไม่ดีตามครับในพาร์ทแรกครับของ perception กฎข้อที่1 control your choice จงควบคุมอำนาจแห่งการเลือกตรงนี้น่าสนใจมากคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่าอำนาจแห่งการเลือกมุมมองในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตอบสนองทั้งหมดนะครับเกิดจากการเลือกของตัวเราเองสมมุติว่าคุณผู้ฟังขับรถแล้วมีคนมาปาดหน้าพอถึงตรงนี้มันจะมีทางแยกครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะเห็นอกเห็นใจเขาอาจจะรีบกับอีกทางเลือกหนึ่งคุณอาจจะโกรธด่าหรือบ่นเขาไปเลยมันจะมี2ทางเลือกเมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกทางใดทางหนึ่งผลลัพธ์จะแตกต่างครับทีนี้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาคุณตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรครับหากเราตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นด้วยความเป็นผู้นำตอบสนองด้วยการเป็นนักแก้ปัญหาก็เท่ากับว่าคุณเลือกที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนั่นคือทางของการเป็นยูไดโมเนียแต่อีกทางหนึ่งการเป็นเหยื่อการบ่นการตำหนิการชี้นิ้วโทษคนอื่นนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มุ่งตรงไปสู่ความล้มเหลวในชีวิตครับเราเลือก2ทางเลือกนี้อยู่ตลอดเวลาบางครั้งการไม่เลือกก็นับเป็นการเลือกครับหากเราไม่เลือกบางทีเราอาจจะเป็นออโต้ไพลอตแล้วไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองนี่คือความเป็นจริงในการเลือกครับมันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงของท่านมาร์คัสออเรเลียสครับ you have power over your mind not outside event เราทุกคนมีอำนาจเหนือเหตุการณ์ภายนอกเหตุการณ์ภายนอกไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่าเราเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยแหละใช้อำนาจนั้นอย่างไรหากเราตกอยู่ภายใต้อำนาจนั้นของตัวเองเราจะกลายเป็นเหยื่อไปโดยปริยายครับคุณผู้ฟังอยากจะเป็นนายหรือเป็นเหยื่อของชีวิตตรงนี้แหละครับคือจุดแรกเริ่มของการควบคุมกรอบความคิดของตัวเองทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองฝึกวิธีการฝึกเพื่อที่ว่าดูมุมมองของตัวเองช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตอนที่คุณเจอปัญหาครับทางเลือกที่ว่านั้นคือ 1. เลือกที่จะตอบสนองด้วยวิธีการของการเป็นคนที่ดีที่สุดกับ 2. ตอบสนองด้วยการเป็นเหยื่อ2ทางเลือกนี้เลยครับจะควบคุมเข็มทิศแห่งชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นแล้วหากท่านอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะเป็นได้ control your choice ควบคุมการเลือกของตัวเองกฎข้อที่ 2 education is freedom การศึกษาคือภาพสะท้อนของอิสรภาพเราพูดกันเรื่องของ perception หรือการมองโลกใช่ไหมครับคนคนหนึ่งจะมองโลกไปในทางที่ดีหรือทางที่แย่หนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญมากคือความรู้ครับการศึกษาเป็นอะไรที่สำคัญมากสมมุติว่าคนคนหนึ่งมีแต่ความเชื่อไม่ได้มีความรู้เลยแล้วความเชื่อเหล่านั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ดีเขาก็จะมองโลกในมุมมองที่ไม่ดีแบบนั้นไปทั้งชีวิตครับแต่อีกคนหนึ่งอาจจะมีความเชื่อที่ไม่ดีอยู่ก่อนแต่เขาไปเรียนรู้มากขึ้นหาความรู้มีการศึกษาเพิ่มเข้ามาในชีวิตความเชื่อที่ไม่ดีของเขาจะค่อยๆถูกหักล้างกับความรู้ครับทีนี้ถ้าในชีวิตของเรามีความรู้ในการมองโลกคุณจะมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นความสำเร็จบนโลกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำหากคุณมีความรู้มากพอคุณจะเอาความรู้นั่นแหละไปลงมือทำให้เกิดผลลัพธ์เป็นความสำเร็จนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมมักจะพูดว่าความสำเร็จอิสรภาพในชีวิตมักจะขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมีหากสมมติว่าผมเกิดมาบนกองเงินกองทองผมมีเงินผมมีฐานะผมมีชื่อเสียงด้วยแต่ผมไม่มีความรู้เลยอีกหน่อยครับสิ่งที่ผมมีทั้งหมดจะหายไปเร็วมากเพราะผมไม่มีความรู้ในการรักษาสิ่งเหล่านั้นแต่ในทางตรงกันข้ามหากผมเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนอะไรไม่ได้มีฐานะแต่ผมพยายามพาตัวเองไปเจอความรู้ที่ดีไปหาครูที่ดีอีกไม่นานผมจะสร้างความสำเร็จด้วยตัวเองได้ครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินเรื่องของคุณบิลเกตส์เขาบอกว่าหาก
คุณบิลเกตส์นะครับถูกริบทรัพย์ทั้งหมดถูกจับไปปล่อยไว้ในถิ่นที่เขาไม่รู้จักภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนคุณบิลเกตส์จะกลับมารวยเหมือนเดิมครับนั่นคืออำนาจของความรู้ knowledge is power ความรู้คืออำนาจความสำเร็จอำนาจอิสรภาพอยู่กับความรู้ที่คุณมีครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3 seeing our addiction อย่าเสพติดความสุขแบบผิวเผินหนึ่งในการทำลายความสุขระยะยาวของตัวเองก็คือการเสพติดความสุขแบบผิวเผินครับในปรัชญาสโตอิกคุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนไว้แบบนี้ครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับความสุขแบบชั่วคราวหรือความสุขแบบผิวเผินผลลัพธ์สุดท้ายมักจะเป็นความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุดครับผมจะยกตัวอย่างการสูบบุหรี่การกินอาหารที่อุดมไปด้วยน้ำตาลระหว่างที่เราทำกิจวัตรเหล่านี้เรารู้สึกฟินมากเลยรู้สึกมีความสุขมากเลยแต่พอทำไปบ่อยๆคุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองคุณจะรู้สึกว่าทำไมคุณภาพชีวิตของตัวเองมันตกลงไปแบบที่อธิบายไม่ถูกพอถึงบทเรียนนี้ครับทำให้ผมนึกถึงคำพูดของนักจิตวิทยาท่านหนึ่งเขาได้บอกไว้ว่าความสุขในชีวิตจะมีอยู่2ประเภท1คือสุขสำเร็จ2คือสุขสำราญสุขสำเร็จคือความสุขที่คุณมักจะไม่สนุกตอนทำแต่ในระยะยาวคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากคุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่คุ้มค่ากับความสุขประเภทที่2คือสุขสำราญเป็นความสุขที่ทำแล้วมีความสุขเลยแต่มันเป็นความสุขระยะสั้นๆครับสุขสำเร็จมีอะไรบ้างการออกกำลังกายการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่บางครั้งเราก็ไม่อยากทำครับแต่เรารู้ว่าถ้าอดทนตอนนี้อนาคตเราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างการควบคุมอาหารการทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์การขยันบางทีมันก็ไม่สนุกแต่เรารู้ว่าถ้าเราขยันในวันนี้ไม่ปล่อยให้ตัวเองผัดวันประกันพรุ่งความสำเร็จจะทบทวีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือสุขสำเร็จครับแต่ในทางตรงกันข้ามสุขสำราญคุณผู้ฟังจะนึกถึงความสุขประเภทไหนก็ได้ที่ทำตอนนี้มีความสุขเลยเล่นโซเชียลมีเดียเล่นแบบไม่ได้มีเป้าหมายอะไรไถไปเรื่อยๆการปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจไปวันๆคุณอาจจะรู้สึกสบายก็จริงแต่เชื่อเถอะครับมันมีราคาบางอย่างที่คุณจะต้องจ่ายในอนาคตฉะนั้นปรัชญาข้อนี้เน้นย้ำเรื่องนี้ครับหากคุณอยากจะปกครองชีวิตของตัวเองอย่าตกเป็นทาสกับความสุขแบบผิวเผินเพราะคุณจะไม่ได้ความสุขอะไรกลับมาเลยนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปผมจะพูดถึงบทเรียนข้อที่4ครับ Circle of Controlระบุให้ได้ว่าอะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และอะไรที่ควบคุมได้ครับจะมีอยู่ประโยคนึงที่เขาได้เขียนเอาไว้เป็นประโยคที่ใช้เตือนใจได้ดีครับขอให้ข้าสามารถรู้ว่าอะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมได้อะไรในชีวิตคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และขอให้ข้ามีสติปัญญามากพอที่จะรู้ระหว่างความแตกต่าง2 อย่างนั้นข้อนี้สำคัญมากคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอสถานการณ์ที่บางทีเราไปควบคุมในสิ่งที่มันอยู่นอกเหนืออำนาจของเราเลยเช่นความคิดของคนอื่นความเชื่อของคนอื่นเขาบอกไว้แบบนี้ครับสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในโลกคือการเอาความคิดของเราไปไว้ในใจคนอื่นการเปลี่ยนความเชื่อคนอื่นนั่นเองนี่คือสิ่งที่ทำได้ยากมากและไม่ควรทำด้วยเพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้มักจะอยู่ในโลกภายนอกแต่สิ่งที่เราควบคุมได้มักจะอยู่ในโลกภายในความยากคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่เราควบคุมได้จับต้องไม่ได้เลยครับความคิดจิตวิญญาณการมองโลกการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้มองไม่เห็นเลยครับแต่เจ้าสิ่งที่มองไม่เห็นมันกลับไปควบคุมสิ่งที่เรามองเห็นนี่จึงเป็นเหตุจำเป็นว่าทำไมเราจะต้องกลับมาควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็นให้ได้เสียก่อนหรือแม้แต่ร่างกายของเรามองเห็นร่างกายใช่ไหมครับเราจับร่างกายได้แต่บางครั้งร่างกายก็ไม่ฟังเราบางทีเขาก็ป่วยบางทีเขาก็มีอาการอิดๆออดๆมีความขี้เกียจอันนี้บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้เพียงแค่ว่าทำนุบำรุงได้เฉยๆเห็นไหมครับสิ่งที่เราควบคุมได้มองไม่เห็นเพราะมันอยู่ภายในที่มาที่ไปของ The Circle of Control ครับจะมีวงกลมอยู่2วงกลมเล็กกับวงกลมใหญ่วงกลมเล็กในที่นี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้มันมีน้อยมากครับเมื่อใดก็ตามที่เราโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้เจ้าวงกลมเล็กๆนี่แหละครับจะขยายพองตัวใหญ่ขึ้นจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นนายของชีวิตซึ่งเจ้าสิ่งที่ควบคุมได้เขาเขียนไว้แบบนี้ครับวงกลมนั้นก็คือ mind จิตใจครับกับอีกวงกลมนึงครับวงกลมวงที่2คือ circumstance ครับสถานการณ์พูดง่ายๆเลยก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่คุณมองเห็นคุณควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้คือ mind ครับจิตใจ mind ในที่ว่านี้คือกรอบความคิดและจิตวิญญาณของตัวเองนี่คือกฎข้อที่5
หลังจากนี้เวลาคุณผู้ฟังเจอปัญหาลองดูว่าสิ่งที่คุณให้ความสนใจอยู่ใช่สิ่งที่คุณควบคุมได้หรือไม่ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่6ครับ add a morning ritual จงสร้างยามเช้าที่มีความหมายหากคุณปกครองยามเช้าของตัวเองได้วันนั้นจะเป็นวันของคุณเลยคำนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับก่อนหน้านี้ผมทำหนังสือและพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนากิจวัตรยามเช้าไปเยอะมากเกือบ 99% ครับบอกเป็นเสียงเดียวกันเมื่อเราสามารถควบคุมยามเช้าได้วันนั้นจะเป็นวันของเราเมื่อใดก็ตามที่เราพาตัวเองไปทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนในยามเช้าที่เหลือมันจะง่ายไปหมดเลยครับมันเป็นเรื่องของการกินกบที่น่าเกลียดที่สุดก่อนนั่นเองตอนเช้าเราควรทำอะไรบ้างจะมีกิจวัตรไม่เยอะครับที่มันมีความหมายจริงๆเช่นการออกกำลังกายผมนึกถึงสิ่งนี้ก่อนเลยการอ่านหนังสือการเรียนรู้หรือการวางแผนชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องคิดครับเป็นสิ่งที่ต้องใช้พลังงานเยอะแต่ถ้าเราใช้ยามเช้าทำสิ่งเหล่านี้ได้เมื่อไหร่วันแต่ละวันจะกลายเป็นวันของเราในทันทีและถ้าเราควบคุมผลลัพธ์ในแต่ละวันได้มันก็ไม่ต่างจากการที่เราปกครองชีวิตได้นั่นเองฉะนั้นปรัชญาสโตอิกรวมไปถึงทุกปรัชญาให้ความสำคัญกับยามเช้าครับผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมยามเช้ามันถึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญขนาดนั้นแต่ถ้าหากให้ผมอธิบายง่ายๆที่สุดเวลาเช้าคือช่วงเวลาที่เราเงียบสงบที่สุดครับและความเงียบสงบกับความคิดเมื่อมาอยู่รวมกันความมหัศจรรย์จะบังเกิดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่7ของส่วนแรกครับ The Triumph of Training หากคุณอยากจะฝึกความคิดและการมองโลกของตัวเองนี่คือ3สิ่งที่เราจะต้องดูแล 1. ความปรารถนาในชีวิตครับถ้าเราไม่มีความปรารถนาในชีวิตเราจะหลงไหลไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญได้ง่ายมากนี่คือความอันตรายของการไม่มีเป้าหมายนั่นเองนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกตำราความสำเร็จจึงมักจะเริ่มต้นให้เราตั้งเป้าหมายครับเพราะถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราจะหลงได้ง่ายมากข้อที่2เหตุผลของการกระทำการสังเกตนั่นเองเวลาเราทำอะไรขอให้สังเกตตามนี้ครับเราหลงไหลในสิ่งที่ทำหรือไม่ความเชื่อที่มีต่อสิ่งที่เรากระทำอยู่คืออะไรมันเป็นเหตุผลของการกระทำครับเวลาเราทำอะไรปรัชญาสโตอิกจะแนะนำว่าลองตอบดูก่อนเพราะอะไรเราถึงทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหรือการฝึกฝนตัวเองบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสำเร็จที่เราต้องการทำไมเราถึงต้องการเราต้องถามตัวเองครับข้อที่3การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลการตัดสินใจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผมชอบที่เขาอธิบายแบบนี้ครับการตัดสินใจคือการตัดตัวเลือกบางตัวเลือกออกคำว่าตัดครับและเลือกตัวเลือกที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดนี่คือการตัดสินใจเราต้องตัดสินใจครับหากอยากจะเป็นผู้ปกครองของชีวิตการตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ายังมีคนหลายคนไม่กล้าตัดสินใจเลือกทางเลือกในชีวิตตัวเองแล้วปล่อยให้ผู้อื่นมาเลือกให้และในระยะยาวเขาก็จะกลับมารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดมันไม่ได้มุ่งไปสู่ความสำเร็จที่เขาต้องการเลยนี่คือความอันตรายของการไม่ตัดสินใจครับฉะนั้น3อย่างที่คุณจะต้องฝึกฝนคือ 1. กำหนดวิสัยทัศน์กำหนดความปรารถนาของตัวเอง 2. ตอบให้ได้ว่าเหตุผลที่คุณกำลังทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เป็นเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของการถาม why ในตัวเองและ 3. การตัดสินใจครับเอาละครับผมได้พูดถึงเรื่องของเฟสที่1ไปแล้วเป็นเรื่องของความจริงในชีวิตทั้งหมดที่คุณตอบสนองต่อสถานการณ์ภายนอกเหตุผลทั้งหมดอยู่ในกฎทั้ง7ข้อที่ผมได้กล่าวมาต่อไปเราจะพูดถึงพาร์ทที่2ครับ passion and emotion passion หรือความหลงไหลกับอารมณ์ของเราเป็นส่วนหนึ่งของความคิดประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ฟังเคยถูกอารมณ์ควบคุมไหมครับปล่อยให้ตัวเองโกรธจนบังคับตัวเองไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับ passion จนละเลยสิ่งที่สำคัญตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากก่อนหน้านี้ผมมีประโยคนึงที่ได้เรียนรู้อย่าตกเป็นทาสของ passion เราแสวงหา passion เราแสวงหาความหลงไหลความทะเยอทะยานแต่บางครั้งเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้เจ้า passion หรือความทะเยอทะยานมาอยู่เหนือความคิดของเราจะกลายเป็นทาสเลยครับสมมตินะครับผมเป็นคนมีความฝันผมทำงานหนักมากหามรุ่มหามค่ำแต่ผมไม่เคยกลับมาดูแลสุขภาพไม่เคยกลับมาดูแลสิ่งสำคัญผมอาจจะประสบความสำเร็จในงานก็จริงผมอาจจะประสบความสำเร็จในการได้ชื่อเสียงอำนาจบารมีมาแต่ผมก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนี่คือความอันตรายของการตกเป็นทาสของแพชชั่นครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มแต่เรามาเริ่มกฎข้อที่1ก่อนหากคุณอยากจะควบคุมเจ้าอารมณ์และความหลงไหลของตัวเองสิ่งเหล่านี้ฝึกฝนได้บทเรียนข้อที่1 check your anxiety ระวังอารมณ์ด้านลบครับยกตัวอย่างอารมณ์ด้านลบเช่นความโกรธโทสะความโลภ
การยิงทะนงการปล่อยให้ตัวเองยิงพยองลำพองใจเวลาประสบความสำเร็จอารมณ์ด้านลบมีเยอะมากครับระวังอารมณ์เหล่านี้ให้ดีเจ้าอารมณ์ด้านลบเล็กๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ครับเลือกที่จะตอบสนองได้จะย้อนกลับไปตั้งแต่ข้อแรกเลยจะมีคำถามหนึ่งที่คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาเอาไว้ถามเวลาเจอคนที่กำลังโกรธอยู่ตอนนี้คุณโกรธคุณเอาความโกรธไปลงกับคนอื่นคุณรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมครับนี่คือสิ่งที่เขาจะถามครับผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเวลาเราโกรธลองถามตัวเองดูว่าเวลาเราโกรธเวลาเราทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่นเรารู้สึกดีกับการกระทำนั้นจริงหรือไม่ถ้าไม่ก็อย่าทำเท่านั้นเลยครับระวังอารมณ์ด้านลบของตัวเองเราทุกคนมีทั้งอารมณ์ด้านดีและด้านที่ไม่ดีสิ่งเหล่านี้ฝึกฝนที่จะควบคุมได้ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนในความคิดของเราจะมีเจ้าหมาป่าอยู่2ตัวหมาป่าตัวที่1เป็นตัวสีขาวเป็นหมาป่าแห่งคุณธรรมเจ้าหมาป่าตัวนี้มักจะเป็นหมาป่าที่มองโลกไปในทางที่ดีมองเห็นโอกาสท่ามกลางวิกฤตกับหมาป่าตัวที่2คือหมาป่าตัวสีดำเป็นหมาป่าที่สุดแสนจะมองโลกในแง่ร้ายเวลามีสถานการณ์เกิดขึ้นเจ้าหมาป่าตัวนี้จะมองหาปัญหาก่อนโดยไม่มองวิธีการเรามีหมาป่า2ตัวนี้อยู่ในตัวครับส่วนหมาป่าตัวไหนจะแข็งแกร่งที่สุดก็ขึ้นอยู่กับว่าเราให้อาหารตัวไหนมากกว่ากันเราเรียกใช้เจ้าหมาป่าตัวไหนบ่อยมากกว่ากันนี่คือประเด็นสำคัญของการระวังอารมณ์ด้านลบครับอย่าปล่อยให้หมาป่าสีดำมามีอำนาจเหนือกว่าหมาป่าสีขาวเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็นทาสในทันทีต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่2ครับ you don't have to have opinion คุณไม่จำเป็นต้องตอบได้ทุกเรื่องหลายครั้งมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากอวดฉลาดครับข้อนี้ตรงตัวครับทั้งหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนกับหนังสือเล่มนี้บอกเป็นสิ่งเดียวกันมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบพูดมากกว่าฟังอยากอวดความรู้ของตัวเองมันเลยเป็นไปได้ยากที่ว่ามนุษย์จะบอกว่าตัวเองไม่รู้อะไรตรงนี้แหละครับเมื่อใดก็ตามที่เราพยายามจะมีคำตอบให้กับทุกเรื่องเรากำลังทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบกับทุกเรื่องครับบางครั้งบอกว่าไม่รู้ก็ได้อย่าปล่อยให้ความหลงตัวเองเข้ามาครอบงำตรงนี้คุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้อธิบายไว้แบบนี้ครับเวลาเราไม่รู้อะไรขอให้ยอมรับเถิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้และขอให้ไปหาความรู้เพิ่มหากความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องตอบได้ทุกเรื่องเวลามีใครมาถามอะไรหรือเวลามีใครเจอปัญหาอะไรคุณไม่จำเป็นต้องมีคำแนะนำให้เขาก็ได้คุณแค่ต้องฟังพวกเขาหากเขาต้องการพูดคุยหรือปรึกษากับคุณข้อนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมมักจะเอาไว้ใช้เวลารับมือกับชีวิตครับเวลามีใครมาปรึกษาอะไรบางทีผมก็ไม่รู้ครับและมันเป็นไปได้ยากมากที่ผมจะมีคำตอบให้กับทุกเรื่องแต่วิธีการที่ผมใช้ก็คือถามครับถามคำถามส่วนใหญ่แล้วคำตอบที่จะแปลเปลี่ยนผลลัพธ์ได้มากที่สุดมักจะเป็นคำตอบที่มาจากตัวคนคนนั้นเองเพราะถ้าเรามีคำถามที่ดีพอเขาจะขุดคุยความสามารถของเขาออกมาได้แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราตอบคำถามเขาไปเลยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดการถามจึงจะเป็นคำตอบในเรื่องนี้คุณไม่ต้องตอบได้ครับแต่คุณต้องตั้งคำถามให้เป็นนี่คือบทเรียนข้อที่2ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่3ครับ anger is bad feel โทสะคือหายนะความโกรธคือสิ่งที่ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องใช้ความโกรธในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตครับในปรัชญาสโตอิกเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับความโกรธคือเชื้อเพลิงที่ไม่มีประโยชน์เลยความโกรธคุณสามารถเอาไปใช้ควบคุมคนอื่นได้แต่มันเป็นการควบคุมคนอื่นด้วยต้นทุนที่ต่ำมากคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลยคุณแค่ใช้อารมณ์โทสะของตัวเองไปบงการคนอื่นแต่ครับหากคุณใช้ความโกรธในการควบคุมสิ่งต่างๆในชีวิตอีกไม่นานคุณจะถูกสิ่งเหล่านั้นกลับมาควบคุมรวมไปถึงความคิดของคุณด้วยความโกรธจึงเป็นเชื้อเพลิงแห่งหายนะมันอาจจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์บางอย่างทันตาเห็นก็จริงแต่มันมีบทเรียนราคาแพงที่จะต้องจ่ายในภายหลังข้อนี้ครับคุณไรอัน ฮอลิเดย์เขาได้อธิบายแบบนี้ความโกรธคือสิ่งที่จะผุดขึ้นมาเวลาที่คุณไม่พอใจช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาควบคุมตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปควบคุมสิ่งอื่นควบคุมตัวเองก่อนอย่าปล่อยให้ความโกรธเข้ามามีอิทธิพลกับการกระทำต่อจากนั้นเด็ดขาดครับเพราะเมื่อใดก็ตามถ้าความโกรธเข้ามาควบคุมการตัดสินใจต่อจากนั้นจะเป็นการตัดสินใจแบบเดินถอยหลังครับจากที่คุณจะได้แก้ปัญหาคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปโดยปริยายเมื่อคุณใช้ความโกรธมาบงการชีวิตฉะนั้นความโกรธเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมและต้องระวังครับ anger is bad feel ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 steady stop think and strike นิ่งหยุดแล้วคิดจากนั้นค่อยลงมือทำครับ
ในข้อนี้เป็นปรัชญาที่ผมเสริมขึ้นมาจากบทเรียนในหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณเจอปัญหาซึ่งคุณเจอแน่ๆสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกท่านฝึกเลยก็คือนิ่งหยุดคิดแล้วค่อยลงมือทำครับนี่เป็นปรัชญาตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษครับในตอนที่จำเป็นจะต้องทำการฝึกโดยใช้กระสุนจริงครูฝึกเขาจะปลูกฝังนักเรียนแบบนี้เวลาเราต้องการจะเข้าไปทำภารกิจในที่แห่งนั้นเป็นที่ที่กำหนดความเป็นความตายมันมีความอันตรายและความกดดันสูงมากเมื่อคุณเข้าไปแล้วหากคุณปล่อยให้ตัวเองตื่นตระหนกทุกสิ่งที่คุณทำมันจะกลายเป็นปัญหาในทันทีคุณอาจจะยิงไปโดนเพื่อนร่วมทีมหากคุณอยู่ในห้องนั้นและสติแตกคุณอาจจะเดินไปขวางทางปืนของคนอื่นบางทีอาจจะไปเดินไปเจอศัตรูและคุณก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรหากคุณปล่อยให้ตัวเองสติแตกอยู่ในห้องแห่งนั้นคุณอาจจะไม่ได้ออกมาฉะนั้นเขาจะปลูกฝังแบบนี้เลยครับผมไม่สนว่าคุณจะมีความเก่งในการใช้อาวุธหรือยุทธวิธีขนาดไหนแต่เวลาที่คุณเจอปัญหานี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำหยุดแล้วคิดครับเท่านั้นก่อนครับข้อนี้เป็นปรัชญาที่ผมนำมาใช้ทั้งชีวิตเวลาเจอปัญหาไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเข้าไปแก้ปัญหาอย่ามุทะลุอย่าใช้ความบ้าบิ่นเพราะหลายครั้งมันจะทำให้ตัวผมตัดสินใจพลาดฉะนั้นครับบางครั้งปัญหาในชีวิตก็มาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่วิธีการแรกที่เราจะต้องฝึกตัวเองก็คือหยุดแล้วคิดครับและเดี๋ยวหลังจากนั้นท่านจะรู้เองว่าต้องทำอะไรข้อนี้เป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับผมปลูกฝังกับตัวเองทั้งชีวิตเลยต่อไปจะเป็นข้อที่ 5 prepare for the storm เตรียมรับมือกับพายุแห่งชีวิตหลังจากที่คุณผู้ฟังคลิปนี้จบคุณเจอปัญหาต่อแน่ๆหรือตอนนี้บางท่านอาจกำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เตรียมรับมือกับพายุแห่งชีวิตให้ดีเพราะคนที่ไม่เคยเจอพายุแห่งชีวิตเขาไม่เคยมีชีวิตครับนั่นหมายความว่าทุกท่านที่กำลังมีชีวิตอยู่ท่านหลีกเลี่ยงพายุเหล่านี้ไม่พ้นในปรัชญาสโตอิกเขาแนะนำไว้แบบนี้ครับหากเราไม่เคยพาตัวเองไปเจอความท้าทายเลยนั่นก็ไม่ต่างจากการที่เราปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เติบโตเพราะมีแค่อุปสรรคกับความท้าทายเท่านั้นที่จะเป็นบททดสอบให้ท่านก้าวผ่านโชคชะตาแห่งชีวิตทำให้ผมนึกถึง Manifest ครับชีวิตจะส่งบทเรียนเดิมๆมาให้เราเสมอหากเราไม่สามารถผ่านบทเรียนนั้นไปได้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่คุณเจอมานานแล้วแต่ทุกวันนี้คุณก็ยังเจออยู่ปัญหานั้นอาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองคุณไม่ได้ตัดสินใจที่จะเอาชนะปัญหานั้นด้วยซ้ำชีวิตก็เลยมอบบทเรียนซ้ำๆให้คุณเจอและคุณก็จะรู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิตมากขึ้นไปเรื่อยๆครับฉะนั้นคนที่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือกับพายุแห่งชีวิตเขาจะเจอพายุลูกที่ใหญ่กว่าเข้ามาเล่นงานในขณะเดียวกันใครก็ตามที่เตรียมตัวรับมือกับปัญหาในชีวิตเวลาเจออุปสรรคเขาจะถอดบทเรียนเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองล้มเขาจะลุกขึ้นมาล้ม7ลุก8คนแบบนี้แหละครับในอนาคตจะกลายเป็นคนที่เป็นผู้นำเขาจะสำเร็จเขาจะมีความคิดของการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นเพียงเพราะการรับมือกับพายุครับดังนั้นแล้วบางครั้งพายุจะเข้ามาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เตรียมรับมือครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 6 circumstances never cares your emotion ข้อนี้ลึกซึ้งมากโลกไม่เคยสนใจว่าคุณจะพึงพอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่เป็นข้อที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความจริงครับเวลาคุณผู้ฟังเจออุปสรรคในชีวิตโลกไม่สนครับว่าคุณจะรู้สึกดีกับมันหรือไม่มีใครสนเลยนั่นคือความเป็นจริงในโลกใบนี้ไม่มีใครแคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณเจอปัญหาอะไรไม่มีใครสนใจครับทุกคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเองฉะนั้นนี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับคนที่จะแก้ปัญหาและรับมือกับชีวิตของตัวเองได้คือตัวเราเนี่ยแหละครับไม่ใช่ใครเลยเพราะโลกไม่สนว่าคุณจะรอดจากเหตุการณ์นั้นได้หรือไม่คุณแค่ต้องเอาชนะมันเป็นเรื่องของการเลือกทั้งหมดเลยมันทำให้ผมได้ข้อคิดว่าเวลาเจอปัญหาอะไรก็ตามคุณไม่จำเป็นต้องไปโทษคนอื่นหรือสิ่งอื่นเลยเพราะเขาไม่สนใจหรอกครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเมื่อเรากลับมามองหาการพัฒนาตัวของเราได้กลับมาชี้ว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างนั่นแหละครับคือการตัดสินใจที่จะเป็นเจ้านายของชีวิตเพราะโลกไม่สนว่าเราจะรู้สึกอย่างไรต่อไปจะเป็นพาร์ทที่ 3เป็นพาร์ทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้และเป็นพาร์ทที่1นะครับ awareness การเท่าทันตนเองข้อนี้จะไม่ยาวครับแต่ผมจะสรุปสั้นๆว่า awareness ในที่นี้คือการรู้จักตัวเองเท่าทันตนเองเมื่อใดก็ตามที่เราไม่เท่าทันตนเองเราจะไหลไปกับความรู้สึกด้านลบได้ง่ายมากฉะนั้นเราจะมาฝึกการเท่าทันตัวเองผ่าน
พาร์ทนี้ครับข้อที่ 1 stay awareness จงสังเกตตนครับข้อนี้ตรงตัวหากคุณผู้ฟังศึกษาเรื่องของปรัชญาไปจนถึงเรื่องของการใช้ชีวิตให้มีความสุขจะหนีไม่พ้นสิ่งนี้การอยู่กับปัจจุบันครับการอยู่กับปัจจุบันคือการสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวในช่วงวินาทีนั้นนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีครับลมหายใจเสียงแห่งความเงียบสงบรวมไปถึงเสียงของผมที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่นั่นคือการอยู่กับปัจจุบันเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ตัวเองหลงไปกับอดีตหรืออนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นคุณจะไม่พึงพอใจและคุณจะไม่เท่าทันความคิดของตัวเองโดยไม่รู้ตัวด้วยฉะนั้นครับหนึ่งในวิธีการที่เท่าทันตัวเองซึ่งเป็นวิธีที่เรียบง่ายและสำคัญมากที่สุดคือการสังเกตตนอยู่กับปัจจุบันครับต่อไปจะเป็นข้อที่ 2 wealth and freedom are free ความมั่งคั่งและอิสรภาพในชีวิตเป็นของฟรีครับเป็นของฟรีผมจะมีเรื่องราวหนึ่งจะเล่าให้คุณผู้ฟังก่อนที่จะจบคลิปไปในกาลครั้งหนึ่งครับมีพ่อลูกคู่หนึ่งพ่อต้องการพาลูกไปดูถิ่นฐานของคนจนเพื่อที่จะให้ลูกรู้ว่าการเป็นคนจนนั้นมันทรมานขนาดไหนลูกจะได้ไม่พาตัวเองไปอยู่ในฐานะที่ยากจนคุณพ่อก็ตัดสินใจพาลูกเดินไปในถิ่นชุมชนของคนจนครับลูกก็เห็นเลยว่าโอ้โหวิถีชีวิตของคนแถวนั้นเป็นอย่างไรความแตกต่างระหว่างฐานะของคุณพ่อเขากับคนแถวนั้นมันแตกต่างกันมากเลยจุดพีคอยู่ตรงนี้ครับหลังจากนั้นคุณพ่อก็พาลูกกลับมาบ้านครับแล้วก็ถามว่าวันนี้พ่อได้พาลูกไปดูแล้วว่าความยากจนเป็นอย่างไรไหนลูกลองอธิบายสิว่าวันนี้เจออะไรและรู้สึกอย่างไรบ้างลูกอธิบายยังไงรู้ไหมครับลูกตอบแบบนี้ใช่ครับพ่อวันนี้ผมไปดูถิ่นฐานของคนแถวนั้นทำให้ผมเห็นเลยว่าความยากจนที่แท้จริงเป็นอย่างไรวิถีชีวิตของเรากับพวกเขาแตกต่างกันมากเราต้องออกไปซื้อข้าวในขณะที่พวกเขาปลูกนาทำกินเองได้เราจะต้องพึ่งพาแสงสว่างจากหลอดไฟในขณะที่พวกเขาพึ่งพาแสงสว่างจากดวงดาวและพระจันทร์เราต้องพึ่งพากำแพงรั้วรอบขอบชิดในการปกป้องบ้านของเราแต่พวกเขากลับมีเพื่อนบ้านที่พวกเขาไว้ใจเรามีเงินเป็นร้อยเป็นล้านสามารถเอาไปใช้จ่ายแต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินเลยเพราะชุมชนของเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองขอบคุณครับคุณพ่อที่ทำให้ผมเห็นว่าความยากจนที่แท้จริงเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับลูกรู้แล้วว่าความยากจนที่แท้จริงคืออะไรความมั่งคั่งและอิสรภาพถึงเป็นของฟรีครับคุณพ่อได้ยินแบบนั้นคุณพ่อก็ไปไม่ถูกเลยครับเพราะคนจนที่แท้จริงก็คือตัวคุณพ่อเองและผมเองก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังได้บทเรียนบางอย่างจากนิทานเรื่องนี้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3 If you want to grow be humble หากคุณต้องการจะพัฒนาตนจงถ่อมตนครับเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความหยิ่งพยองหรือความเหิมเกริมเข้ามาปกครองตัวเองมุมมองในชีวิตของเราจะแคบมากครับเราจะดูถูกคนที่ด้อยกว่าโดยไม่รู้ตัวด้วยฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงคนที่สำเร็จระดับโลกทุกคนถ่อมตัวยิ่งคุณอยู่สูงคุณต้องยิ่งโค้งให้เป็นน้ำไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมน้ำจึงเป็นธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งหมดทั้งมวลฉะนั้นถ่อมตัวครับอย่าปล่อยให้ความหยิ่งพยองเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะเวลาที่เราประสบความสำเร็จเวลาที่เราประสบความสำเร็จมันไม่ได้มาแค่ความสำเร็จอีโก้มันอาจจะตามมาด้วยนั่นคือสิ่งที่ต้องเท่าทันต่อไปจะเป็นข้อสุดท้ายครับข้อที่ 4 pay your tax ชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายในปรัชญาสโตอิกเขาได้อธิบายแบบนี้ครับทุกอย่างในชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายหมดเลยความสำเร็จที่คุณต้องการคุณก็จะต้องจ่ายด้วยการทำงานหนักและมีวิสัยทัศน์นั่นก็เปรียบเสมือนภาษีหากคุณอยากจะมีร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณก็ต้องจ่ายภาษีด้วยการออกกำลังกายยอมสละเวลาที่จะเล่นสนุกไปทำสิ่งที่มันท้าทายนั่นก็คือภาษีที่คุณต้องจ่ายหากคุณอยากจะพัฒนาความคิดและความรู้คุณก็จะต้องจ่ายภาษีด้วยเวลาของการเรียนรู้ชีวิตมีภาษีที่ต้องจ่ายการที่เราอยากได้สิ่งหนึ่งเราก็จะต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นครับทุกสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่รวมไปถึงการฟังพอดแคสต์นี้อยู่ท่านกำลังจ่ายด้วยบางสิ่งบางอย่างตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะเอาเวลามาจ่ายให้กับคลิปนี้ก็ได้แต่ผมจะถามคำถามเดียวเวลาที่คุณใช้อยู่ตอนนี้คุ้มค่าหรือไม่ครับหากมันคุ้มค่านั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจ่ายภาษีไปในทางที่ถูกต้องแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระคุณก็กำลังเอาภาษีที่คุณแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจใช้ไปอย่างสูญเปล่าครับ take it for granted นั่นเองนี่ก็เป็นบทเรียนจากพาร์ทที่1นะครับเป็นเรื่องของ perception ความคิดการมองโลกการควบคุมอารมณ์ของตนและหากคุณผู้ฟังฟังไปตรงนี้และอยากเรียนรู้จากปรัชญาสโตอิกให้ลึกซึ้งครับ
คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถใช้เวลาเรียนรู้ได้กับช่อง The Secret Diary ครับเป็นความรู้จากปรัชญาของตัวผมเองทั้งการสัมภาษณ์จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จซึ่งน้องวินจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพราะการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางความสำเร็จบทสรุปปรัชญาสโตอิกวินัยแห่งการปกครองตนในเอพิโซดนี้จะเป็นพาร์ทสุดท้ายสำหรับบทสรุปของหนังสือ Daily Stoic ครับการปกครองตนต้องปกครองจากข้างในหากใครก็ตามที่สามารถควบคุมความคิดการกระทำและความมุ่งมั่นของตัวเองได้คนคนนั้นจะสามารถปกครองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเพราะคนที่ปกครองได้ยากที่สุดคือตัวเราเองฉะนั้นในพาร์ทสุดท้ายนะครับเราจะมาหาบทสรุปแห่งการปกครองตนจากหนังสือ Daily Stoic ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในพาร์ทแรกครับเราพูดถึงเรื่องของ perception การมองโลกใครก็ตามที่สามารถฝึกปรือด้วยความรู้ฝึกทัศนคติของตัวเองการมองโลกของคนคนนั้นจะเปลี่ยนไปครับหากคุณผู้ฟังยังไม่ได้ฟังพาร์ทแรกผมเรียนเชิญให้ทุกท่านเรียนรู้ในการสร้างวินัยแห่งการมองโลกก่อนส่วนในพาร์ทที่2จะเป็นเรื่องของการกระทำและความมุ่งมั่น action and will ปรัชญาสโตอิกครับผมจะย้ำอีกครั้งว่าจุดสูงสุดที่เรามานั่งเรียนรู้ปรัชญานี้คือการเป็นยูไดโมเนียครับคำว่ายูไดโมเนียก็คือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่า best version หรือ the greatest version นั่นคือจุดมุ่งหมายที่เราจะไปกันครับฉะนั้นในพาร์ทนี้เราจะมาสร้างวินัยแห่งการกระทำและความมุ่งมั่นผมจะเริ่มมาที่เฟสที่2นะครับ the discipline of action วินัยแห่งการกระทำสู่การเป็นยูไดโมเนียแน่นอนครับเรามีความคิดของคนแข็งแกร่งแล้วเราฝึกความคิดของตัวเองแล้วการกระทำก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาแล้วเราจะต้องลงมือทำสิ่งที่มีความหมายแบบไหนล่ะถึงจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ในพาร์ทนี้ผมจะสรุปออกมาเป็น2เฟสนะครับเฟสของแอคชั่นกับเฟสของวิลเรามาเริ่มตรงที่แอคชั่นก่อนเฟสของแอคชั่นครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนที่1คือ right action การกระทำที่ถูกต้องกับส่วนที่2คือ problem solving การจัดการปัญหาในชีวิตเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนการกระทำแบบไหนถึงจะทำให้เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเราต้องมีวิธีการแบบไหนคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับหลายคนลงมือทำบางสิ่งบางอย่างวันแล้ววันเล่าแต่ก็ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำจะประสบความสำเร็จนี่คือความท้าทายในการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตในกฎข้อที่1ของ right action be the person you want to be จงเป็นคนอย่างที่คุณปรารถนาครับการกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ก่อนที่เราจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เราอยากจะเป็นคนคนนั้นเป็นแบบไหนคนคนนั้นจะมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับจงเป็นคนที่ท่านปรารถนาเป็นคำสั้นๆแต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งคุณผู้ฟังน่าจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เราทำบางสิ่งบางอย่างแต่เราต้องละทิ้งตัวตนของตัวเองเพราะผลลัพธ์ที่มันตามมาเรากลับรู้สึกว่าความสำเร็จที่เราสร้างมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์การเติมเต็มของชีวิตเลยนี่คือแก่นของปัญหาครับเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวคุณจริงๆคุณจะเจอปัญหาแน่ๆฉะนั้นในกฎข้อนี้สำคัญมากจงเป็นคนที่คุณปรารถนาหากผมถามคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้คนคนนั้นพูดจาอย่างไรแต่งตัวแบบไหนคนคนนั้นจะรายล้อมตัวเองไปด้วยความสัมพันธ์ประเภทไหนคุณผู้ฟังลองตอบคำถามที่สะท้อนถึงตัวตนที่คุณกำลังจะเป็นให้ได้ครับเพราะถ้าคุณตอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันจะมีจุดมุ่งหมายในตัวมันเองนี่คือกฎข้อที่1ของ right action ข้อที่2 show not tell what you know จงแสดงผ่านการลงมือทำอย่าได้เอ่ยกล่าววาจาว่าท่านรู้อะไรครับในเรื่องของการกระทำผลลัพธ์ความสำเร็จจากการลงมือทำคือการสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดครับหลายครั้งที่เรามีความปรารถนาและเราไปโต้เถียงกับคนอื่นหลายครั้งที่เรามีความเชื่อที่เราคิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เชื่อแบบเราเมื่อใดก็ตามที่เราเอาความเชื่อของเราไปยัดเยียดให้กับคนอื่นคุณกำลังทำในสิ่งที่ผิดพลาดครับ
เพราะมันคือความล้มเหลวที่กำลังจะเกิดขึ้นในปรัชญาสโตอิกเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับพูดให้น้อยฟังให้มากยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูธรรมดามากเท่านั้นผมว่านี่เป็นความจริงผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงใครก็ได้ที่เขาพูดเยอะมากเลยต่อให้สิ่งที่เขาพูดมันจะดูน่าสนใจขนาดไหนแต่เมื่อเขาพูดเยอะเกินไปเขาจะดูกลายเป็นคนธรรมดามากขึ้นเท่านั้นซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิทยาของมนุษย์ได้ค่อนข้างดีครับหากคุณต้องการจะโน้มน้าวใจใครการลงมือทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดครับฉะนั้นจงแสดงผ่านการลงมือทำเท่านั้นไม่จำเป็นต้องพูดว่าท่านรู้อะไรในสังคมนี้ไม่จำเป็นต้องมีการโต้เถียงเพราะผลลัพธ์จากการกระทำบ่งบอกความสำเร็จในตัวมันอยู่แล้วนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ครับ Don't be inspired but be inspired อย่าแสวงหาแรงบันดาลใจแต่จงเป็นแรงบันดาลใจครับผมเชื่อว่าคนที่คุณผู้ฟังสามารถเป็นแล้วคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนนั้นต้องมีความเป็นผู้นำคนนั้นจะต้องมีแรงบันดาลใจต่อผู้อื่นก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสไปบรรยายเรื่องการให้ทำพอดแคสต์นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนสนใจมากเลยก็คือคำว่าอินฟลูเอนเซอร์หมายถึงคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นครับเป็นคนที่มีอิทธิพลนั่นเองคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่ใช่คนที่แสวงหาแรงบันดาลใจแต่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้มาแสวงหานั่นคือคนที่ท่านต้องเป็นครับในวันนี้หากคุณสามารถส่งต่อความรู้สึกดีๆอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นั่นแหละครับคือคุณเป็นยูไดโมเนียคุณเป็นผู้นำคนหนึ่งและเราลองนึกถึงผู้นำระดับโลกครับทุกคนที่เรานึกถึงล้วนแล้วสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเองแล้วการกระทำของเขาเนี่ยแหละกลายเป็นต้นแบบให้คนอื่นๆได้เรียนรู้นี่คือความน่าสนใจครับหากคุณอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปกฎข้อที่4 sweat the small stuff ใส่ใจสิ่งเล็กน้อยเพราะมันจะหล่อหลอมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในภายหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำแล้วมันสำเร็จเช่นอะไรตอนที่ตื่นเช้าขึ้นมาหากคุณเก็บที่นอนการเก็บที่นอนนั้นจะเป็นความสำเร็จที่เล็กวงเล็บมากๆครับเมื่อคุณเก็บที่นอนคุณไปออกกำลังกายความสำเร็จจากการออกกำลังกายเป็นความสำเร็จที่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรคุณออกกำลังกายเสร็จคุณเลือกคุมอาหารที่ดีต่อตัวเองมันก็เป็นความสำเร็จที่ดูไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อคุณทำแบบนี้นานเข้าความสำเร็จเล็กๆมันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าสมองคุณจะปลอดโปร่งมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นพอคุณมีคุณภาพที่ดีคุณก็มีความสุขในตัวเองพอคุณมีความสุขในตัวเองคุณก็มีความสุขกับผู้อื่นพอคุณสามารถทำให้ผู้อื่นได้รับความรู้สึกดีๆอิทธิพลการร่วมมือมันก็จะเกิดขึ้นกิจการที่คุณทำโอกาสความสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับทั้งหมดเริ่มมาจากจุดเล็กๆทั้งหมดเลยบทนี้ทำให้ผมนึกถึงบทเรียนของโค้ชจอห์นวูเดนครับโค้ชจอห์นวูเดนตอนที่เขาเข้ารับการเป็นโค้ชของทีมกีฬาบาสเกตบอลใหม่ๆเขาไม่ได้บอกกีฬาให้ฝันถึงถ้วยรางวัลหรือให้ฝันถึงการชิงแชมป์เขาไม่ได้บอกนักกีฬาแบบนั้นเลยครับสิ่งที่เขาปลูกฝังนักกีฬาก็คือใส่ใจสิ่งเล็กๆคุณออกมาซ้อมกีฬาคุณโกนหนวดหรือยังคุณแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังถุงเท้าที่คุณใส่สะอาดหรือไม่รองเท้าของคุณได้รับการทำความสะอาดมากแค่ไหนเพราะถ้ารองเท้ากับถุงเท้าของคุณไม่สะอาดพอคุณเกิดบาดแผลจากการเล่นกีฬามันก็มีโอกาสจะติดเชื้อง่ายขึ้นพอคุณติดเชื้อคุณก็วิ่งไม่ได้พอคุณวิ่งไม่ได้คุณก็มาเล่นกับทีมไม่ได้พอคุณเล่นกับทีมไม่ได้ก็หมายความว่าทีมเสียกำลังคนไป1คนโอกาสความพ่ายแพ้มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ากรอบความคิดของการใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับทำให้โค้ชจอห์นวูเดนสามารถพาทีมบาสเกตบอลของเขาประสบความสำเร็จได้แชมป์ติดต่อกันประมาณ10ครั้งครับนี่คือความมหัศจรรย์ของการใส่ใจสิ่งเล็กๆผมกล้าบอกเลยว่าความสำเร็จในชีวิตของคุณผู้ฟังไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วข้ามวันเห็นผลไม่ใช่เลยครับแต่มันเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆในวินาทีนี้แล้วมันต่อยอดเป็นความสำเร็จที่ใหญ่กว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับและอีกบทเรียนหนึ่งครับจะเป็นของ Make Your Bed ของนายพลแมคราเวนการฝึก Navy SEAL ของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนะครับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากเลยก็คือระเบียบวินัยแน่นอนครับการฝึกหน่วยรบพิเศษระเบียบวินัยแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการฝึกระเบียบวินัยของเหล่านักรบพิเศษนะครับเขาจะฝึกตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเลยการขัดรองเท้าการดูแลเครื่องแต่งกาย
การดูแลอุปกรณ์ในการทำการฝึกสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่ตรงนี้สมมุตินะครับผมเข้าอยู่ในหน่วยรบพิเศษ Navy SEAL ผมดูแลเครื่องแต่งกายดีมากรองเท้าผมขัดเงาเข็มขัดเครื่องหมายอะไรผมขัดเรียบร้อยเลยแต่พออีกสักพักหนึ่งมีนกหวีดเป่ารวมผมเข้าไปรวมในแถวสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดจะไปอยู่ในทะเลครับเพราะครูฝึกจะหาเรื่องลงโทษนักเรียนซึ่งนั่นหมายความว่ารองเท้าที่คุณขัดเสื้อผ้าที่คุณจัดมาทั้งคืนจะตกไปอยู่ในทะเลและจะถูกทรายกลืนทั้งหมดเลยแต่คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ครูฝึกต้องการสอนก็คือไม่ว่าคุณจะดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตดีขนาดไหนก็ตามมันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ถึงอย่างไรคุณก็จะต้องดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นให้ดีเพราะมันคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ส่วนผลลัพธ์อื่นๆที่จะตามมาคุณควบคุมไม่ได้คุณก็แค่ยอมรับโชคชะตาแต่ตรงนี้ครับพอนักเรียนทุกคนจบออกมาเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันภูมิปัญญาการใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละการดูแลเสื้อผ้าการดูแลรองเท้าการปูเตียงนอนให้ตึงซึ่งปูยากมากครับเป็นภาพเปล่าๆเลยเจ้าสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีกำลังใจในการฝึกยามเช้าครับเพราะมันเป็นความสำเร็จเล็กๆเป็นมินิวิกตอรี่แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้จะต้องเป็นวันของเขาแน่นอนมันเป็นภูมิปัญญาการฝึกและใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆครับฉะนั้นวันนี้คุณได้เริ่มต้นวันด้วยชัยชนะเล็กๆแล้วหรือยังถ้ายังคุณทำได้ครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยต่อไปจะเป็นส่วนที่2เป็นพาร์ทที่2พาร์ทแรกผมพูดเลยว่า right action คืออะไรพาร์ทที่2จะเป็น problem solving การจัดการปัญหาในชีวิตปัญหาบางครั้งก็มาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้บางทีวิกฤตบางอย่างก็เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดซึ่งมันเกิดแน่ๆครับหลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้จบท่านหนีปัญหาไม่พ้นคำถามก็คือถ้าหากการใช้ชีวิตจะหนีไม่พ้นโชคชะตาแห่งการเจอปัญหาเราจะรับมืออย่างไรในปรัชญาสโตอิกให้ความสำคัญกับสิ่งนี้และเป็นกฎข้อแรกของพาร์ทนี้ครับข้อที่1 The obstacle is the way อุปสรรคในชีวิตคือทางออกครับข้อนี้ตรงตัวครับก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านหนังสืออุปสรรคคือทางออกความน่าสนใจอยู่ตรงนี้หากคุณไม่เคยเจออุปสรรคหรือความท้าทายเลยคุณกำลังล้มเหลวโดยไม่รู้ตัวเพราะคนนะครับจะไม่มีทางเติบโตได้หากขาดความท้าทายและความยากลำบากในชีวิตมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับหากพูดถึงเรื่องตำราความสำเร็จความโชคร้ายวิกฤตหายนะปัญหาสิ่งเหล่านี้คือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของชีวิตคุณจะเติบโตจากมหาวิทยาลัยนี้มากที่สุดครับเพราะบางครั้งบางวิชาชีวิตรั้วการศึกษาก็ไม่สามารถมอบให้เราได้แต่ประสบการณ์ชีวิตจริงอุปสรรคที่คุณเจอสอนคุณแน่ๆอยู่ที่ว่าคุณจะเรียนรู้จากพวกเขาหรือไม่เท่านั้นเลยครับฉะนั้นอุปสรรคที่คุณเจออยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านกำลังเจอปัญหามันคือทางออกครับมันมีโอกาสในตัวมันเองอยู่ที่ว่าคุณได้ฝึก perception หรือการมองโลกของคุณอย่างไรมันจะย้อนกลับไปตั้งแต่เฟสที่1ฉะนั้นนี่คือกฎข้อที่1ในการจัดการทุกปัญหาอุปสรรคมันคือทางออกฉะนั้นอย่าหลีกหนียิ่งคุณหนีคุณจะยิ่งไม่พ้นต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2 Do difficult while it easy Do what is great while it's small จงทำสิ่งที่ยากในขณะที่มันยังง่ายจงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันยังเล็กน้อยนี่เป็นโค้ดที่ผมชอบมากและส่วนหนึ่งก็ถูกเขียนอยู่ในตำราพิชัยสงครามนะครับบางทีปัญหาใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นอาจสามารถถูกแก้ได้ตั้งนานแล้วแต่เราผัดผ่อนผัดวันประกันพรุ่งพอเราผัดผ่อนไม่ยอมแก้ไขปัญหามันก็จะพอกพูนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนท้ายที่สุดมันกลายเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมากผมจะยกตัวอย่างเช่นสุขภาพยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เจอปัญหาสุขภาพแต่ครับคำว่าการดูแลสุขภาพมันสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เรายังสุขภาพดีครับแต่มันจะกลายเป็นปัญหาทันทีถ้าเราไปดูแลสุขภาพในตอนที่สุขภาพของเราเริ่มทรุดโทรมเพราะมันจะไม่ใช่การป้องกันมันจะกลายเป็นการแก้ไขการแก้ไขมันทำได้ยากกว่าการป้องกันครับปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอหากมันเป็นปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้มันมีความเป็นไปได้มากว่าคุณไม่ได้แก้มันทั้งที่คุณควรจะทำตั้งนานแล้วผมมีเรื่องราวหนึ่งในแวดวงธุรกิจมาเล่าให้คุณผู้ฟังในการที่ CEO คนหนึ่งถูกไล่ออกครับเขาทำสถิติมาเลยว่าเหตุผลที่ CEO ถูกพิจารณาให้ออกหลักๆนะครับเป็นเพราะ 1. ไม่ยอมตัดสินใจในเรื่องที่ควรตัดสินใจ 2. ผัดผ่อนเรื่องที่สำคัญไม่ยอมทำงานที่สำคัญแล้วปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆและ 3. ครับไม่มีวิสัยทัศน์หมกมุ่นแต่กับงานอยู่ตรงหน้าแต่ไม่รู้ว่าภาพรวมที่ใหญ่ที่ควรจะทำคืออะไรแต่ปัญหาหลักๆที่น่าสนใจก็คือเหตุผลที่ CEO ถูกไล่ออกเป็นเพราะไม่ยอมตัดสินใจเรื่องที่สำคัญตั้งแต่เนิ่นๆครับคุณผู้ฟังเคยผัดผ่อนการตัดสินใจหรือเปล่าบางครั้งเรารู้ว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นอยู่
แต่เราก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรซึ่งนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากส่วนหนึ่งเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ครับหากตอนนี้มีปัญหาสิ่งที่ควรทำคือวางแผนครับลองคิดดูว่ามีวิธีการไหนบ้างที่พอจะทำให้ปัญหามันหายหรือสิ่งที่เราทำอยู่ในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดหรือ worst case scenario เราจะเตรียมตัวได้อย่างไรเพราะถ้าเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเราจะแก้ไม่ได้ครับหากเราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆแต่ไม่มีแผนรับมือเลยโอกาสที่มันจะล้มเหลวมากขึ้นมันก็สูงยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการว่ายน้ำครับผมว่าอันนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากการว่ายน้ำจะต้องฝึกตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหมครับถ้าเราไปฝึกว่ายน้ำตอนจมน้ำโอกาสที่จะรอดชีวิตก็แทบไม่มีเลยนี่เป็นปรัชญาที่สำคัญมากสำหรับชีวิตครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถูกกระทำจากสิ่งที่เล็กน้อยฉะนั้นทำสิ่งที่ยากในตอนที่มันยังง่ายอย่ารอให้สิ่งที่ง่ายกลายเป็นสิ่งที่ยากลำบากเพราะถึงเวลานั้นคุณจะแก้ไม่ทันครับนี่คือกฎข้อที่2ของ problem solving ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 3 find any excuses to win หาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้ท่านชนะครับบทเรียนนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือ Daily Stoic ครับและเป็นสิ่งที่หน่วย Navy SEAL เขาใช้กันประโยคนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง Lone Survivor ที่เขาเป็นหนังของทหาร Navy SEAL นะครับที่ต้องทำการรบในอัฟกานิสถานในช่วงแรกเริ่มจะเป็นการฉายภาพของเหล่าทหารนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ทำการฝึกอยู่จะมีอยู่ประโยคนึงที่ค่อนข้างตราตรึงใจครับหากวันนี้คุณกำลังพ่ายแพ้หาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณชนะอย่ายอมแพ้นั่นเอง find any excuses to win เป็นประโยคที่ใช้เตือนใจได้ดีมากปัญหาในชีวิตทุกอย่างมีทางออกครับคุณมีเวลาแก้ไขให้ได้ทั้งชีวิตฉะนั้นแล้วหากตอนนี้กำลังเจอปัญหาหาข้ออ้างอะไรก็ได้ครับที่จะทำให้คุณไม่แพ้และทำให้คุณชนะข้อนี้ตรงตัวมากเพราะบางทีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถูกบั่นทอนแรงบันดาลใจมากที่สุดมันก็เป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราพ่ายแพ้นั่นเองความคิดครับพิสูจน์ร่างกายด้วยความคิดพิสูจน์ความสำเร็จด้วยจิตวิญญาณอย่าปล่อยให้ตัวเองหาข้ออ้างแห่งความล้มเหลวตรงกันข้ามหาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณชนะนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ครับ doing the right things is enough แค่เลือกทำสิ่งที่สำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับผมจะย้อนกลับไปในหนังสือ Ego is the enemy ในชีวิตของเราจะมี2ทางเลือกคือ1เป็นคนสำคัญกับ2ทำในสิ่งที่สำคัญอาจจะไม่ได้มีทางเลือกไหนที่ดีกว่ากันแต่อยู่ที่ว่าคุณจะต้องการมีช่วงสุดท้ายของชีวิตอย่างไรหากคุณต้องการเป็นคนที่มีความสุขมีความพึงพอใจมีความสัมพันธ์ที่จริงใจคุณต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าคุณอยากมีอำนาจอยากมีฐานะอยากมีชื่อเสียงแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่าคุณก็แค่เลือกที่จะเป็นคนสำคัญแต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งสำคัญคุณแค่ทำสิ่งสำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับเพียงแค่คุณทำสิ่งที่มีความหมายส่วนผลลัพธ์อื่นๆที่มันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์อะไรไม่ต้องสนครับแค่คุณได้ทำสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีคุณธรรมแค่นั้นเหตุผลของมันก็เพียงพอในตัวมันเองแล้วข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ลึกซึ้งครับบางทีเราทำอะไรเราก็ต้องหวังผลแต่บางครั้งหากสิ่งที่เราทำมันไปขัดกับคุณธรรมผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่าอะไรเลยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่มันตรงกับคุณธรรมของตัวเองการกระทำนั้นก็จะเป็นรางวัลในตัวมันเองเช่นกันเพียงแค่คุณได้ทำสิ่งที่มีความหมายและสิ่งที่สำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับนี่คือกฎข้อที่4ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ปรัชญานี้เราเรียนรู้เพื่ออะไรครับสำหรับกฎข้อนี้ครับ we learn not for fun but for life คุณไม่ได้เรียนรู้ปรัชญาเพื่อความสนุกแต่คุณเรียนรู้ปรัชญาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตผมเชื่อว่าทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่บางทีเราก็ไม่สนุกครับการพัฒนาตัวเองการอ่านหนังสือการพาตัวเองไปเรียนรู้บางทีมันก็น่าเบื่อครับผมยอมรับว่าบางครั้งก็เบื่อแต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะสนุกเราเรียนรู้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตนั่นคือเหตุผลเราต้องการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรารู้ว่าทางที่จะไปมันก็ไม่ได้สนุกมันก็ไม่ใช่ทางที่หรูหราแต่อย่างใดแต่เรารู้ได้แน่ว่ามันจะมีผลลัพธ์บางอย่างเป็นผลรางวัลอันหอมหวานที่เราคู่ควรกับมันนี่คือเหตุผลที่คุณผู้ฟังพัฒนาตัวเองเรียนรู้และผมเชื่อว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกแน่นอนที่คุณเลือกที่จะฟังพอดแคสต์ฉะนั้นครับคุณไม่ได้เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อความสนุกแต่อย่างใดคุณแค่เรียนรู้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตครับนี่คือทั้งหมดของเฟสที่2การกระทำทั้งหมดเกิดขึ้นจากการมีจิตวิญญาณที่สูงส่งและการกระทำต่อจากนั้นจะเป็นผลรางวัลตอบแทนในตัวมันเองต่อไปจะเป็นเฟสที่3ครับเป็นเฟสสุดท้ายของหนังสือ Daily Stoic
discipline of will วินัยแห่งความเต็มใจครับพูดง่ายๆเลยก็คือความเต็มใจแห่งการใช้ชีวิตในหนังสือปรัชญาสโตอิกจะมีอยู่คำหนึ่งชื่อว่า amor fati คำว่า amor fati ในที่นี้คือ embrace your life whatever happen จงยอมรับในโชคชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะเจออะไรก็ตามครับคำว่า amor fati เป็นคำที่ลึกซึ้งมากเดี๋ยวจะอยู่ในกฎข้อนี้เช่นกันเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อน life isn't a dance it's a war นี่คือกฎข้อที่หนึ่งครับชีวิตไม่ใช่การเต้นรำมันคือการทำศึกสงครามการเต้นรำระหว่างการเต้นรำเราจะรู้สึกสนุกเราจะรู้สึกโฟลว์รู้สึกหลงไหลไปกับการกระทำแต่บางทีชีวิตก็ไม่ใช่แบบนั้นบางทีชีวิตก็ส่งปัญหาบางอย่างที่คุณไม่อยากเจอแต่โลกก็ไม่เคยสนเลยว่าเราจะรู้สึกต้องการหรือไม่ต้องการนี่คือชีวิตครับชีวิตไม่ต่างจากการทำศึกเลยหากคุณไม่เตรียมพร้อมที่จะทำศึกพอเกิดปัญหาในชีวิตเข้ามาคุณก็จะแพ้แต่ถ้าคุณเตรียมตัวเองดีพัฒนาตัวเองฝึกความคิดฝึกการกระทำของตัวเองให้สูงส่งอยู่เสมอพอเจอความท้าทายเข้ามาคุณก็จะชนะเท่านั้นเลยครับนี่เป็นเหตุผลครับทำไมบางครั้งชีวิตก็ไม่ใช่การเต้นรำแต่ชีวิตเปรียบเสมือนการทำศึกสงครามทางจิตวิญญาณและคุณจะแพ้ไม่ได้เพราะถ้าคุณแพ้คุณจะต้องวนลูปอยู่กับปัญหาเดิมๆแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเอาชนะนั่นแหละครับคือการตัดสินใจที่จะเอาชนะศึกนั้นนั่นเองต่อไปบทข้อที่2ครับ always be kind จงเต็มใจที่จะเป็นคนดีคำว่า kind ในที่นี้อาจจะเป็นคนดีหรือใจกว้างก็ได้ผมจะนำประโยคดังกล่าวนี้จากท่านมาร์คัสออเรเลียสมาให้คุณผู้ฟังลองคิดตาม Don't act as if you will live for 10,000 years death hang over you while you live while you have in its power be good อย่าทำตัวเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านดังนั้นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังได้รับอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีเต็มใจที่จะเป็นคนดีครับข้อนี้เป็นประโยคที่เตือนใจและจะถูกเขียนอยู่ในปรัชญาสโตอิกเสมอท่านมาร์คัสออเรเลียสได้กล่าวเอาไว้หากเราใช้ชีวิตราวกับว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ทุกสิ่งที่คุณทำมันจะไปในทางที่ดีครับเพราะอะไรเพราะมนุษย์ถูกกำหนดด้วยความตายเพียงแค่ว่าเราหลงลืมไปว่าวันหนึ่งเราจะต้องจากไปดังนั้นแล้วหากเราตระหนักถึงสิ่งนี้เราจะไม่ปล่อยให้อิทธิพลด้านลบหรือเราจะไม่ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตเราจะปฏิบัติกับผู้อื่นราวกับว่าเราอาจจะไม่ได้เจอพวกเขาอีกแล้วและผมเชื่อว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้คนคนนั้นจะต้องใจกว้างมีคุณธรรมมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างแน่นอนนั่นคือยูไดโมเนียที่เรากำลังจะเป็นฉะนั้นครับ be good จงเป็นคนดีต่อไปครับข้อที่3 amor fati เต็มใจโอบรับโชคชะตาของท่านเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วดีเสมอครับเท่านั้นเลยครับสำหรับข้อนี้คำว่า amor fati ในที่นี้มันคือการโอบรับเต็มใจยอมรับโชคชะตาตัวตนที่คุณเป็นอยู่ในวินาทีนี้ล้วนแล้วถูกหล่อหลอมจากตัวตนในอดีตไม่ว่าอดีตที่คุณเคยผ่านมามันจะดีหรือมันจะแย่แต่มันมีเหตุผลครับบางครั้งโชคร้ายที่คุณเจอในตอนนี้คุณอาจจะไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าโชคร้ายในตอนนี้มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในอนาคตได้หรือไม่แต่หลายครั้งมันจะเป็นแบบนั้นทุกๆความสำเร็จเกิดจากการล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าหรือทุกๆความโชคดีเกิดจากการกล้าเผชิญหน้ากับความเลวร้ายโดยไม่เกี่ยงว่าคุณจะพร้อมหรือไม่มันคือความกล้าหาญฉะนั้นข้อนี้ครับ amor fati embrace your life จงเต็มใจโอบรับโชคชะตาของท่านเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 you don't owe anything จงเต็มใจที่จะปล่อยวางบทนี้ทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณแค่ยืมมาครับซึ่งนั่นหมายความว่าวันหนึ่งคุณจะต้องคืนสิ่งที่คุณมีอยู่คืนไปให้กับเจ้าของรวมไปถึงร่างกายของคุณด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติคุณผู้ฟังในตอนนี้ครับคุณแค่ยืมมาครับร่างกายในตอนนี้วันหนึ่งเราก็จะต้องคืนฟ้าดินไปวันหนึ่งก็จะถูกดินกลืนกินไปของทุกอย่างที่เรามีอยู่ในตอนนี้เราเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เลยมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยแม้แต่ความสัมพันธ์ที่อยู่กับเราในตอนนี้วันหนึ่งเขาก็จะต้องจากไปถึงแม้ในตอนนี้เขาอยู่กับเราแต่จริงๆแล้วเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองเราไม่ได้ครอบครองอะไรเลยในโลกใบนี้นอกเสียจากความคิดและจิตวิญญาณครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรที่จะต้องเรียนรู้การปกครองความคิดและจิตวิญญาณให้เป็นเพราะมันคือสิ่งเดียวที่เราเอาติดตัวไปด้วยได้ฉะนั้นครับ
you don't owe anything คุณไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดทั้งนั้นฉะนั้นแล้วจงเต็มใจที่จะปล่อยวางต่อไปครับกฎข้อที่5 life is long if you know how to use it ชีวิตเป็นสิ่งที่ยืนยาวครับถ้าคุณรู้ว่าจะใช้อย่างไรข้อนี้ค่อนข้างลึกซึ้งเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังสมมุติว่าเวลาชีวิตที่คุณเหลืออยู่ตีค่าเป็นชั่วโมง1ชั่วโมงจะเท่ากับเหรียญหนึ่งซึ่งคุณจำเป็นจะต้องเอาเหรียญนั้นหยอดเข้าไปในช่องรูเล็ตเพื่อที่จะเสี่ยงทายเป็นเหมือนการพนันเลยแล้วเหรียญนั้นครับ1ชั่วโมงเท่ากับ1เหรียญหากคุณเอาเหรียญไปหยอดในช่องใดก็ตามผลลัพธ์ที่ออกมาคุณอาจจะไม่รู้เพราะมันไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเช่นสมมติผมเอาเหรียญเวลาชีวิตของผมไปหยอดกับสิ่งที่เรียกว่าเล่นโซเชียลมีเดียตอนแรกผมอาจจะมีความสุขก็จริงแต่เวลาผ่านไปผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ผมปรารถนาก็ได้เพราะผมใช้เวลาชีวิตของผมไปทำสิ่งที่ไร้สาระหรือผมมีเวลาชีวิตอยู่เป็น1ชั่วโมงเท่ากับ1เหรียญผมเอาไปหยอดช่องของการอ่านหนังสือผมอาจจะได้ผลลัพธ์ความสำเร็จบางอย่างกลับมาผมอาจจะได้การพัฒนาตัวเองกลับมาทีนี้ครับข้อนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเราทุกคนต่างมีเหรียญแห่งโชคชะตาอยู่ตลอดเวลาทุกชั่วโมงที่เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรก็ตามมันเปรียบเสมือนการเอาเหรียญหนึ่งไปหยอดในช่องกงล้อเสียงทายสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่มันมีการเสี่ยงโชคบางอย่างเกิดขึ้นทุกวินาทีครับชั่วโมงเวลาชีวิตของเราลดลงไปเรื่อยๆเหรียญที่เราครอบครองอยู่ก็จะค่อยๆหายไปทีละเหรียญหายไปทีละเหรียญวันหนึ่งก็จะหายไปทีนึงก็24เหรียญคุณจะใช้เหรียญนั้นไปกับเรื่องอะไรครับนี่คือชีวิตจะเป็นสิ่งที่ยืนยาวถ้าคุณรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตไปกับเรื่องอะไรหากคุณใช้ชีวิตไปกับเรื่องที่ไร้สาระชีวิตมันก็จะแสนสั้นเพราะคุณไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำฉะนั้นข้อนี้ครับจงใช้เหรียญชีวิตของคุณใส่ไปในช่องการทำสิ่งที่สำคัญอย่าใช้เวลาไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญเพราะต่อให้คุณจะทำมากขนาดไหนมันก็ไม่สำคัญครับนี่คือกฎข้อที่5ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 we are dying slowly เราทุกคนต่างกำลังตายลงไปอย่างช้าๆครับเวลาชีวิตของเราลดลงไปเรื่อยๆครับไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่แต่นั่นคือความจริงที่ทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎข้อนี้ได้เลยความตายคือกฎที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดความตายคือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หากเราฝืนความตายเราอาจกำลังตายทั้งเป็นโดยไม่รู้ตัวในข้อนี้ปรัชญาสโตอิกเขาได้เขียนครับหากใครก็ตามที่กลัวความตายนั่นหมายความว่าเขากำลังจะตายจริงๆเพราะความกลัวตายน่ากลัวกว่าความตายครับเพราะสุดท้ายแล้วความตายคือธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ความตายคือการเปลี่ยนผ่านทางโชคชะตาของชีวิตฤดูกาลมีร้อนสนับหนาวชีวิตก็จะต้องมีสูญสิ้นมีเกิดแล้วก็ดับวนอยู่อย่างนี้ไปไม่จบสิ้นนี่คือกฎทางธรรมชาติและเราไม่มีทางฝืนได้แต่อย่างใดและทุกวินาทีที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆเข้าใกล้ความตายไปเรื่อยๆฉะนั้นครับอย่าทำเรากับว่าเราจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวในขณะที่เรายังมีชีวิตในขณะที่เรายังมีอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีครับนี่คือบทสรุปจากปรัชญาสโตอิกครับท้ายที่สุดแล้วทุกปรัชญาจะมุ่งตรงมาที่ mortality การมรณะการตายนั่นเองและเพราะความตายนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะใช้ชีวิตนี้ให้เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดทำไมเราถึงควรเป็นยูไดโมเนียหรือ the best version เพราะเวลาเรามีจำกัดครับและอย่าลืมนะครับที่แรกที่เราจะไปหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วคือใจคนครับนั่นคือที่แรกที่เราจะไปและนี่ก็เป็นบทสรุปจากหนังสือ Daily Stoic ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้กันในเอพิโซดนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงพาร์ทนี้นะครับตั้งแต่พาร์ทที่1จนถึงพาร์ทที่2ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันและหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ปรัชญา Daily Stoic ให้ลึกซึ้งครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับยังไม่มีฉบับแปลไทยนะครับเป็นของคุณไรอัน ฮอลิเดย์ฉบับภาษาอังกฤษหรือถ้าหากคุณผู้ฟังอยากพัฒนาตัวเองด้วยความรู้ด้านอื่นๆครับคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับช่อง Secret Diary นะครับและสิ่งที่สำคัญคือการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางครับหากเราสนุกกับการใช้ชีวิตจุดมุ่งหมายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องสนใจมากนักเพราะทุกการกระทำก็เป็นรางวัลในตัวมันเองนั่นคือเหตุผลที่ช่อง Secret Diary เกิดขึ้นมาครับและถ้าหากอยากเรียนรู้ลึกซึ้งกว่านี้ก็คุณผู้ฟังสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ